เวเรนะจะสัมมันติเวนย่อมระงับด้วยไม่มีเวนนะหิเวเรนะเวรานิสัมมันติงทะกุทาจนังในการไหนเวรในโลกนี้ย่อมระงับด้วยการไม่ได้เลยอัจเจนะกิตติงปโปติคนได้เกียรติชื่อเสียงเพราะความสัตย์เจริญสุขเจริญสีเจริญมั่งเจริญมีเจริญในคุณงามความดีแก่ครูบาอาจารย์ประสงค์องค์ข้าเจ้าพระภิกษุสามเณรแม่ชีขโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลายที่กำลังเปิดเครื่องรับฟังรายการประทีปธรรมวันพฤหัสบดีวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่12กุมภาพันธ์พุทธศักราช2569แรม10ค่ำเดือนแรม10ค่ำเดือน5 6 7 เดือนไทยเดือนเมียง เมื่อวันที่5ที่ผ่านมาคือวันที่5กุมภาพันธ์ตุลุงมาได้มาออกอากาศกรรมเพราะว่ากิจติดธุระศาสนกิจไม่สามารถมาออกอากาศได้อาจจะนำความผิดหวังมาสู่ยังพ่ออุ้ยแม่อุ้ยและญาติโยมทั้งหลายที่เคยรับฟังเนาะวันนั้นจะได้ว่าตุลุงมาได้มาออกอันนี้ก็ได้แจ้งให้ตั้งศูนย์อำนวยการตั้งดอยรอเปิ่นได้รับทราบว่าวันพัดนี้ว่าได้ออกเนาะเพราะมีศาสนกิจที่จะต้องทำเปิ่นก็เลยเอาพระรูปอื่นมาออกแทนเนาะอันนี้ก็เป็นอย่างเขาก็เวลามันมีเหตุการณ์จำเป็นจริงๆเขาก็มีอย่างเงี้ยวันนั้นมันก็ติดกันหมดอะตุลุงดอยก็ติดท่านพระมหาเสาแก้วก็ติดศาสนกิจอันเดียวกันนะก็เลยบ่สามารถว่าจะฮื้อไผ่ได้ออกแทน ก็เป็นอย่างเนาะวันนี้ปิกมาละกลับมาแล้วเนาะก็ทำตามปกติละเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็มาแจ้งให้แก่ญาติโยมทั้งหลายเนาะได้รับทราบได้อย่างกันว่าตุลุงไปที่ไหนนี่น้องจะได้ว่าบ่มาออกอากาศสักกรรมอย่างนี้ เขาก็รายการประทีปธรรมวันพฤหัสวันพฤหัสบดีทางสถานีวิทยุโดยหมอกเรดิโอซึ่งเป็นคณะทีมงานของคุณโยมดารุณีได้ถวายเวลาให้นำเอาธรรมะ มาแบ่งปันเล่าอู้สู่กันฟังหรือมาเทศน์ให้กันรับฟังเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่การ
ศึกษาพระธรรมคำสอนเนาะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ฟังเอาสิ่งใดควรจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็นำเอาไปสิ่งใดบ่มีสาระประโยชน์อันใดก็ปล่อยละทิ้งไว้เนาะเอาก็บ่ต้องเอานะและก็ในเครือข่ายหลายๆสถานีที่อยู่ในคลื่นสีขาวเพื่อเจ้าประชานี่ท่านสามารถรับฟังได้โมดจะอยู่แห่งหนตำบลใดสถานีนี้ก็ไปถึงเพิ่นได้เกาะสัญญาณไปให้แก่ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังกันอันนี้ก็ต้องขอขอบใจอนุโมทนาขอบพระคุณเจ้าของสถานีทุกๆสถานีเนาะที่ว่าสามารถเอ่ยชื่อได้ที่ได้เกาะสัญญาณเอารายการนี้ไปให้แก่ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังกันโดยทั่วถึงกันอันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีขอให้เจ้าของสถานีมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมกับความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ ต่อไปเขาก็จะได้มาอธิบายขยายความเกี่ยวกับภาษิตที่นำขึ้นต้นรายการเนาะนั่นก็คืออเวเรนะจะสัมมันติแปลว่าเวรย่อมระงับด้วยไม่มีเวรเห็นนะเวรหรือเวระเนี่ยก็คือความก็คือการจองร้างจองผลาญเนาะเวรเนี่ยแปลว่าการจองร้างจองผลาญซึ่งกันและกันก็คือคนต่อคนนี่แหละจองร้างจองผลาญบางทีก็คนกับสัตว์ก็จองร้างกองจองผลาญกันได้ดังนั้นบุคคลผู้จองร้างจองเวรจะมีใจผูกแค้นต่อคู่เวรกับตนเองปรารถนาจะให้เขาพินาศต่างๆเมื่อจองเวรต่อเขาเขาก็จะจองเวรตอบมาอย่างนั้นมุ่งหวังแต่จะเข้าห้ำหั่นกันบ่มีที่สิ้นสุดเนี่ยทำกันไปทำกันมาเนี่ยเรียกว่าเวรมันบ่ระงับ เขาทำให้แก่เขาเขาก็มาทำให้แก่เฮาเขาก็ทำให้แก่เขาแถมเขาก็มาทำให้แก่เฮาแถมบ่มีสิ้นสุดอ่ะไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยเนาะมันบ่ระงับอ่ะเพราะเขาผูกเวรกันนะเขาผูกเวรกัน แล้วก็เวรจะระงับได้อย่างไรในเมื่อเขามุ่งหวังมุ่งที่จะเข้าห้ำหั่นกันอยู่อย่างนี้เวรมันก็บ่สามารถที่จะระงับได้เนาะแต่ถ้าทั้งสองฝ่ายพิจารณาหันโทษของการจองเวรกันแล้วนั่นหยุดยั้งเสียถึงสองฝ่ายต้องหยุดยั้งถึงสองฝ่ายนะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยั้งแต่ฝ่ายหนึ่งบ่ยั้งอีกมันก็บ่ได้มันก็บ่ระงับนะจะต้องหยุดยั้งถึงสองฝ่ายหยุดยั้งถึงสองฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยมีขันติและมีเมตตาเข้าช่วย
เวรมันถึงจะระงับได้มีขันติก็คือมีความอดทนเนาะอดกลั้นอดออมต่อกันอดทนอดกลั้นอดทนอดกลั้นต่อกันแล้วก็มีเมตตาความฮักซึ่งกันและกันเนี่ยอภัยให้แก่กันบ่ถือสาหาโทษบ่จองเวรกันฮู้จักอภัยให้แก่กันจิตใจมันก็ได้สบายเนาะถ้าเอาไปถือเวรถืออย่างไว้ในสมองในใจเฮาอยู่หั่นมันนักมันนักอยู่หั่นตึกกึกเพราะเฮาบ่ได้ปล่อยบ่ได้ปรุงบ่ได้วางมันเหมือนก็เฮาเอาของมาแบกไว้บนบ่านะโดยที่เฮาบ่ปรุงมันก็นักบ่านักอย่างเฮาอยู่หั่นน่ะเดินก็บ่สะดวกปัดส่งปัดเซ็งเพราะมันนัก เนาะมันเบาๆแต่ถ้าเฮาปรุงเฮาวางเห็นบ่มันเบานะเฮาอภัยให้แก่กันเหียบ่จองเวรซึ่งกันและกันเนี่ยจิตใจมันสบายบ่ต้องหวาดระแวงนะเฮาจะอยู่ที่ไหนเฮาจะไปทางใดไปได้สบายบ่ต้องกลัวภัยมาเกิดทำร้ายเกิดเนี่ยอย่างฮือเฮาเกิดฆ่าเฮาอย่างเฮาอีเนาะเนี่ยมันไปไหนได้สบายนะแต่ถ้าเฮามีเวรมีภัยกับภัยอย่างใดแล้วก็ยึดถือไว้อย่างนั้นนี่มันไปไหนมันก็บ่สะดวกสบายหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลากลัวเขาจะมาทำร้ายเนี่ยหลายอย่างอย่ากับวัยรุ่นนี่เนาะมีการมีงานตั้งวัดตั้งบ้านตั้งอย่างก็ดีต่างบ้านเนี่ยเวลาเขาไปเอวในงานนั่นเนี่ยมันบ่ใจได้ไปอยู่สบายหรอกไปอยู่ที่มืดที่ซ่อมที่อย่างน้อยกลัวเขาหันกลัวเขามารุมมาต่อยนะเพราะได้ก่อเวรไว้นะอย่างนี้นี่มันหวาดระแวงเนาะมันบ่สบายมันบ่มีความสุขง่ายเผลอบางทีเขามาหูมาหันใส่คำเดียวเขาก็ยุกหมู่ยุกพวกมาทำร้ายเฮาเฮาหนีตันก็ตันไปถ้าหนีบ่ตันก็บาดเจ็บบางทีแข้งหักขาหันบางทีถึงกับตายก็มีนะยังมีข่าวบ่อยๆเนี่ยเนาะใจมีดว่ะใจปืนว่ะใจเครื่องทุนแรงอย่างหัวมาประหัตประหารมาเนี่ยกันนั่นแหละก็คือการผูกเวรหมายมั่นกันนั่นแหละเวรมันเลยบ่ระงับเพราะเฮาบ่ได้ระงับมันแล้วก็ระงับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็บ่ระงับก็บ่ได้นะมันต้องระงับถึงสองฝ่ายระงับถึงสองฝ่ายระงับด้วยอย่างด้วยขันติธรรมความอดทนอดกลั้นแล้วก็ระงับด้วยเมตตาธรรมก็คือมีความฮักซึ่งกันและกันบ่เกลียดบ่ชังกันละมีความฮักซึ่งกันและกันเนี่ยคนเฮาถ้ามันฮักกันนี่มันก็บ่สามารถที่จะทำร้ายกันเนาะบ่สามารถที่จะแยะหยังให้กันได้เพราะมันฮักกันน่ะเนาะแต่ถ้ามันบ่ฮักกันเนี่ยมันจังกันเนี่ยมันย่อมจะทำร้ายกันนะเป็นอย่างนั้นแต่ประเดี๋ยวนี้ยังดีขึ้นมาจะนักนะเนาะเพราะว่าวัยรุ่นก็ดีอย่างก็ดีก็ได้รับการอบรมบ่มนิสัยได้มีคติเตือนใจอยู่พอสมควรอยู่อย่าระวางหมู่บ้านกับหมู่บ้านนี่ประเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วนะมันจะมีอยู่ในสถาบันของนักศึกษาหรือโรงเรียนนี่ที่เขาเคยได้ยินข่าวกันยก
พักยกพวกยกโรงเรียนตีกันทำร้ายกันฟันกันอันนี้หมูเนี่ยเนาะอันนี้แหละก็คือเขาธรรมะมันบ่ได้เข้าถึงจิตใจของเขาอะเนาะธรรมะบ่ได้เข้าสู่ถึงจิตใจของเขาเขาบ่ได้ยินบ่ได้ฟังบ่ได้ปฏิบัติธรรมบ่ได้หยังจิตใจมันก็เลยเล่าร้อนถ้าถูกยุถูกหยังขึ้นมาแถมก็สิ่งไปใหญ่อะนะอย่างนี้ ผู้ปกครองก็เป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานกลัวเขาฆ่าฟันบั่นแทงกันเนาะเพราะฉะนั้นวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆก่อนจะทำอันอย่างคือถึงพ่อถึงแม่เนอะคือถึงครูบาอาจารย์คือถึงพ่อถึงแม่ที่เปิ้นตักเตือนบอกกล่าวให้เฮาฟังเปิ้นน้อยนึงเนาะจะไปเอาใจตัวเองว่ามันจะลำบากนะมันจะแก้ไขบัดตันบัดได้เนาะอันนี้ก็ขอฝากไว้อาเวเรนะจะสัมมันติเวนย่อมระงับด้วยไม่มีเวนมาข้อที่สองนี่ก็นะหิเวเรนะเวลารานิสัมมันติงทะกุทาจะนังแปลว่าในการละไหนเวรในโลกนี้ย่อมระงับด้วยเวรไม่ได้เลยก็หมายความว่าจะได้ก็เวรหรือเวระเนี่ยคือความพยาบาทปองร้ายซึ่งกันและกันเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้บุคคลนั้นกระวนกระวายอยู่ไม่เป็นสุขปรารถนาความพินาศแก่ผู้เป็นคู่เวรและหวาดระแวงภัยความพินาศจากคู่เวรจึงมีแต่นำความทุกข์ความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นเท่านั้นเวรนั้นจะระงับด้วยเวรไม่ได้นะเวรนั้นจะระงับด้วยเวรไม่ได้ไม่ว่าจะในการไหนอดีตปัจจุบันหรือว่าอนาคตแต่ถ้าทั้งสองฝ่ายต่างก็พิจารณาเห็นโทษของเวรแล้วนั้นระงับเวรเสียมีขันติความอดทนต่อกันและมีเมตตาความรักซึ่งกันและกันเหียเวรนั้นก็ย่อมจะระงับไปได้เนี่ยอย่างเนี้ยก็คือในเมื่อมันเป็นเวรเป็นภัยกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องใจขันติความอดทนอดกลั้นต่อกิเลสตัณหาต่อความโกรธต่อโทสะความโกรธความแค้นต่อโมหะความลุ่มหลงในทางบดีนั้นเนาะคือมีเมตตาธรรมเมตตาก็คือความฮักซึ่งกันและกันฮักในฐานะเป็นเพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะเอาใจเขามาใส่ใจเฮาเอาใจเฮาไปใส่ใจเขาพ่อแม่ทุกคนเป็นห่วงหาอะไรลูกของตัวเองแต่ลูกบางครั้งบางทีมันก็บ่คิดถึงพ่อถึงแม่ถึงครูบาอาจารย์เนี่ยยังก็เอาใจตัวเองว่าเนี่ยถ้าเขาใหญ่หน้ากาบานมีครอบครัว
มีผัวมีเมียมีลูกเมื่อนั่นแหละเขาจะนึกได้เขาจะคิดได้ว่าแต่ก่อนพ่อแม่เป็นห่วงเฮาตักเตือนเฮาก็เป็นว่าเปิ้นฮักเฮารู้เนาะอย่างก็บ่เดี๋ยวนี้เฮามีลูกเฮาก็ฮักลูกเฮาเหมือนกับพ่อแม่ฮักเฮานั่นน่ะเพราะฉะนั้นนี่เพื่อจะกึดได้บางทีมันก็อาจจะสายเกินไปแล้วเนาะอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอให้เป็นคติสอนใจไว้ว่าขอให้มีความอดทนต่อกิเลสตัณหาต่อความโกรธความเกลียดความลุ่มหลงมัวเมาในทางที่บ่ดีนั่นเหียแล้วก็ให้มีเมตตาธรรมมีเมตตามีกรุณาความสงสารมีมุทิตาความพลอยยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีแล้วก็มีอุเบกขาความวางเฉยในอารมณ์ที่เฮาบ่สามารถที่จะช่วยเหลืออย่างเขาเฮาก็บ่กล่าวซ้ำย้ำเติมยุยงส่งเสริมให้เขาในทางที่ผิดในทางที่บ่ดีนั่นเนาะ อันนี้มันก็ยังมีปัญหากันอยู่ในสังคมนี่เกี่ยวกับความบ่เข้าใจกันเนี่ยหรือเกี่ยวกับธรรมะบ่ให้เข้าสู่ในจิตใจของไผนั่นแหละเนาะ มันก็เลยทำให้รู้เท่าไม่ถึงการอย่างนี้ ข้อนี้ก็ผ่านไปมีเนื้อความคล้ายๆกันต่อไปมาภาษิตข้อที่3ว่าสัจเจนะกิตติงปปโปติแปลว่าคนได้เกียรติหรือชื่อเสียงก็เพราะความสัตย์สัตยะนะคือสัตยะแปลว่าความจริงใจหรือความสัตย์ซื่อนี่สัตว์ตัวนี้ คำสัตย์เป็นเครื่องหมายของความเป็นจริงความสัตย์นี่เป็นเครื่องหมายของความเป็นจริงคนที่บ่มีความสัตย์ก็คือคนโลเลก็คือคนอย่างไรก็คือคนบ่มีสัจจะวาจานั่นแหละเวลาเวลาจายังก็บ่มีสาระบ่มีประโยชน์ใครโลเลจับต้นชนปลายบ่ได้อย่างนี้ไปเลยนั่นแหละเนาะเป็นคนที่หาความดีในตัวแทบจะบ่ได้เลยแทบจะบ่มีเลยนี่บอกว่ากำกำจ๋าบอกว่าการกระทำทางกายทางวาจาทางใจก็บ่มีความดีอันอย่างเลยในตัวนะบ่มีความจริงใจต่อผู้อื่นนี่เป็นเหตุพาให้สังคมวุ่นวายเดือดร้อนเนาะผิดกับคนที่มีสัจจะคือความจริงใจความสัตย์ซื่อนี่คือมีความสัตย์ซื่อจริงใจเนี่ยเขาย่อมมีความจริงใจต่อผู้อื่นจึงเป็นที่ฮัก
และไว้วางใจของผู้อื่นจึงทำให้ตนเองมีชื่อเสียงและเกียรติยศปรากฏไปทั่วนี่เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีคนเขาจะมีเกียรติมีชื่อเสียงได้เขาก็จะต้องเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตสัตย์ซื่อบ่กดบ่โกงเนาะอูไหนมีหั่นบ่จุบ่หลอกอย่างเนี้ยเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของคนอื่นอันนี้เขาจะจะจาอย่างบางทีเขาก็เชื่อนะอย่างกับบางทีเนี่ยเขามีการประชุมก็ดีมีการแจ้งข่าวอันอย่างก็ดีในหมู่บ้านในอันอย่างนั้นส่วนมากก็จะเป็นผู้หลวงบ้านแจ้งข่าวสารตั้งการบ้านการเมืองบางครั้งบางทีก็ตู้เจ้าอาวาสเวลามีการประชุมก็ได้เข้าไปร่วมประชุมด้วยแล้วก็ออกข้อคิดความหันบอกกล่าวให้แก่ศรัทธาประชาชนได้รับทราบถึงเรื่องราวต่างๆประชาชนศรัทธาทั้งหลายเพิ่งก็เชื่อถือเนาะเชื่อถือตู้เจ้าก็ในฐานะที่ว่าเป็นผู้มีศีลเชื่อตู้เจ้าก็เพราะในฐานะที่ว่าตู้เจ้าเป็นผู้มีศีลคงจะบ่โกหกอย่างนี้ผู้หลวงบ้านก็เหมือนกันบางครั้งบางทีก็ได้เรื่องราวอย่างทางอำเภอมาก็ดีทางใดก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งดีๆที่จะเป็นประโยชน์กับบ้านกับจองกับศรัทธาประชาชนในหมู่บ้านบางทีเพิ่งก็เอามาแจ้งในที่ประชุมนั่นเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เรียกว่าเป็นคนฮักลูกบ้านมีเรื่องราวอย่างก็มาบอกมากล่าวตลอดถึงเหตุเพศภัยอย่างต่างๆที่มันเกิดขึ้นเป็นข่าวอย่างใดพ่อหลวงกำนันบางครั้งบางทีเปิ้นก็เอามาแจ้งมาบอกมากล่าวเนาะในที่ประชุมนั้นก็เป็นสิ่งที่เชื่อถือเพราะในฐานะเป็นผู้นำคนทั้งหลายก็ต้องเชื่อถือเนาะถ้าเป็นคนบ่มีเกียรติหรอเป็นคนขี้เหล้าเมายาเหี้ยก็ดีเนาะมามาจ่าอย่างนี้ไผก็บ่ค่อยเชื่อถือ เนาะนักขนาดไหนก็บ่มีไผเชื่อไอ้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือตู้เจ้าเป็นน้อยเดียวมีคนเชื่อถือเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะว่าคำสัตย์เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายของความจริงมันเป็นเครื่องหมายของความจริงคนที่บ่มีความสัตย์ซื่อก็คือคนบ่แน่นอนหรือคนโลเลนั่นแหละเป็นคนที่หาความดีในตัวแทบจะบ่มีเลยนะเพราะนั้นไผก็เลยบ่ค่อยเชื่อถือนี่บ่มีความจริงใจต่อผู้อื่นเป็นเหตุพาให้สังคมวุ่นวายเดือดร้อนเนี่ยมันผิดกับคนที่มันมีสัจจะคือความสัตย์มามากล่าวความจริงใจต่อผู้อื่นเนี่ยจึงเป็นที่ฮักและเป็นที่ไว้วางใจของผู้อื่นจึงทำให้
ตนเองมีชื่อเสียงและมีเกียรติยศปรากฏไปทั่วพอไปทางใดได้เอ่ยชื่อคนเขาก็ฮู้จักฮู้แล้วว่าคนนั่นคนนี้เป็นคนดีเป็นคนเชื่อถือได้อย่างนั้นอย่างนี้เนาะบางทีไปอย่างกันนี่คนนั้นบัดถ้าไปเชื่อมันอย่ามันขี้โกหกหลอกลวงอย่างนี้ชื่อเสียงมันก็เสียเนาะ นี่สำคัญนะเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะกล่าวจะจะอย่างต่างๆก็ดีต้องอิงความจริงใจอิงความดีมีเหตุผลที่จะจะจ้าคนถึงมันจะเชื่อ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะกับญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านก็จะได้เป็นคติเนาะเป็นคติสอนใจไว้อย่างนี้เนี่ยถ้าเราศึกษาธรรมะบ่อยๆเราศึกษาฟังไว้เอาเป็นคติสอนใจเพื่อแก่ตัวเองนี่มันก็ดีนะเพราะว่ามันจะมีที่พึ่งทางด้านจิตใจเนาะ มันจะมีที่พึ่งทางด้านจิตใจก็จะดีงาม เอาต่อไปเขาก็มาเล่านิทานเนาะบรรยายข้อธรรมก็ว่ากันไปจบไปแล้วต่อไปนี้ก็มาเล่านิทานเพื่อแก้ง่อมแก้เหงานิทานนี่บางทีมันก็มีคติสอนใจอยู่เนาะมีคติสอนใจอยู่เป็นข้อเปรียบเทียบในสมัยพุทธกาลในสมัยก่อนเปิ้นจะสอนลูกสอนหลานด้วยการเล่านิทานให้ลูกให้หลานฟังเนี่ยเวลาเมื่อค่ำเมื่อแรงมากี่ข้อแรงแล้วเนาะเพราะมันบ่มีทีวีดูบ่มีวิทยุฟังโลกสมัยก่อนลูกหลานฟังแม่อุ้ยเล่านิทานพ่ออุ้ยเล่านิทานก็มาแวดหน้าแวดหลังนี่ต้องม่วนเนาะเอานิทานในวันนี้ที่จะเสนอก็เรื่องนักเดินทางกับเรือนักเดินทางกับเรือกับเรือไปในน้ำเนาะหรือกับเรือไปทางอากาศก็เรียกว่าเรือบินหรือเครื่องบินถ้าเรือไปในน้ำก็เรียกว่าเรือพายเรือยนต์นักเดินทางก็คือเป็นคนชอบเดินทางไกลเดินทางไปแอวไปก้าไปขายก้าไปอย่างเนี้ยนักเดินทางกลุ่มหนึ่งคำว่านักเดินทางกลุ่มหนึ่งนี่ก็หมายความว่าหลายๆคนเนาะเป็นกลุ่มนี่เดินทางมาถึงริมทะเลนี่นักเดินทางกลุ่มหนึ่งเดินทางมาถึงริมทะเลและตัดสินใจที่จะต่อแพเพื่อข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ามาถึงที่ฮั่นนี่มันบ่สามารถข้ามน้ำไปได้เนาะเพราะน้ำมันลึกมันกว้างตัวมันเหมือนเขาข้ามน้ำห้วยน้ำอย่างนี้นะเพราะน้ำทะเลเนี่ยบางครั้งบางทีเขาพอไปสุดสายตาบอกว่าฝั่งมันมีที่ไหนเนาะเพราะฉะนั้นจะข้ามนั่นมันก็ต้องอาศัยเรือเขาก็จึงปากันขึ้นไปตัดไม้นักเดินทางหมู่นั้นจึงขึ้นไปบนภูเขา
บนดอยเพื่อไปตัดไม้มาทำแปรหรือว่ามาต่อแปรเรียกว่าต่อแปรเนาะต่อแพทันใดนั้นเองนักเดินทางคนหนึ่งในกลุ่มนั้นสังเกตหันบางสิ่งบางอย่างลอยอยู่กลางทะเลมันก็หันมงก้งอยู่ไกลเนาะมันก็บ่ฮู้ว่าเป็นอะไรหยังนะแต่ว่ามันไปเข้าใจว่ามันเป็นเหืออีหรอกมันก็จึงพูดขึ้นว่าข้าคิดว่าพวกเราไม่ต้องเสียเวลาไปตัดไม้มาทำแปรทำเหือแล้วดูนั่นสิมีเรือลำหนึ่งกำลังล่องลอยมาทางนี้มันว่าอย่างนั้นทั้งที่มันยังบอกว่ามันเป็นเหือก็เป็นดุ้นไม้เป็นอะไรอย่างมันอยู่ไกลหันขมุมเนาะแล้วมันก็ไปเข้าใจเมาเอาว่าเป็นเหือมันก็เลยบอกคือหมู่ป่วนฝูงหมู่นั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเราหมู่นักเดินทางด้วยกันที่จะไปตัดไม้มาแปลงเหือต่างก็ตัดสินใจรอคอยเหือที่ไอ้คนนั้นว่าเหือนั้นมันมาบุญด้วยความหวังนั่นว่าอย่างนั้นพวกเขาก็นั่งรอนี่ตั้งแต่เจ้าจนมาถึงเมื่อค่ำก็มาหันเหือนั่นมันจะมาถึงสักเรื่องจนว่าเขาเผลอรับไปป้าก็นั่งรอคอยว่าเหือที่มันมาพุ่นน่ะจะได้ขี่ข้ามไปรอแล้วรอเล่าก็มาหันมาจนว่าม้อยรับไปทีนี้พอวันรุ่งเจ้าเข้านั่นเขามูลนักเดินต่างก็ปากันไปดูที่ชายหาดนั่นว่าสิ่งที่เฮาหันนั่นว่าเป็นเหือนะแท้จริงแล้วมันเป็นอะหยังนี่เนาะแต่สิ่งที่พวกเขาหันกลับเป็นเพียงต้นซุงต้นหนึ่งต่ออันต้นซุงก็คือเป็นต้นไม้ต้นไม้เล่มหนึ่งต่ออันที่มันลอยมาแล้วไปเข้าใจว่ามันเป็นเหือหมู่นักเดินทางตั้งหลายเหล่านี้ก็พากันผิดหวังแทนที่จะได้ข้ามไปฝั่งปุ้นก็ข้ามบ่ได้นักเดินทางคนหนึ่งก็จึงพูดขึ้นว่าเป็นไปไม่ได้มันจะกลายเป็นท่อนซุงไปได้อย่างไรกันข้าหันเป็นเหือนะว่าอย่างนั้นมันก็กลัวเขาหมู่นั้นด่าว่าให้มันกันเนาะมันก็เลยหลีกทางไปว่าอย่างอี้เหรอนักเดินทางเหล่านั้นก็จึงผิดหวังว่าสิ่งที่เขารอคอยว่าเป็นเหือนั่นมันบ่ใจเหือมันเป็นต้นไม้มันไหลน้ำมาเท่านั้นเนี่ยนิทานเรื่องนี้ก็มีคติสอนใจว่าอย่าไปเสียเวลารอคอยกับสิ่งที่ยังมาบ่ถึงก็เหมือนกับหมู่นักเดินทางหมู่เนี้ยเฝ้ารอคอยต้นไม้เข้าใจว่าเป็นเหือนั่นแหละก็จึงเสียเวลารอคอยกับสิ่งที่มันยังมาบ่ถึงและสิ่งที่มันยังบ่ฮู้แน่แก่ใจว่ามันเป็นเหือหรือว่าเป็นต้นไม้นะอันนี้ก็เป็นคติสอนใจว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้น
คนเฮาทุกคนเวลาเฮาหูเฮาหันอย่างเฮาได้ยินอย่างใดนั่นต้องให้มันหูแน่แก่ใจก่อนนะจะไปเดาจะไปคิดว่ามันเป็นอย่างมันเป็นอันนั้นมันเป็นอันนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไปผลสุดท้ายบางทีมันบ่เป็นอย่างเฮาที่กึดหรือบ่เป็นอย่างเราที่หันมันก็จะเสียเวลาเหมือนกับกลุ่มคนที่เดินทางเนี่ยเฝ้ารอคอยเหือก็เพราะฟังกรรมของคนคนหนึ่งที่มันอู้ขึ้นว่าเหือมาปุ้นแล้วเหือมาปุ้นแล้วทั้งที่บอกว่าเป็นเหือเป็นอะไรอย่างนะอย่างนี้อันนี้คติสอนใจก็มีเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยปากาลาชนีจบเนาะจบจะต้องปลดล็อกเอาคำเดียวเขาก็จะได้เตะทำเนาะคำเดียวก็ได้เตะทำก่อนที่จะเทศธรรมนี่ก็จะต้องได้แจ้งกันอย่างต่างๆเพื่อแก่ญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบรับฟังกันก่อน เกี่ยวกับงานบุญงานกุศลกิจนิมนต์ต่างๆเดือนกุมภานี่ก็คือวันที่15 กุมภาพันธ์ที่วัดพระธาตุผาเงาอำเภอเชียงแสนซึ่งเป็นวัดของพระเดชพระคุณพระราชวัชิรคณีเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเนาะท่านจะได้ทำบุญอายุวัฒนมงคลก็คือสืบต่ออายุท่านได้ทำเป็นประจำทุกปีนะก็จะทำในวันที่ปีนี้ก็จะทำในวันที่15 กุมภาพันธ์นี่ก็ได้นิมนต์เจ้าคณะอำเภอรองอำเภอหรือครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ใหญ่ทั้งกรุงเทพพงทั้งที่ไหนๆต่างๆที่หูจักมักคุ้นเคารพนับถือเพิ่นก็จะได้นิมนต์มาเจริญพระพุทธมนต์สืบหูราจาตาสืบคุณงามความดีสืบอายุเพื่อมันมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเนาะอันนี้ญาติโยมที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ที่ใดอย่างใดก็ไปได้เนาะคนนักคนหลายนะแต่ละปีตุลุงก็ได้ไปกูปีนะปีนี้ก็เพิ่งก็นิมนต์ก็ได้ไปอยู่นะวันที่15 กุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยกันเนาะคงอย่างนั้นนะแล้วก็วันที่23 กุมภาพันธ์อันนี้ก็จะมีงานพระราชทานเพลิงศพพระครูสุนทรวุฒิกิจที่วัดป่าสักน้อยอำเภอเชียงแสนอันนี้ก็จะได้ไปอันนี้ก็ศพตุเจ้าเนาะเป็นพระครู
ก็ขอพระราชทานเพลิงศพในวันที่23กุมภาพันธ์เนาะต่อไปก็จะเป็นเดือนมีนาเดือนมีนานี่วันที่3นี่วันที่3นี่มี2-3 งานก่อนงานอันที่1ก็คืองานฉลองปอยหลวงของวัดป่าซ่านตำบลเวียงกาหลงน้องอันนี้ก็ฉลองอย่างนี้กุฏิสงฆ์นะศาลาปเรียนอย่างเนี้ยเนาะอันนี้ก็ญาติโยมคนใดก็ไปร่วมทำบุญศูนย์ทานได้เนอะเพิ่นก็มีมีอย่างต่างๆคือชมคือดูฟรีเนาะแล้วก็วันที่3นี่เหมือนกันมีนาคมก็จะได้ประทานฉลองปอยหลวงที่วัดตุ่งเป้าอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางอันนี้พวกก็นิมนต์มาเนาะวันเดียวกันก็คงจะได้ไปสายเดียวกันพอดีเนาะแล้วก็วันที่3มีนาแถมอันนี้ก็เป็นวันส่งน้ำพระธาตุหรือเจดีย์สืบชะตาตัวที่วัดบ้านปงเทวีตำบลบ้านปงอำเภอเวียงป่าเป้าอันนี้ก็จะมีส่งน้ำพระธาตุเจดีย์แล้วก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาเจ้าอาวาสตัวและศรัทธาญาติโยมตัวไผก็สืบชะตาอย่างไรก็ไปเนอะนะที่วัดบ้านปงเทวีมาวันที่24มีนาคมวันที่24มีนาคมอันนี้ก็จะเป็นพระราชทานเพลิงศพพระครูวิจิตรธรรมาภิรักษ์เจ้าอาวาสวัดอดีตเจ้าอาวาสวัดเชตุพนอดีตเจ้าคณะตำบลตัวหนองที่วัดพระเชตุพนสันกงน้อยอำเภอเมืองเชียงไฮ้อำเภอเมืองเชียงรายอันนี้ก็ใครมีเวลาโอกาสก็ไปเพิ่นจะมีพระราชทานเพลิงศพพระครูวิจิตรธรรมาภิรักษ์ที่วัดเชตุพนสันกงน้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนาะก็มีการงานที่แจ้งแก่ท่านทั้งหลายก็เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเอาต่อไป ก็ฟังเทศยังมีเวลานี้เหลือนี่เนาะฟังเทศนี่ก็บอกว่าวันนี้จะได้เทศทำผูกที่15ผูกที่15 ก็ยังแหม2-3ผูกก็จะจบละทำเรื่องธรรมปาระชาดกไม่7กฎผูกที่15เนาะ เสียงพดบุพดจะได้ก็หมูเด้อก็ฟังไปก่อน เอาพร้อมแล้วไหว้พระเขาก็ไหว้ไว้ในใจศีลเขาก็มีอยู่แล้วตั้งเจตนางดเว้นมันก็เป็นศีลแล้วต่อมาก็ฟังเทศเลยมันบ่ใช่วันพระบ่ใช่วันพระเขาก็บ่ไหว้พระบ่รับศีลก็ได้ฟังเทศไปได้เลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตาตาโพธิสัตโตสีเนรูปัมปะตังกันตุกาโมอโหสิเตสาธโวดุราสปุริสาตังไลตั้งยิ่งใจหนุ่มเทามีศรัทธาเก้าเป็นประธานมีใจบานชื่นจ้อยนั่งเป็นถอยใหญ่ใหญ่รับเอาสินใส58มากดแขวดกับตนย่อมเป็นมงคลผาเสดฮือบังเกิดสวัสดีศรัทธามีพร่ำพร้อมมานั่งน้อมฟังธรรมจุงดาจำติดต่อตามบัดคอบาลีว่าตัตตาโพธิสัตโตดังนี้เป็นตนบัดนี้แด่เตอตัตตาในกาลานั้นอันว่าโพธิสัตว์ตนองค์อาจคือเต้าทีราชปาลานะสีนอนในไรตีดารุ่งก็กึดกุงงากะนิ่งหมายไข่พันผายเตียวสอดไปถึงยอดสิเนรุปปัตตาพอโดยผาน้อยใหญ่ฮือเสียงไข่ดงไพรกันตาวันใสรุ่งเจ้าก็เรียกขุนเท่าตั้งตาตั้งอยู่ทาหยุดใหญ่มาอยู่ใกล้บัดเดียวแล้วจ่าเหลียวกล่าวจี้ฮือรู้แจ้งทีความในว่าเฮามีใจใครกว่าไปเอวป่าดงดานยังหิมมาปานป่าไม้ถึงโดยใหญ่สินูรุปปัตตาโบราณจะบอกเล่าแต่ก่อนเก่าเดิมอ่อนว่ามีทิพญาตอนหน้าองค์ตนองค์อาจไปด้วยอากาศปลายบนมียักษ์ตามนภายเพชรอยู่ในเขตดงนามีนางมาโนราอาข้าวอยู่ดันเด้าเขาหลวงสัตว์ปันปวงหลายจำใหญ่น้อยพร่ำหลายจูนกินนรีนารอนนาซุมเป็นหมู่กินนรีอยู่จอมกันกามไข่ปันกล่าวแก่จักมีเน่สันได้เราจักไปสันทอฮือแจ้งต่อสายตาขอคุณเสนาหนุ่มเท่าอามาตย์เก้าคนในรักษาเวียงใจอยู่ท่าอย่าฮือไพรฟ้ามองพรานเราไปบ่นานจักปอกไว้นาออกขึ้นมากันไขจ๋าสั่งแล้วก็ลานางแก้วราชเทวีแล้วไขวาตีบอกเล่าแก่เสี่ยวเจ้าสุมาณะสหายเต้าบุญภายยศใหญ่นอพระที่ไว้สับปันยูก็ถือธนูเลิศแล้วครับดาบดำแก้วสีกันใจข้านิ่งในกึดลอดถึงมายอดปาสารมาเจียงคานโบจ้าผากดต่อหน้าบัดเดียวเจ้าก็เร็วขึ้นขี่แล้วบอกจี้ขี่ญาว่าสีเนรุปปัตตาโดยใหญ่อยู่ป่าไม้แดนใดจูงป้าเราไปที่นั้นโดยด่วนสั้นเร็วปานมาคุณสวรรค์วิเศษรู้แจ้งเหตุรายปาการก็สยองสันไว้ว่องขึ้นสู่ห้องเวโหนส่วนเสียวโตนหนุ่มมาเนาคือสุมาณะเจ้าใจรามก็ขี่ไม่งามคุณใหญ่สยองไล่ตัวยตันไปเร็วปันโบจ้าตามแต่มาป่าไปเหมือนเหลือใจแต่ใส่จริงรอดป่าไม้หิมมาปานหนอโพธิยันหนุ่มเนากับเสี่ยวเจ้าเตรียมตนสายลมจนถีบต้องเจ็บไข้ห้องอากาศยาจริงใครจากล่าวอูฮือมาหูความในมาเตรียมใจไว้วาดเหินจากอากาศไปบนลงสู่หนต่ำไตกลางป่าไม้ดงลีมาตัวดีอาจกล้าก็ผลักหน้าหายไปเต้าจอมไตรหนุ่มเนากับเสี่ยวเจ้าเตรียมตาจอดเสาสายังย้อนกันอิดอ่อนหน้าไม้หายก็พันภายเตียวกว่าบุญดันป่าดงตาล
โยนค่อยหันแจ้งทีฮือเสียงตี้สังกาว่าในดงนาป่ากว้างสัตว์อยู่สร้างสันใดก้อยเตียวไปจ้าใจโจมมาดอกไม้นานากลิ่นกันทาลูตาราวหอมตัวเต้าดงลีคือสารเปียหอมอ่อนมะลิส้นขาวใสดอกหอมไก่หลายแหล่สลิดแผ่จามเครือกันนิกาเจือเป็นทอยเกี่ยวก็ย้อยดูเป่าตายเหินข่าวใจจ้าหอมค่อยป่าดงนาตั้งสาบันงาตุนตั้งกันท่าหลังตุยจูตุยลุมยามเด็ดดมมาลูบว่าเล่าลืมสุกเศร้าเครื่องกาดอกดงนาหลายสัมมีพร้อมพร่ำมาลายผ่านพ้องอาสูรกันเป็นหมู่พ้องเกิดอยู่ใหญ่ๆพ้องขาวใสจะจ้อนพ้องเหลืองอ่อนแดงยามแหลงงานแยงบ่อใกล้ดาบ่อจ้างใหญ่ไกลกลาบนสาขาง่าไม้มีดอกใหญ่ดูงามจ้างหน้าอลามย่อนหน้าห้อยเอื้องพึ่งย้อยเป็นพวงสามป้อยหลวงหอมยิ่งติดตามกิ่งสาขามีนำนาหลายแหล่เอื้องเงินแผ่จำลำตั้งเอื้องคำมาดอกกะใหญ่ติดก้าไม่เป็นสายตกตัวหลายพระพลอยดอกกะห้อยย้อยดูดีดอกไม้มีหลายสิ่งคันทะยิ่งปาเมาสองขิงเหลาเจ้าคาบุญดันป่าดงนาจมบุพาดอกไม้บกกึดไข่เวียงใจนกในไพรใหญ่น้อยมีหลายร้อยหลายพันร้องขานกันหน้าตอบทองเสียงมีก้องปุ่นวอนพ่องจับก่อนหน้าเรียงกู้พ่องจับอยู่เดียวใดพ่องพันผายสอดเซี่ยวบินรถเลี้ยวไปมาพ้องก็จากล่าวถ้อยฟังเป่งป้อยเป็นกรรมมาคือนกเอื้องคำแขกเต้าหันสองข้าเจ้าเตียวมาก็แซงจ๋าต้านต่อว่าสองเจ้าหนอคำใจจักผ่านผายเตียวตองไปสู่ห้องเด่นใดเจ้าจอมไตยุดแย้วแซงต้านกล่าวไข่กรรมว่าม้าเอี่ยวดงดำป่าไม้หายเอาไม่เครื่องกานกดงนาหลายสัมมามีพร้อมหลายพันบอกเคยหันแต่ก่อนยามอยู่บอนปูรีพ่องตัวปีสูงใหญ่เต้าเตียวไต่บนดินนะยอคอกินหน่วยไม้นกน้อยใหญ่บนหลังร้องเสียงดังมีก้องซานันก้องดงนาพ่องมีม่วงงาปากกว้างอาจกินจ้างปังปลายโบราณหมายชื่อไว้ว่าพญานกใหญ่ฮัดสดีลิงงวงดังปิงต้อตวงอยู่บนขวางดอยผากินสัตว์นาปากกว้างคือเรดจ้างกวางฟานกะติงหานควายป่างัวดำเปื้อนงัวแดงมันมีแรงขนาดยับสัตตาฟาดเหนือหินเลี้ยวจักกินปอดไส้ละซากไว้ถมนาสัตว์นาป่าเศร้ามีหลายเผ่าหลายพันบอกเคยหันแต่ก่อนย้ำอยู่บอนปูลีหนอมุนีหนุ่มมาเน่ากับเสี่ยวเจ้าคำใจก้อยพันภายด้านป่าเอาสู่หน้าเป็นไปสัตว์ดงเพลตัวกล้าเต้าไอหน้าเรื่องดูโบมาจูญะร้ายพอจากควายได้ย้อนบุญหลายน้อยใหญ่ได้สร้างไว้ตัวตานสัตว์ดงตันตัวกล้าจริงบกาบกว่าราวีสองบุญมีหนุ่มเนาอยากกินข้าวยำใดยื่นมือไปที่ใกล้มีลูกไม่นา
บีดเอามาลีเสียงเลี้ยงตองแล้วเตี้ยวตองกาไกลเตี้ยวพอไปจ้าใจก็ไปปะใส่ติบปัญญาทอนกลางดูดอนป่าไม้นับอันได้10 ปลายมาเวทยายอยู่เฝ้าที่ใกล้เก้าลูกขาไม่นั่นนาดูหลากดอกมันมากกวนอามเหมือนนารีลามาอ่อนน้อยมาตาผมมาห้อยสาขากินกันตาลดเล่าหอมตัวเต้าดงไพรแกว่งกวัดไขบ่อพรดังจ้างฟ้อนยามปอยเจ้าแหล่งกวายสันที่บ่อเสียงที่สังกาจิงเข้าไปหาที่ใกล้เพื่อพอเชียงควายต่ำลายยามนั่นติพญาทอนหลายมนหมู่ก็หลังลู่มาหาบ่อไข่จ้าต้านต่อบ่ปากล่อกำไดถอดดาบคมใส่วาดเข้ามาป่าแตงฟันหนอขุนทำหนุ่มเน่ากับเสี่ยวเจ้าบุญมีก็ถอดดาบดีบ่จ้ากวาดแกว่งกว่าเววไวหากจะไขผับสู้ตุกกลางหมู่ซึกหลายยุกดับคมคายฟันฟาดคอติพญาทอนขาดซับปานแล้วต่อกันดังเก่าบ่รู้เข้ามรณาแม่นแข้งขาปุดขาดเลือดย้อยหยาดหลำไหลก็เรียวไว้ต่อเล่าเป็นดังเก่าเดิมมาถูกดาบคมมาจาฟันฟาดบรูกวยกาดวำวายตั้งสองไปก้าแกวนไผบ่เล่นพระนีฝ่ายหนึ่งจึงดีไว้ว่องดาบบทต้องกาญาฝ่ายหนึ่งนั่นนะองค์อาจจูบฉลาดหิมามทิปามนแม่นตัวตนขาดย่อยโบตำก้อยเครื่องกาเก็บเอามาต่อต่อสันนาตาพอดูดีร้อยบ่มีสักกาดปูนดูหลากอาสจันนารูปผับกันหน้ามืนแก่เหื่อย่อยแผ่ล้ำไหลอีดเหลือใจตั้งหมู่ลวดยั่งอยู่เสาแรงก็มีหั่นแล่นาที่นั่นที่ปัญญาทอนป่าไม้ไข่หูไข่ขีญาจริงไขจ๋าถามเล่าว่าดูลาส่งเจ้าคำใจสู่จากผันภายเตี้ยวตองไปสู่ห้องเด่นใดมาตกกาไก่แต้ไส้เถิงป่าไม้หิมะปานสู่อยู่สถานแห่งห้องประเตต้องใดจ้าเรานี่นาไข่หูขอกล่าวอู้ตามมีหนอมุนียอดซ้อยก็ตอบถ้วยไขปานเขามันจู้ผู้ได้พร่ำหูหันใสแล้วจะไขทำเล่าว่าสูจุมเจ้าตั้งหลายได้มายายแวดใกล้ที่ต้นไม้กวนแอมเมียดอกกางามยอมย้อนหน้าห้อยตั้งเด็กน้อยนารีชื่อมันมีแต่ท้ายว่าต้นไม้สังจาเรานี่นาไข่หูขอกล่าวอู้ไขปันเราบ่เคยหันแต่ก่อนบอกว่าบ่อนแดนใดที่พญาทอนนาบอกเล่าว่าดูลาส่งเจ้าไกลตาไม้นี่นาแต่ไทยชื่อว่าต้นไม้นารีผลในไพศาลแห่งนี้มีต้นนี้เดียวดายบ่มีหลายแต่ไส้บ่เหมือนไม้ดงตันดอกแห่งมันห้อยย้อยเหมือนเด็กน้อยนารียามลมตีถีบท้องเสียงมีก้องวอนหูผู้อยู่จูใกล้ต้นหานดอกกาหล่นยำใดรีบเลี้ยวไว้รับไว้อย่าฮื้อได้ตกดินเป่ามนเจียงจินเข้าใส่จักเบิงเกิดได้มีใจใหญ่เลี้ยวไว้ต่อหน้าดังอายุ15 วรรษาเป็นสาวโสภางามอาจดังนางนาฏสาวสวรรค์เราจริงปากันมวลหมู่มาเฝ้าอยู่รอราย้อนพระตนาไข่ใด
ยังนางดอกไม้นงคลานหันต้านหนาลัดดงดานหน้ามาลอดเราได้ตอดตาหันจริงป้ากันมวลหมู่เข้ามาผาบสู้ราวีเยียวตานมาคุยดอกไม้เราจักบ่ได้ดังหมายมาเฝ้าได้ปังเป่าได้แต่ไม่เอาอาวรเฮาอยู่ดงดอนเถื่อนท่องไกลจากห้องเวียงใจบอกเกยหันหน้าไผ่น้อยใหญ่ด้านป่าไม้มาเติงเราร่ำเปิงคืดรอดต้านเตียงเป็นยอดคนใจฤทธิ์ที่หลายอาจกล้ากว่าคนโลกกล้าสามานจริงละดงตันเถืองท่องโพดมารอดห้องหิมะปานรู้ฉะนั้นองค์อาจโจบฉลาดจึงใจเราตั้งหลายมนหมู่เข้าผาบสู้แตงฟันจริงบ่ดับขันมวยมอดได้อยู่รอดสวัสดีจูงผานีภายโพดยกเว้นตูดเราราย้อนมีตามืดบอดแจ้งรอดหันกุณใจทารุณกล้าหยาบได้ลบผับแต่งฟันหนอขุนนาทำยอดซ้อยจริงตอบถ้วยจ๋าสอนว่าดูลาติพญาทอนนาหนุ่มเท่าใจสู่เจ้าอาธรรมเราลัดดงดำด้านสอดโพดมาลอดกองตาบทตั้นจ่าถามสีถามทีฮื้อแม่นตี้ตามมีว่าเฮามาดีหรือร้ายจักต้องไฟไปไหนป่วยเลี้ยวไวตั้งหมู่มาผาบสู้แตงฟันเราหลีกบทตันหน้าตุ้นจ้าเตียงความหน้าเป็นผีสูญะบดีแต่เล่าพิษรีบเก่าโบราณกำสามานั่นไส้เรางดไว้วางตามหมอเฮือเป็นกำหยับจ้าร้ายติดแต่เป็ดแต่ไฟตัวไปเฮือทุกหนีไก่ห่างข้างสมไฟอ้างจุประการสุขสำราญคำเจ้าหายสุขเศร้าอาวรติพญาทอนฟังแล้วใจผ่องเพียวโสมนัสสาจริงใครจะติดต่อขอสร้างก่อไมตรีว่าข้าแด่เจ้าปุริยุทธแย้วพาแผ่นดาวเด่นไกลแต่นี่ไปหน้ากันตนเจ้าฟ้าผู้บานมีศึกหานมาใกล้หรือเอาไม่ครึ่งใจขอเลี้ยวไว้ส่งข่าวมารอดดาวดงนาตูอาสาขำใจช่วยเต้าไทยตามรายกันนะตูตั้งหลายร่อนไม่ขอเต้าไทยภูมิได้พานีช่วยกเฮือล่วงล้ำไพมันหนอโพธิญาณหนุ่มเน่าก็ตอบเล่าปฏิญญาถืออาสาพร่ำโหตามเขากล่าวอู้จู้อันปาต่างปากันต่อถ้วยมีบ่อน้อยหลายประการก็มีฮันแลนา เมื่อนั้นนอโพธิญาณตุนองค์อาจก็โอกาสกำไปว่าเรามีใจใครสอดพดไปรอดสิเนรุปปตาโบราณจากล่าวอูว่าเจ้ามโนราอยู่อาศัยอยู่แดนไกลหรือไกลกันสู่ได้เกยหันขอไข่ปันกล่าวจีฮือแจ้งที่ตามมาไปติพญาทนไข่บอกเล่าว่าข้าแด่เต้าเจ้าปาราอ่านว่าสิเนรุปปัตตานั้นโสดไก่ร้อยโยดดีหลีคนโลกีโลกกว้างบ่ท่าอ้างจักไปบ่มีไผไปรอดย้อนมวยมอดกลางโหนสัตว์ไพสนตัวกลาย่อมก็กว่าเอากินจักเตียวอาราตินยินยากไม่ย่ามากอุกนานามนาโซซองบ่มีจ้องตั้งไปตาดาวดงไพรตัวใหญ่ตักดงไพรตัวใหญ่เต้นมาใส่สะสูนพอไปบนมืดกุ้มป่าไม้หุ้มบางวันยักกลุ่มพันต้องฝ้ายย่อมยะไร่เบียนคุยจักกาอาแลนหนียินยากบ่โป๊บมาปากาบ่ป้นปากผีมาน
วอกดงดันตัวใหญ่อยู่ง่าไม้สาขาหมู่นึ่งนั้นนาบ่อนน้อยนับหลายร้อยหลายปานการมันหันต่อหน้ายังคนโลกล่ายิงใจย่อมเอาตายมวยมอดบ่อาจรอดหนีไกลทัดนั่นไปนาเป็นปัญญาคมบางบ่มีตังเตียวไตต้นมันใหญ่ทึบตันหน้าออกติดกันนักโสดกว้างหลายโยดกานานามนุษย์สาตำไตข้ามบ่ได้ดังไม้แม้นว่าพันภายเตียวไตข้ามปนได้ดังใจทัดนั่นไปที่ใกล้เป็นป่าไผ่นำแซวออกเป็นแถวจุดที่บ่มีที่กลาไกลทัดนั่นไปหน้าย่อมเป็นป่าน้ำไวออกใหญ่ๆหลีกเกณฑ์ติดเป็นแผ่นสุดตากว้างนำนาเตโสดนับมาหลายโยดดีหลีคนโลกีโลกใต้ย่อมคำบ่ได้ดังใจกันเป็นกันป้นไปนาย่อมเป็นป่าอุกตันมีดอยจันสูงใหญ่กังบังไว้จุปายกันผ่านภายคำไตจักปะน้ำใหญ่กงกาบังเกิดมาขวางไว้ไปบ่ได้ดังใจทัดนั่นไปบุญดันหลายหลืบจันดอยผาหลายกงกาแผ่กว้างจริงสมไฟอังขนิงในเกือกาไก่ไปใกล้ที่ดอยใหญ่สีเนรุปปตาต้านจุงพิจารณาสันทีตามเราจี้ไขการขนสามัญโลกไตจากไปรอดได้สันได้คือบ่มีไผดันสอดพดไปรอดดังไม้ เตียนย่อมมาตายมวยมั่งกลางป่ากว้างดงลีกันมีฤทธิผาเสดลู่มูลเลิศเจียงคานาอาจสายุบอาสันนาไวว่องข้ามเทือนทองดงดอนตั้งสากรแม่ใหญ่จริงไปรอดได้ดังกิตนาการมหาราชาเจ้ากับใจหนุ่มเน่าสหายจากผ่านภายด้านป่าเอาซื่อหน้าเป็นไปจุงตัดใจยังไว้ขออย่าได้ไผผ่านจุงป้ากันปอกสู่ยังที่อยู่ปุรีเหตุภัยมีมากเต้าด่างได้เล่าไข่ปั่นกันเจ้าหอจานยอดซอยบ่อเชื่อถ้อยเอากำจักลัดดงดำป่ากว้างตามไฟอ้างขนิงหมายเตี้ยงจักตายมวยมอดบตันไปรอดสีเนรุปัปปตาและแอนนาการที่ผาญาทอนป่าไม้กล่าวเสียงไข้สุดกามนอขุนทำยอดซ้อยจริงตอบถ้อยว่าตีว่าเฮายินดีหลายหลากอันต้านหากขุนนาบอกมักกาตั้งไตไปรอดดาดอยใหญ่สีเนรุปัปปตาเรานี่นาเกิดไว้แต่อยู่เมืองใหญ่ราชธานีว่าจักลัดดงลีเถื่อนท่องไปรอดห้องสีเนรุเมื่อปัปปตาอันโบราณจ๋าเป็นแก่นว่าแม่นบ่แม่นสันใดเพื่อหันใส่แจงที่สุดเสียงที่สังกาจิงจากปาลาที่อยู่เข้ามาสู่ดงไพรกันนาบ่สมใจกึดว้อยกึดบ่หันด้วยใหญ่ดังไม้จักกาบ่พันภายขึ้นสู่ยังที่อยู่เมืองตูนเต้าจักกาเตียวหุ่นดันป่าเอาซื่อหน้าเป็นไม้แม่นจักตายมวยมั่งกลางป่ากว้างดงดำมาสุดแต่กำสร้างไว้จักมาใกล้ตัวตันแล่นาต่างสุดว่าอันว่าที่ผาญาทอนมวลหมู่ฟังเจ้าอยู่ไข่ปันอกเป็นควันกั้งแกนตุกาถังแน่นเหลือหลายย้อนเสียได้บ่เลวยังเจ้าหน่อแก้วบุญมี
ตียงจักดับอินนาซีความมานาอยู่กลางป่าดงดำมาจากไข่กำห้ามไว้ก็ห้ามบ่ได้เหลือใจจิงไขต่อถ้อยว่ากันเจ้ายอดซ้อยผู้บานลาดดงดานป่าไม้ไปพอดอยใหญ่สิเนรูปปตาจุงสมผาธนาคืดไว้ขออย่าได้กาไกลสัตว์ในดงไพรตัวกล้าอย่าไหวหน้ามาเบียนสัปปะเกียนอุบาทสัปปะพญาตกังวลโยมาจนถูกต้องในแห่งห้องอินทรีอานเต้ามุนีหยุดใหญ่ไปลอดดาได้ดังไม้โดยหลวงหลายมนหมู่อันตั้งอยู่ย้ายกันคือสัตตปริการพันนั้นใสก็จักหันไข่ดีหลีคืออีสินเนี่ยคืออินสีกิลีไก่กลาดเนราเนมินอาจอยู่กันทอนดังตาอุตุมพรนายุดใหญ่ผาแผ่นได้เมืองมโนลาแลนาเมื่อนานนอผู้ทาหนุ่มเนากับเสี่ยวเจ้าคำใจก็ลาทิพพญาทอนหลายมวลหมู่ใบหน้าสู่ดงพลายก้วยเตียวไปบ่อพรกันรับมากันรับบ่อนของตาก็กิตตนากึดนารอดถึงมายอดปัสสานมาเจียงคานบ่อจ้าผากดต่อหน้าบัดเดียวเจ้าก็เร็วขึ้นขี่แล้วบอกจี้ตังไปมาเตรียมใจสยองกว่าคืนบนฟ้าบัดเดียวสู้มานาเร็วขี่ไม้สยองได้จอมกันสองจอมขวัญเจ้าค่ะเอาไปนาเป็นหมายสยองพันภายรีบห้าวเพื่อไปสู่ดาวสิเนรูปัปปตาก็มีวันนั้นแลนานี่ที่ตังขี้แยวันหน้านาวิเศษจะห้องเหตุธรรมปาละจะดกไม้7 กฎผูกที่ทวน15ก็บังกุมสมเรศสรเดชแล้วเต้านี้ก่อนแลสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิจบลงไปแล้ว ต่อไปก็รับปอนเนอะ ตายกานังตานังอนุโมทามิตายกาสุกิตาหุนตุอิมินาทุปบุปผาตานังละสะธรรมเทศนาตานังธรรมปาลจาดกไม่7 กฎผูกที่15ตานังนิปานะปัจจโยโหตุโนนิจังบุญญาภิสันตรายสีอย่างนี้นามีมากมูลศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาตั้งหลายผู้ใคร่ในธรรมตั้งหลายก็ได้เปิดเครื่องรับฟังอยู่ทางบ้านในธรรมปาราจาดกไม่7 กฎผูกที่15ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วแม้นว่ากรรมกรรมภาธนาแห่งท่านทั้งหลายมีโดยประการฉันใดดังอันก็ดีสมิจันตุจุปันอุดมโสมสละวุธิดังกรรมกรรมภาธนาจุเยี่ยงจุปาการกุศลบุญตานนี้เมื่อได้หือตานแล้วก็จักไพ่แผ่อุสะแก่มาเหสีขาเทวบุตรเทวดาเจ้าต่างหลาย
อันหมายมีลูกาเทวดาปัปปัตตาเทวดาอากาสะเทวดาโสกามาวาจาละเทวดาอินทาพรหมยมมาราชนางนาถไทยธรณีสลีกุตอามาตและในหนังสือ32ตนจำบุญและตนจำบาปตนจำน้ำหยาดหมายตานจุงได้มาพัตตามาอนุโมทนามารับเอาซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลในดีคากาลาบัดนี้เมื่อใดตันเลี้ยวบ่เท่าแต่นั่นก็จักเผยผายยายบุญอุตสาส่วนกุศลไปหายังญาติกาวงศาแห่งตนกาอันจุติตายไปสู่โลกไปนาแม่นเขาเจ้าก็หลอนได้ใจไปบ่จ้างร้อนไว้ไปตกห้องวางจาตุราอาบายตั้งสี่ตายเป็นผีและเป็นเพศทุกขเวทเวทนาฮ้อนบ่ได้อับอยากบ่ได้กินดังอันก็ดีก็ขอบุญญาราศีเรื่องนี้จุงไปจูไปจอดไปรอดไปถึงไปรอดเมื่อเจ้าขอปิ่นเข้าไงไปรอดเมื่อขวายขอเป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าไปรอดเมื่อล่าขอกายเป็นเข้าติบน้ำติบ10ประการคือกุศลบุญตานี้จุงปุมไปปุกยกย้ายค่ายจากที่ตุกได้ถึงสุขที่ดีร้อนว่าได้ถึงที่ดีแล้วก็จงไปเติมสลีสัมปติได้ดียิ่งกว่าเก่าได้ร้อยเต้าปันปุ่นตกปังไปลุ้นก็จงกลับมาสั่งพิพากรักษาอำนวยอวยพรแก่ท่านทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนประจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บนานาประการมีความสุขความสำราญเบิกบานใจมีโชคลาภวาสนาบารมีมีคุณงามความดีอยู่กับตัวตลอดไปนั่นจุงแจกมีจำในย่าคาถาภาษาบาลียะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติเอจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสาตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนาราโสยถามณิโจติละโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันทารายโยสุขีทิคายุโกภวะอาภิวาทานาสีริสานิจังวุธาปจายิโนจตารโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุจบลงไปแล้วเนาะ ยังแหม3ผูกก็จะจบยัง2ผูกกะ บอกว่ารับกันแล้วหมดหรือยังไงดักปิ่งเย็นไว้ต่อไปนี้ก็จะได้เปิดโอกาสเนาะเพื่อแก่ญาติโยมทั้งหลายได้รายงานผลการรับฟังเข้ามาว่าอยู่แห่งหนตำบลใดอยู่ที่ไหนที่ใกล้ที่ไกลอยู่อำเภอจังหวัดใดรับฟังเป็นจ้าใดเชิญเจริญพรรายงานเข้ามาได้บอกว่ารับกันแล้วหมดหรือยังไงที่หมายเลขไผยังบ่ได้จดไว้ก็จดไว้เหีย0819934074เอาละสายแรกมาแล้วพระคุณเจ้าฟังยินเด้อเจริญพรแม่อย่างเขาประเมิดอะไรอย่างนั้นแหละแม่เรือนแสนโตแม่เรือนแสนโต
เจ้า รับฟังเป็นจะได้ เจ้า รับฟังเป็นจะได้ชัดเจนดีก็ อ๋อเจนดีฟังกอชีเจ้า อ๋อก อชีในกระจาน อ๋อของแม่ขจารย์ของแม่อนงเขานี่เนาะ เจ้า โมเดิร์นเรดิโอเนาะ เจ้า ดีละ รักษามหาการไม่เจ็ดกด ฮะ รักษามหาไม่เจ็ดกดกับพระครูไม่ใช่ไหนจ้าเลย ติดพัดแล้วบ่ได้ออกดีกิจธุระก็เลยให้เพิ่นออกแตน รักออกแตน วันนี้ปิกมาละ เจ้าเจ้า ขอบใจอนุโมทนาเน้อแม่ เจ้าสำนักใจเนอะ อยู่ดีมีสุขแม่เรือนแสนต่อ เราพระครูกับมันการอยู่เย็นเป็นชุก สาธุสาธุ ถูกเจ้า สายต่อมา มีก่อเข้ามาได้เลยมาเอิ้นมาจากันเนาะมาเอิ้นมาจามาอู้กัน หายง่อมหายงันแก้เซ็งแก้เครียดสายที่สองมาแล้วเจริญปอน เจ้าสาธุเจ้า สาธุสาธุจากนาย แม่น้อม แม่น้อมกะ เจ้า แม่น้อมโดยสกิดกันแน่สันกำแพงก็นี่ เจ้าเวียงหนองรองบันตะแจงเวียงหนองรอง เวียงหนองรองบันตาจางอำเภอจังหวัดลำพูนเนาะ เจ้าอำเภอเวียงหนองรองเจ้า อำเภอเวียงหนองรองจังหวัดลำพูนฟังเป็นจะได้ชัดเจนดีก่อ ม่วนดี นอนฟังกับม่วนดี รับไปก่อ เดี๋ยวรับโดยฟังโดยกะตื่นนี่กะ เจ้า ฟังอาจจะจบ ตั้งแต่ต้นมาเด้อเนาะ เจ้า ดีละขอบุญกุศลห่อหุ้มรักษาเน้อบุญทำบุญความดี ฟังกันหลายคนเนาะ เจ้า ขอบใจอนุโมทนาขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังรายการอยู่สายต่อมาสายที่สามเอามาแล้วบอเจริญปอน กาไปสาเจ้าตรู อันนี้ไผ่เสียงถึงเหมือนเปิ่น อันนี้อยู่สันป่าตอง เจ้าฟังอยู่นะเจ้า แม่สีทอนนี่นะ เจ้าชัดเจนนะตรู ชัดเจนดีเนาะบ่รบบ่กวนหยังเนาะ เจ้าในดินถิ่นล้านนา ฟังที่บ้านหยังก็ ในดินถิ่นล้านนา แดนดินถิ่นล้านนาอีเนาะมันใกล้ๆหั่นเนาะฟังตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ว่ากึ่งกลางห้างมะ เจ้าไว้สาเจ้าตรู ฟังตั้งแต่ต้นมาก็ว่ากึ่งกลางห้างมะ ฟังตั้งแต่ต้นมาเลยเจ้า เดี๋ยวเนาะบอกคงจะใกล้ถึง8 โมงหรือ20 นาฬิกาดิด่าไว้ละไอ้ดองขอบใจอนุโมทนาขอบใจเนี่ย สาเจ้า ขอบใจอนุโมทนาแม่สีทอนสันปัดตองอันนี้สายต่อมาก็มาแล้วเจริญปอนจากไหนฮะ เจ้า จากไหนจากนาดูเจ้าไปสาเจ้า จากไหนก็ นาดูตะบนวังเงินกับลำปางเจ้า นาดู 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 นาดูตะบนวังเงิน นาดู นาดูตะบนวังเงินลำเภอแม่ท่าแต่ว่าลำปางเจ้า นาดูอีน้อง เจ้า บ้านนาดู ตาเด้อ ฟังชัดเจนดีก่อ พักเต็มจัดดีเจ้า บ่มีอย่างรบกวนเนาะ มันไม่อย่างรับก่อน ดีละ ไป ดี สาเด้อฟังถึงวันเข้าใจดีเจ้า อนุโมทนาสาธุแม่ชื่อหยัง
เจ้าไปน้อยวงพ่อมานะเจ้าแม่น้อยดวงพรหมมา องค์พ่อมาเจ้าแม่น้อยองค์พรหมมาเจ้าแม่น้อยองค์พรหมมาแม่น้อยองค์พ่อมาตำบลวังเงินดูบ้านนะดูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเนาะอำเภอแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางอายุได้82แล้วค่ะเอาแก่แล้วเนาะอายุยืนดีละขออายุมั่นขวัญยืนไปมื่นนานๆเป็นลมโพลมไทรของลูกหลานไปมื่นเนี่ยเจ้าขอบใจอนุโมทนาแม่นะเจ้าอันนี้ก็มาละลำปางบัดอันอยากใช้อู้กับหลวงพ่ออยู่บ้านที่ไหนก่อนเนี่ยอยู่บ้านวัดห้างตำบลปางงิ้วอำเภอเวียงป่าเป่าจังหวัดเชียงรายอยู่เชียงรายก็เจ้าอยู่จังไห้แต่ว่าอยู่ระหว่างแม่สวยอยู่ระหว่างแม่สวยกับดอยสะเก็ดอำเภอเวียงป่าเป่าบ่เคยไปเจ้าบ่ได้ทำบุญหวังกับเด้อบ่เป็นหยังวันน่าจะได้ทำบุญรวมอยู่ได้บ่เป็นหยังแม่ตามเจตนาศรัทธาเจ้าถ้ามีการงานก่อนว่าบ่รับได้โทษเจ้าเนาะวันหน้ามีการมีงานอย่างก้อยบอกก้อยกล่าวกันเนาะเจ้าขอบใจเนอะอนุโมทนาขอบคุณเจ้าสาธุเจ้าสาธุเอาสายต่อมาเนาะแม่วางก่อนเนอะคนอื่นจะได้เข้ามา สายต่อมาแล้วเจริญพรมันจะการเจ้าไม่รู้ว่าจะได้ฟังจากเจ้ามาเลยฟังจากเจ้ามาแม่อย่างก็เนี่ยก็ไม่จับนะแม่ก้อมแม่อย่างก็เนี่ยใจคำมี่กะอย่างก็เจ้าแล้วแม่อย่างก็จำเสียงได้แต่ชื่อจำไม่ค่อยได้หรอยายพรนั่นแหละยายพรร้องวัวแดงยายพรร้องวัวแดงอีน่อร้องวัวแดงเนี่ยอำเภอโดยสะเก็ดกันสันกำแพงอำเภอสันกำแพงดีละฟังชัดเจนดีกว่าชัดเจนอย่างวัดไฟหินนะฟังจากสถานีวัดไฟหินนี่เนาะดีละขอบใจขอบพระคุณเจ้าของสถานีด้วยตอนนี้ต้องหัวอย่างก็ถ้านี่จะมีปล่อยหลวงจะมีปล่อยหลวงกันเมื่อใดดาวันพุธดาวันพุธแล้วเนาะวัดอะไรยังวัดร่องวัวแดงวัดร่องวัวแดงนี่เนาะร่องวัวแดงแล้วปีใหม่เจ้าคณะอำเภอสังกะแปงแต่เดี๋ยวขออนุโมทนาบุญด้วยเนอะวันที่13 14 15 3 วันเนาะไปเนอะแม่ไปทำบุญไปอย่างเงี้ยใกล้ฮันกำแพงบ้านแม่กำแพงบ้านเบะกำแพงนั่นเลยเนาะติดวัดเฮเนาะดีกันนะเนาะอยู่บ้านพอก็ได้เนาะไปบุญบ้านเนี่ยกับไหว้พระเจ้าก็เนี่ยเดี๋ยวอยู่บ้านไหว้เอาก็ได้แม่เอาไปบอกไปได้บ้านตรงเนี้ยเอาพระเป็นที่จังที่เปิ้งละดีละมันจะได้อยู่ดีมีสุขบุญกำจูอุ่นหนุนห่อหุ้มเนาะขอบใจเนอะอนุโมทนาขอบใจอนุโมทนาสายต่อมามีไม้สายต่อมาเข้ามาได้เลยเอามาแล้วเจริญพรว่าจะได้ไปแฉครับฟังอยู่นี่ฟังอยู่
ครับ จังไหนจังไหน ลีครับป่าพายลี อำเภอลีบ้านป่าไผ่อำเภอลี บ้านป่าพาย อำเภอลีจังหวัดลำพูนเนาะ จังหวัดลำพูนฟังจากชุมชนคนบางลีครับ ฟังจากชุมชนคนเมืองลีชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีครับ ฟังกันมากกันหลายอยู่เนาะ ทำควันนับควันอายุ ก็ เข้าใจเลยฟังเสียงหวาน ป้อเป็นตัวแทนของคนทั้งหลาย ได้โทรมาเนาะขอบใจเนอะอนุโมทนา แจ้งผลกันรับฟังมา ว่าอยู่อำเภอลีรับฟังชัดเจน ชัดเจนดี สาธุสาธุ ครับไว้แต่ครับ สาธุนี่ก็มาแล้วอำเภอลีอำเภอจังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางมาแล้วเนาะจังหวัดเชียงใหม่มาแล้วเนาะจังหวัดเชียงไฮ้เรามีก็ จังหวัดพะเยาจังหวัดแพร่จังหวัดน่านเนาะเอาเข้ามาได้เลยแจ้งผลการรับฟังว่าฟังจากสถานีไหนอย่างใดชัดเจนอย่างไรพ่องเนาะอำเภอลี เข้ามาป้อวางก่อนวางคนอื่นเข้าบ่ได้เนาะถ้าเอาโทรแล้วเฮาวางสายเหี่ยก่อนถ้าวางสายแล้วคนอื่นก็จะเข้ามาได้เนาะได้วางแล้วสายใหม่เข้ามาแล้วเจริญปอน ค่อยสาหลวงพ่อเจ้าโทษทีจะเจ้ามันก็หมดทิศเลยมันติดมาเดียวเนี่ยค่ะมันหนาแน่นมันหนาแน่นFC หนาแน่นไผแรงไผใกล้กว่ามันก็จะจำได้กว่าหลวงพ่อเจ้าแม่สลัดกันไหนแม่สลัดแจ่ซ้อนเจ้าแม่สลัดแจ่ซ้อนจำได้อยู่เจ้าอันชัดเจนดีนะเจ้าชัดเจนดีเนาะเจ้าทำหมดดีปะใจดีใจขนาดทั้งทำเลยใจเสียงมันบอกให้ต่อบอกให้สู้แต่มันใจเสียงนักแล้วมันก็พอดีแล้วมันใจเสียงถ้าเราใจเสียงนักเสียงบรรยายเสียงแถมทำก็สมันหนาด้วยแต่ว่ามันทำได้เขาก่อนย่าได้เขาก็ไม่ได้ฝืนใจนะก็คือทำไปตามสบายนั่นแหละไม่ได้ฝืนใจไม่ได้อย่างเลยไม่ได้เครียดไม่ได้อย่างเลยขอบใจเนอะอนุโมทนาแม่สาธุเจ้าสาธุอยู่ดีมีสุขยืนเอาสายต่อมาเนาะมีเจ้ากอหาแจ้งผลการรับฟังเข้ามามาแล้วเจริญปอนสาเจ้าเจริญปอนจากไหนจากอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเจ้าอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเมืองปานนี่เพิ่นฟังกันนักแต่นักไว้โทรมาเมืองปานเจ้าฟังจากสถานีแจ้ซ้อนเจ้าสถานีแจ้ซ้อนเนาะเจ้าชัดเจนดีเนาะเจ้าชัดเจนดีเจ้านั่งก็ฟังพระอาจารย์สมชาติเจ้าแต่ทำบุญกับเพื่อนบุญเจ้ายังไม่ได้โอนกันเตียน้องสาวจะว่าโอนให้เจ้ากำลังหาถามธนาคารอยู่เจ้าเดี๋ยวทำบุญไปเนาะเจ้าตอนที่ทำได้เจ้าชัดเจนดีนะเจ้าชัดเจนดีเนาะแม่เนาะเจ้าแม่ชื่ออย่างก็แม่บุญสวยยอดดีเจ้าแม่บุญสวยยอดดีเจ้าอยู่อำเภอเมืองปานตำบลเมืองปานเจ้าอำเภอเมืองปานเมื่อเป็นจังหวัดลำปางจังหวัดลำปางเนาะ
ตำบลน้ำตาลจังหวัดตำบลน้ำตาลอำเภอน้ำตาลจังหวัดลำปางเจ้าเมืองปานนี่ฟังกันนักแม่โทรมานักกว่านักเบอร์เปิดนะแสดงว่าโอ้เปิ้นสนใจกันเปิ้นฟังกันนักกว่าดูเนาะจะขอบใจเนอะอนุโมทนาจะสาธุจ้าจ้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอยู่ดีมีสุขจ้าสาธุสาธุสาธุเอาสายต่อมามีอยู่ก็จ้ายังมีเวลาอยู่ได้แหมสัก2 สายนะ2 สาย3 สายหมดพวกมันนะเอาเจริญพรเจ้าวิสาเจ้าหลวงพ่อน้ำเราประกอบเลยเนอะแม่มอมเราประกอยเจ้าแม่มอมบ้านเราประกอยเจ้าอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเจ้าอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเจ้าตีฉากเตื้อแล้วนะหลวงพ่อมาตีด่ะมาเปิดมาเข้าป่ะมันอันที่เป็นเฮงมันเข้ามาก่อนนะครับแม่ก็เลยกดทับก็มาเป็นยังความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นตอนนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะสมใจสมปรารถนาแล้วขอบใจอนุโมทนาที่รับฟังรายการนี้เนาะอยู่ดีมีสุขเนอะแม่เนอะเจ้าไหว้สาเจ้าอายุวันโนสุขังปาลังเจ้าโทรพุทธะเจ้ากับบัติดอีกอ่ะมันเป็นอย่างมันตึกติดกรรมมันตึกติดกรรมเอาสายต่อมามีอยู่ก็จะได้แหมอยู่ถ้ามีก็เข้ามาเอาแม่ออกกันเนอะคือคนอื่นเข้ามาถ้าเขาบ่ออกมันคนอื่นเข้ามาบ่ได้เมาะแม่ปลดก่อนมาแล้วเจริญพรกราบนมัสการเจ้าทุลุงฟังอยู่เจ้าฟังอยู่เนาะอยู่ไหนเจ้าติบัวตองอินสวนบ้านหูต้นสีตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเจ้าพะเยามาแล้วเนาะเจ้าถ้าฟังเป็นจะได้ชัดเจนดีก่อนทางสถานีแม่ขจารชัดเจนดีเจ้าแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอนะคะเจ้าของแม่อนงอ่ะของยังของไผธานีแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโออ่ะเจ้าโอ้กดยากแต่ต้องกดสุดเท้าพังเนี่ยเป็นอย่างแบบมันหนาแน่นมันหนักคนกดขนาดนักอ่ะแล้วคนบ้านทุ่งสีคนบ้านเจ้ามันก็ฟังหลายนะเจ้าฟังหลายฟังหนักอยู่เนาะแม่เนาะบางคนก็ขอเบอร์โทรที่เจ้าก็มีเจ้าก็โทรทุกคนไปมูดมันโทรจริงนั่นเนาะก็อันน่ะใจพ่องอันน่ะเนาะเอามีโทรศัพท์มาฮัดโทรพ่องฮัดยังไปพ่องอันน่ะเป็นยังเนาะมันจะได้คลายเครียดขอบใจอนุโมทนานะแม่หมดเวลาแล้วตอนนี้เนาะขอบใจอนุโมทนาเจ้าของสถานีทุกสถานีในคลื่นสีขาวเพื่อเจ้าประชาที่ได้เกาะสัญญาณไปให้แก่ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังธรรมโดยทั่วถึงกันก็ขอให้เจ้าของสถานีทุกคนทุกท่านตลอดถึงท่านผู้ฟังทุกคนจงได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนประจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเมื่อมีความสุขความสำราญเบิกบานใจในโชคลาภวาสนาบารมีมีคุณงามความดีอยู่กับตัวตลอดไปทุกคนทุกท่านด้วยเถิดเจริญพรฮัลโหลกาไปสามาโมลาบรูบได้แต่ลูกที่เนี่ยเดี๋ยวลูกจะมาห้ามก่อนมันอันใดดังก่อนก็ฮับอันนั้นกันฮับดัง
วางฉายลูกมันสัญญาณจนกันไหมเนี่ยสัญญาณดับดัดเปิดนี่เนาะเป็นยังจัดดีอ่ะลุงชัดเจนดีเนาะวันนี้เนาะดีละจับอย่างได้กับขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะภารัสสะสังฆะยุตมังคลมุตตมังติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องมงคลชีวิตกันที่ตั้งสืบต่อกันที่ต่อซึ่งได้แสดงมาแล้วในวันอาทิตย์ก่อนโน้นท่านสาธุชนผู้ใจบุญถวายชีวิตของเราทั้งหลายผ่านพ้นอุปสรรคอันตรายมาได้ถึงวันนี้ก็นับว่าเป็นบุญกุศลอันสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าการที่เรามีชีวิตรอดพ้นจากอุปสรรคอันตรายรอดพ้นจากความตายมาได้หรือรอดพ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงวันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลเป็นลาภอันประเสริฐเพราะไม่มีโรคเบียดเบียนพระพุทธเจ้าตรัสว่าอโรคยาทิปรมาลาภาความเป็นคนไม่มีโรคเป็นยอดลาภก็คือว่าเราได้รอดจากไปแล้วเมื่อเราไม่มีโรคภัยที่เจ็บเบียดเบียนเราจะหามรรคผลนิพพานแล้วก็สามารถจะหาได้โดยการประพฤติปฏิบัติแม้เราจะหาสมบัติในทางโลกเราก็หาได้เพราะสุขภาพของเราดีการที่คนเรามีสุขภาพพลานามัยดีก็เป็นผลบุญเก่าที่ผู้นั้นได้สั่งสมเด็จลงมาโดยชาติต่างกันด้วยบุญใหม่ที่เราได้สั่งสมเด็จลงเป็นกำไรชีวิตต่อไปอีกด้วยแม้การฟังธรรมก็เป็นบุญอันหนึ่งการปฏิบัติธรรมก็เป็นบุญอันหนึ่งท่านเรียกว่าธรรมจักรพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่าปัญจมีทุกข์ธรรมาด้วยความทุกข์ทั้งหลายธรรมะ5 ข้อเป็นเหตุให้คนอายุยืนก็มีอยู่ข้อหนึ่งค
คือพระพุทธธรรมจรรย์ในข้อแรกกล่าวถึงเรื่องบุคคลจะมีอายุยืนก็เพราะเหตุหลายประการประการที่หนึ่งสัตตายการีรู้จักทำความสบายให้แก่ตัวเองประการที่สองสัตตายีมัตตังชานาติในสิ่งที่สบายก็ต้องรู้จักประมาณเกินกำหนดก็ไม่ดีประการที่สามปริมาตโภชีบริโภคอาหารทานอาหารที่ย่อยง่ายประการที่สี่กาลจารีประพฤติให้ถูกกาลเทศะรู้ทำอะไรให้เป็นเวลาทานให้เป็นเวลานอนเป็นเวลาพักผ่อนเป็นเวลาได้ก็ดีร่างกายมันอยู่ตัวได้ประการที่ห้าธรรมจารีประพฤติธรรมจรรย์ก็คือปฏิบัติธรรมะในตัวธรรมจรรย์12ทานวิริยะวัจนัยการรักษาศีล 5 ศีล 8การไหว้พระสวดมนต์เจริญกรรมฐานเป็นต้นเมื่อการฟังธรรมะก็ถือว่าประพฤติธรรมจรรย์เป็นเหตุให้เกิดเป็นกุศลด้วยในคนชีวิตติดไว้ที่หัวใจของเราทั้งหลายก็คือบุญกุศลนั่นเองผู้ใดมีบุญมากคนนั้นก็มีมงคลชีวิตมากหลวงพ่อเจ้าคุณเทพพุทธาจารย์จังหวัดสุพรรณบุรีทำบุญมันเกิด100 ปีของท่านอายุครบ100 ปีเมืองทั้งเมืองลุกขึ้นไปถวายของข้างแท้เดินบิณฑบาตทุกวันมีทางผลบุญเก่าของท่านสั่งมาดีดังนั้นเราท่านทั้งหลายภายในพรรษานี้เราก็ควรจะได้สร้างบุญกุศลให้มากเห็นโยมวัดหัวธาตุรักษาบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นอีกเป็นวัน8 ค่ำมาพากันมาอยู่ตั้งแต่วัน7 ค่ำแล้ว8 ค่ำวัน7 ค่ำวันรับ8 ค่ำวันองค์9 ค่ำวันทรงอยู่โน้นเอากันเลิกปฏิบัติกันเป็นที่อย่างนี้หาได้ยากเพราะวันนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องมงคลชีวิตเป็นกันที่9ต่อจากกันที่8ในกันที่9นี้ว่าถึงการเลี้ยงดูภรรยาการเลี้ยงดูภรรยาจะแยกเป็น2 อย่างคือเลี้ยงดูทางโลกหนึ่งเลี้ยงดูทางธรรมหนึ่งเลี้ยงดูทางโลกมีอยู่6 ประการคือหนึ่งยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยาด้วยหลัก3 ประการคือประพฤติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ประพฤติแต่ประโยชน์ต่อกันแล้วก็ให้ของที่ควรให้พูดจาไพเราะอ่อนหวานไม่ใช่เรียกว่ายกย่องนับถือว่าเป็นภรรยาประพฤติแต่ประโยชน์ต่อกันให้ของที่ควรให้พูดจาไพเราะอ่อนหวานไม่ดูหมิ่นคือไม่พูดหมิ่นทางกายแล้วก็ทางวาจาไม่ดูหมิ่นทางกายไม่ดูหมิ่นคือไม่ดูหมิ่นทางกายไม่ดูหมิ่นทางวาจาแม้กระทั่งใจก็ไม่ดูหมิ่นอยู่ตรงข้ามและกรรมกรไม่ประพฤติเรื่องเกินคือไม่นอกใจกันและกันตามคำมั่นสัญญาที่ตกลงกันไว้ก่อนแต่งงานไปแล้วคือมอบความเป็นใหญ่ให้ให้เครื่องแต่งตัวพาไปดูไปเที่ยวในงานนักขัตฤกษ์ต่างๆตามโอกาสอันควรไม่จะไปเลี้ยงดูในทางโลกตามธรรมดาของมนุษย์อยู่ในโลกแต่เลี้ยงดูในทางธรรมมี3 ขั้นคือขั้นต้นขั้นกลางและขั้นสูงการเลี้ยงดูภรรยาในขั้นต้นได้แก่พาให้ทานรักษาศีลฟังธรรมทำบุญวันเกิดเป็นต้นเลี้ยงดูขั้นกลางได้แก่พาไหว้พระสวดมนต์เจริญสมถะกรรมฐานและแนะนำขั้นสอนในประโยชน์ทั้ง3ตามสมควรแก่หน้าที่เลี้ยงดูขั้นสูงได้แก่พาไปเข้าวัดเจริญกรรมฐานเมื่อภรรยาได้รับการสงเคราะห์เลี้ยงดูเช่นนี้แล้วก็พึงทำการตอบแทนสามีด้วยสถานที่คือจัดการงานดีมีเป็นข้อหนึ่งสงเคราะห์คนข้างเคียงดีคือสงเคราะห์ด้วยหลัก3 ประการให้เกิดพูดจาไพเราะอ่อนหวานให้ได้โภชนะอาหารสิ่งของที่รักส่งสิ่งของที่รักไปให้ในวันมงคลขึ้นวันเกิดวันขึ้นปีใหม่เป็นต้นไม่ประพฤตินอกใจหรือไม่ประพฤติเลื่อนใจคือรักษาทรัพย์ที่สามีหามาไว้ได้
5ขยันไม่เกียจคร้านในกิจการทั้งปวงอันนี้เรียกว่าภรรยาก็จะต้องตอบแทนให้สามีเป็นคนดีดังที่กล่าวมานี้ถ้าหากว่าทุกคนประพฤติปฏิบัติไปอย่างนี้มันก็เจริญมีโยมตระกูลหนึ่งหรือมันอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ทางอุทอง2คนตายายเขาต้องมาเข้ากรรมฐานบ้านคนสนุกหรือคนนักษัตริย์เทวจุลินทรคุปวิชามาจากโน้นสุพรรณบุรีขึ้นรถตั้ง2, 3, 4, 5 ต่อกันนี่บางทีถูกเขาเรียกกระเป๋าเครื่องคนสนุกต้องให้พารถกลับบ้านกันบอกว่าต้องจะแต่งงานกันมาไม่เคยทะเลาะวิวาทกันเลยยังกระทั่งโลกเป็นหลักเป็นฐานหมดนะ2คนตายายกับกันเข้าวัดไหว้พระสวดมนต์ลูกมานั่งกรรมฐานเป็นประจำมานี่เรียกว่านำกันถูกทางทำไมโยมทำไมไม่ทะเลาะกันมีเคล็ดลับยังไงบอกว่าจะทำอะไรจะปรึกษากันก่อนถ้าผิดก็ไม่ว่ากันก็ตกลงพร้อมกันแล้วอย่างนี้แล้วอีกบางคนมีตระกูลหนึ่ง2คนผัวเมียชอบทะเลาะกันบ่อยผัวคำเมียคำแต่ว่าไม่ลงไม้ลงมือกันหรอกทะเลาะกันด้วยปากของตาของแตกมั่งตาขวดตาถ้วยตาโถนตาอะไรต่างๆแล้วไม่ถึงลงไม้ลงมือกันอยู่ด้วยกันมาจนกระทั่งอายุมากสมควรแล้ววันหนึ่งเมียมาเข้ากรรมฐานที่วัดหนาท่าเมื่อกลับไปผัวก็โกรธเหมือนเดิมมาเลยตาขวดตาแก้แตกเมียไม่พูดเลยกวาดลุกพอ3 วันผัวบอกนี่เธอจะได้ของดีมาจากไหนถ้าคนมาเห็นเป็นอย่างนี้ถ้าเราเล่าให้ฟังมาเข้ามันฐานก็ผัวมาเข้ามันฐานดีแล้วกลับไปไม่มีทะเลาะกันอีกแล้วสบายนะอย่างนี้ก็เพราะพาแฟนเข้าวัดภาวนาหาบุญหากุศลหาผลกำไรชีวิตจิตใจก็สบายเมื่อใจสบายแล้วความทะเลาะวิวาทกันก็ไม่เกิดแทนที่จะนอกใจซึ่งกันและกันก็หาได้ยากถ้าหากว่าคนมีธรรมะในใจดังนั้นการสงเคราะห์ภรรยาพระพุทธเจ้าจึงถือว่าเป็นมงคลน้อยแต่เมื่อสามีสงเคราะห์ภรรยาก็ต้องตอบกันให้มันคู่ควรแก่กันด้วยดังที่กล่าวมาแล้วทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นมงคลเราสรุปแล้วจะได้ความอย่างนี้หนึ่งทำให้รักเข้ากันยืดยาวนานไม่แตกแยกสามัคคีกัน2ทำให้สมานสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน3เป็นมหากุศลทั้งเป็นบุญก็คือมงคลชีวิตนั่นเองคือเป็นเหตุให้เจริญโดยทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในคืออริยทรัพย์เหมือนอย่างธรรมิกาอุบาสกพาลูกพาเมียทำบุญเลยทำตลาดกระทับปฏิกระทับอุโบสถกระทับพอลูกมีหลักมีฐานลูกก็จะเลินรอยตามพ่อผลสุดท้ายเวลาจะตายก็มีเทวดาเอารถมารับมีคนหนึ่งอยู่คนหนึ่งก็ทำนองเดียวกันมีใจบุญชุนทางมีศีลมีธรรมเข้าครอบครัวเข้าวัดพระวาสุดแม่หัวออกไปบวชจนแม่ลูกก็ไปเยี่ยมพ่อมาเยี่ยมลูกเอาลูกบวชอีกแม่ก็ออกบวชด้วยกันจนได้สำเร็จมรรคผลนิพพานในกันหมดทั้ง3พ่อแม่ลูกด้วยมีสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระชนม์อยู่ในที่สุดมีสามีภรรยาคู่หนึ่งพระเจ้าพระพุทธเจ้าภรรยาก็กราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าแต่จะนำฉันให้แต่งงานกับพ่อนี้ไม่เคยทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ไม่เคยนอกใจกันเลยแม้เพียงคิดนอกใจก็ไม่เคยคิดไอ้ผู้ชายก็กราบทูลพระพุทธเจ้าเหมือนกันมาตั้งแต่แต่งงานกับนางนี้เราก็ไม่เคยทะเลาะวิวาทกันเลยทำอย่างไรจึงจะได้พบกันในชาติหน้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าสมะศรัทธาจะต้องมีศรัทธาเสมอกันสมาศีลาต้องมีศีลเสมอกันสมาจาภามีการบริจาคเสมอกันสมะปัญญามีปัญญาเสมอกันถ้าได้พบกันด้วยดังนั้นการสงเคราะห์กันและกันสามีภรรยาเรียกว่าเป็นมงคลสูงสุดในศาสนาเพราะเหตุดังกล่าวมาคือทำให้รักให้กันปรองดองกันทำให้สมานสามัคคีกัน
เป็นมหากุศลเป็นเหตุให้เจริญโดยทรัพย์ภายนอกในทรัพย์ภายในปฏิบัติตนถูกต้องตามธรรมนองของธรรมแล้วก็ที่แบบเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตของการครองเรือนเป็นตัวอย่างที่ดีหรือเป็นตัวอย่างที่ดีงามแก่อนุชนรุ่นหลังมีลูกหลานเป็นต้นแต่เทวดาก็ชมก็สรรเสริญในหลักฐานรับรองไว้ว่าโยธาถาปุญญปราศีลวันโตอุปาสกาธรรมีนะพรังโตเสนติเตนมัตตานิมาตลิแต่ว่าโดยความมาตลิถ้าหัดเหล่าใดทำบุญมีศีลเป็นอุบาสกเลี้ยงดูภรรยาโดยธรรมเรานอบน้อมพระหัตถ์เหล่านั้นมีเทวดาก็ว่าพระหัตถ์ผู้ดีมีบุญมีศีลมีธรรมเลี้ยงดูภรรยาถูกต้องตามธรรมนองของธรรมลองดูเทวดาเขาบอกว่ามาตรีพระหัตถ์เราใดทำบุญมีศีลเป็นอุบาสกเลี้ยงดูภรรยาโดยธรรมนะเราหนอกน้อมพระหัตถ์เรานั้นเกิดฐานหิจิโลกัปมิโยตวังสักกนมัตติอาหารปิตูนมัสสานิโยนมัสสติราสวะข้าแต่ท้าวาสะท้าวสักกะพระองค์ทรงนอบน้อมพระหัตถ์เราใดให้ข่าวเล่าลือมาว่าพระหัตถ์เหล่านั้นเป็นผู้ประเสริฐในโลกข้าแต่ท้าววาสวะพระองค์ทรงนอบน้อมพระหัตถ์เราใดข้าพระองค์ก็นอบน้อมพระหัตถ์เหล่านั้นมาตรีพุทธบุตรก็กล่าวเหมือนกันว่าทราบว่ามนุษย์คนใดเป็นคนที่เลี้ยงดูภรรยาโดยธรรมมาตรีพุทธบุตรก็ว่านมัสการท้าวสักกะก็ว่านมัสการตัวอย่างประกอบในมงคลนี้มีดังนี้คือเรื่องสามีเทวดาและภรรยาเทวดาสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นคนมีศีลธรรมดีมากมีใจเลื่อมใสในพระรัตนตรัยให้ทานรักษาศีล5เป็นนิจรักษาศีล8ตามมนุโบสถปรากฏว่าตั้งแต่แต่งงานแล้วจนกระทั่งแก่เฒ่าชรามาด้วยกันไม่เคยมีการทะเลาะวิวาทกันเลยโลกแต่ละคนก็พากันดำเนินตามปฏิปทาของพ่อและแม่ตระกูลนั้นมีแต่ความสุขความเจริญเรื่อยขึ้นมาโดยลำดับไม่เคยตกต่ำเลยในวาระสุดท้ายสามีภรรยาคนนั้นก็พากันเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนในผลเป็นที่พอใจของตนทั้งตนอย่างนี้เรียกว่าโชติปรายโนเรื่องมาแล้วมีความรุ่งเรืองเป็นที่ไปในเบื้องหน้าหาได้ยากโดยแท้สมควรเป็นตัวอย่างแก่อนุชนรุ่นหลังเป็นอย่างดีสองเรื่องสามีสงเคราะห์ภรรยาดีคุณแม่สตรีนางหนึ่งอายุได้10 ขวบได้ติดตามบรรดาบิดาไปวัดเพื่อทำบุญฟังธรรมเสมอครั้งต่อมาเกิดศรัทธาเลื่อมใสให้ที่จะบวชเป็นนางภิกษุณีแต่บรรดาบิดาไม่อนุญาตเพราะมีธิดาคนเดียวไม่มีใครปกครองทรัพย์สมบัติครั้งต่อมาได้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งนางไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติปฏิบัติเป็นอย่างดีวันหนึ่งเขามีงานมหรสพกันภรรยานั่งห่มตามปกติธรรมดาสามีอนุญาตให้แต่งตัวอย่างเต็มที่เท่าที่จะทำได้นางก็ไม่ยอมทำมหรสพก็ไม่ยอมไปดูสามีถามว่าทำไมน้องจึงไม่แต่งตัวให้สวยงามแล้วไปเที่ยวทำงานกับเขาล่ะแต่ว่าพี่เอ๋ยร่างกายของเรานี้ถึงจะตกแต่งข้างนอกเท่าไรก็เท่านั้นแหละเหมือนกันกับหม้อที่เป็นประดุมมืดและคูดแล้วเอาผ้ามาห่อคลุมไว้ข้างนอกหลอกคนโง่ให้หลงเท่านั้นสามีจึงพูดว่าถ้าคุณน้องบวชก็ไม่ดีเลยวันต่อว่าสาธุน้องอยากได้ยินคำนี้มานานแล้วชายคนนั้นก็ตกแต่งจัดแจงเครื่องพยาธารต่างๆมีดอกไม้ถูกเทียนผ้าสบงจีวรเป็นต้นนางไปสู่สำนักสงฆ์ขอบวชเป็นนางภิกษุณีเมื่อบวชแล้วนางได้ตั้งใจรักษาศีลเรียนธรรมะเจริญกรรมฐานไม่ช้าไม่นานก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเรื่องนี้เชื่อเห็นว่าสามีที่ดีนั้นยังเลี้ยงดูภรรยาทั้งทางโลกและทางธรรมนำกันเข้าสู่บุญกุศลขั้นต้นขั้นกลางและขั้นสูงสุดอย่างนี้จึงจะเป็นมงคลอันสูงสุดตามที่สมเด็จพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดังนั้นการปฏิบัติหรือการเลี้ยงดูภรรยาจึงถือว่าเป็นมงคลการเลี้ยงดูบุตรก็เป็นมงคลข
การไม่ประทากดำเนินพ่อแม่จะเป็นมงคลขอยุติมงคลที่13ไม่แต่เพียงเท่านี้หรือจะขึ้นมงคลที่14มงคลที่14อากุราจะกรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทำการงานไม่อาโกนทั้งท้ายทำว่าการงานในมงคลนี้ได้เจออุบายเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตมีการทำงานทำสวนค้าขายรับราชการเป็นต้นงานการงานนั้นเมื่อจะกล่าวโดยย่อก็มี2อย่างคือการงานทางโลกการงานทางธรรมการงานทางโลกได้แก่การงานของผู้ที่ยังครองเรือนคือคนที่ยังครองเรือนอยู่จะต้องกระทำเพื่อบำบัดทุกข์ในสุขของตัวครอบครัวประเทศชาติศาสนาให้นั่งคงสมบูรณ์ให้อยู่ดีกินดีให้เจริญรุ่งเรืองมีมากมายนะประการเช่นทำงานทำสวนทำไร่ค้าขายรับราชการเป็นต้นส่วนการงานทางธรรมนั้นการงานทางโลกนั้นเราต้องการให้พัฒนาปัจจัยสี่ต้องการให้มีอาหารอุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์ไม่ยากต้องการให้มีเครื่องนุ่งห่มต้องการให้มีบ้านเป็นที่อยู่อาศัยถูกสุขภาพลักษณะต้องการให้มีโรคยาแก้ไขต้องการอะไรก็ได้หรือมีแพทย์มีหมอนี่เป็นการงานทางโลกเพื่อประโยชน์คือปัจจัยสี่เหล่านี้จะได้ต้องขยันหาขยันเก็บรักษาให้จะคบคนดีรู้จักประหยัดถ้าอย่างนี้การงานมันก็เรียกร้องไม่ให้ทางค้างอยู่ไม่ให้ผัดเป็นประจำเพ่งตั้งอกตั้งใจทำมันจริงจังถ้าอยู่ทางไหนก็ตามถ้าคนจริงทำงานจริงอย่างนี้แล้วก็เจริญรุ่งเรืองได้แม้จะศึกษาเรียนก็ตามดูนะขอให้ตั้งใจทำจริงๆโดยอาศัยยึดหลักสี่ข้อหนึ่งขยันหาจะหาวิชาหาความรู้หาเงินหาทองหาแต่ต้องขยันเก็บรักษาไม่ดื่มเหล้าไม่สุราไม่เที่ยวซื้อเธอรู้จักจิตหอมรอมริบนี่มันก็ตั้งตัวได้ขยันหาขยันเก็บรักษาไม่รู้จักคบคนดีอย่าไปคบคนชั่วคนที่พาไปดื่มเหล้าไม่สุราเล่นการพนันเว้นให้ไกลที่โบราณท่านว่าเว้นหมาให้ห่างศอกเว้นหยอกให้ห่างยาเว้นพาราให้ไกลตั้งแสนด้วยเว้นทุกจะไปทุกข์คือสักนิดต้องเว้นจากการคบคนไม่ดีให้รู้จักคบกันในกัลยาณมิตรคือคนดีแล้วก็ต้องรู้จักประหยัดมีเกินใช้ไม่เกินใช้คนนี้เรียกว่าการงานทางโลกและเพื่อประโยชน์อย่างนี้ส่วนการงานทางธรรมนั้นไม่เกี่ยวกับงานที่พุทธบริษัททั้งสี่จะต้องช่วยกันทำช่วยกันส่งเสริมช่วยกันทนุบำรุงช่วยกันรักษาเพื่อให้พระศาสนาเจริญรุ่งเรืองเป็นประโยชน์แก่จิตผลแก่บุคคลทั่วไปเป็นแง่แก่การศึกษาคือการงานเกี่ยวกับปริยัติปฏิบัติปฏิรูปปริยัติแปลว่าการศึกษาเรียนถ้าว่าตามหลักศาสนาแล้วมีอยู่9อย่างหนึ่งอาณาปริยัติเราเรียนรู้ข้อห้ามต่างๆเป็นห้ามในฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นต้นสองสังวรปริยัติเราเรียนรู้วิธีการรักษาศีลให้ดีไม่ให้ขาดตกบกพร่องไม่ให้หลางพล้อยสามยถาปราทปริยัติเรียนรู้ถึงความผิดความบกพร่องต่างๆทางกายทางวาจาเพื่อหาวิธีป้องกันและแก้ไขต่อไปทั้งสามข้อนี้ย่อลงมาก็ได้แก่ภาวนาคือศีล 5 ศีล 8 ศีล 12 และ27อันนี้เป็นภาวนาปิฎกภาวนาปิฎกนี้มีหนังสือเป็นพระไตรปิฎกที่8เล่มมีคำสั่งสอนอยู่ทั้ง 21,000 พระธรรมขันธ์แต่ไม่ย่อแล้วก็คือศีลนั่นแหละเป็นภาวนาศีลจะมีหน้าที่รักษากายวาจาให้เรียบร้อยปราศกิเลสต่างๆที่จะออกมาทางกายกับทางวาจาโวหารปริยัติเรียนรู้ทำนองโวหารคือมีนิทานมีตัวอย่างเล่าให้ฟังแล้วยกธรรมะมาแสดงแทรกแต่น้อยเพื่อให้ผู้ฟังไม่เบื่อจำง่ายเพลิดเพลินสนุกสนานในธรรมะเรียกว่าเด็กฟังได้ผู้ใหญ่ฟังดีแต่ชิ้นบัญชีฟังดีทั้งนั้นที่เล่านิทานขึ้นจากที่บายสามัคคีแต่ยกหนึ่งนกกระจาบหนึ่งต้องกินอาหารที่ถึงนาในทานเอาตะข่ายตลอดหน้านกดอกบินเพชรพร้อมกันเลยเอาตะข่ายแขนรอดไผ่ปลอดภัยทุกตัวเพราะอะไรเพราะสามัคคี
ต่อมาวันหนึ่งนกตัวนั้นทะเลาะกันแต่เกิดการให้ถ้าฉันไม่ยินเธอตายตัวนั้นก็อวดตัวนี้ก็อวดดีวันหนึ่งไปลงกินข้าวเขาในทานเอาตะไคร้ตลอดนู่นไม่พร้อมกันเลยถูกเขาทอดขอบใจลึกเนี่ยเขาแต่สามัคคีอย่างนี้เรียกว่าโวหารปริยัติเป็นจำนวนเท่าเศษยถานุโวปริยัติเรียนวิธีแสดงวิธีสอนโดยอนุโลมตามจิตของผู้ฟังตามเรื่องที่สอนกันเช่นเมื่อมีผู้มาเล่าถึงเรื่องไรมาฉะนั้นหนทางพระพุทธองค์ก็ยกเรื่องนั้นเป็นเหตุแล้วก็เถิดอย่างนาในทางนอกเถิดอย่างนาภายในเถิดอย่างแผ่นดินภายนอกแผ่นดินภายในมีขันธ์ห้าเป็นต้นสามทิฏฐิเวทนาปริยัติเรียนรู้วิธีแก้ข้อข้องใจสงสัยของผู้ฟังเช่นมีผู้ฟังสงสัยเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์มรรคผลนิพพานพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงเรื่องนั้นพร้อมทั้งตัวอย่างให้เห็นเป็นต้นทั้งสามข้อนี้ย่อลงมาก็ได้เกิดพระสูตรย่อลงมามีหนังสืออยู่ถึง25 เล่มมีคำสอนอยู่ถึง21,000 พระธรรมขันธ์มีอยู่5 คัมภีร์ทีในสังฆังโขทีปณิกายมัชฌิมนิกายที่นิกายเป็นต้นก็ว่าแล้วถึงจะมากในก็เหลือข้อเดียวคือสมาธิมีหน้าที่ปราบกิเลสกลางคือนิวรณ์ทั้งห้าพอจะในรูปเสียงเป็นรสโผฏฐัพพะเป็นต้นมีเรียกว่าทั้งหมดทั้งเศษทีนี้ปรมัตถปริยัติเรียนรู้ถึงเรื่องจิตจิตสุขนิพพานในตัวของมนุษย์ที่มีจิตที่ดวงโดยย่อมี89พิจารณา121ตัวตัวสุขมีอะไรอยู่52 ดวงรูปอยู่18นิพพานเลยเราเรียนอย่างนี้เรียกว่าเรียนปริยัติปรมัตถปริยัติเรียนรู้ปรมัตถธรรมะที่มีประโยชน์อย่างยิ่งสองยถาธรรมะปริยัติเรียนรู้สภาวธรรมที่เกิดขึ้นพร้อมกันดับไปพร้อมกันขึ้นขันธ์ห้าเป็นต้นตัวอย่างขณะที่โยมได้ยินเสียงอาตมาเทศมีขันธ์ห้าเกิดหรือยังเกิดแล้วขันธ์ห้ามันเกิดทางไหนเกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดเมื่อไรเกิดเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งเช่นขณะอาตมาเทศโยมได้ยินเสียงขันธ์ห้าเกิดหรือยังเกิดแล้วตรงไหนเป็นรูปเสียงของอาตมากับหูโยมเป็นรูปในรูปขันธ์แล้วเมื่อโยมได้ยินเสียงอาตมาสบายใจนี่เป็นเวทนาขันธ์แล้วโยมจำได้ว่าอาตมาเทศเรื่องมงคลชีวิตนี่เป็นสัญญาขันธ์ตรงนี้เห็นว่าอาตมาเทศดีหรือเทศไม่ดีเทศช้าเทศเร็วเข้าใจไม่เข้าใจมีสังขารขันธ์ผู้ที่ได้ยินได้แล้วในวิญญาณที่จิตครบ5 ขันธ์พอดีอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี้ทั้ง5เกิดเนี่ยมันก็ดับแล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทางตาก็เหมือนกันหูกับตาเป็นรูปเราเห็นแล้วสบายใจเป็นเวทนาขันธ์จำได้เป็นสัญญาขันธ์แต่เห็นว่าสีนั่นดีไม่ดีทั้งขันธ์ผู้ที่เห็นวิญญาณครบ5 ขันธ์พอดีแล้วตาหูจมูกได้กลิ่นหอมเหม็นก็เหมือนกันขันธ์ห้าเกิดแล้วตรงไหนเป็นรูปกลิ่นกับจมูกเป็นรูปเมื่อได้กลิ่นแล้วสบายใจเป็นเวทนาจำได้เป็นสัญญาแต่เห็นว่าดีไม่ดีเป็นสังขารผู้ที่รู้วิญญาณผู้ที่ได้สิ่งวิญญาณลิ้นได้รสก็เหมือนกันลิ้นกับรสเป็นรูปเมื่อได้รสไม่ชอบใจเป็นเวทนาขันธ์จำได้เป็นสัญญาขันธ์แต่เห็นว่ารสเนี่ยอะไรดีไม่ดีเป็นสังขารขันธ์ผู้ที่รู้เป็นวิญญาณกายถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งขันธ์ห้าเกิดแล้วขึ้นขณะนี้โยมนั่งอยู่กับเก้าอี้คนโยมกับเก้าอี้เป็นรูปเมื่อถูกแล้วสบายใจเป็นเวทนาขันธ์ถ้าถูกแล้วไม่สบายจิตขึ้นนั่นเป็นเวทนาขันธ์ต้องให้เห็นว่านั่งคนนี้ดีไม่ดีเป็นสังขารขันธ์ผู้ที่รู้ว่านั่งมันก็ทุกข์ก็พ้นเป็นวิญญาณขันธ์ในขันธ์นี้มันเกิดอยู่อย่างนี้เนี่ยทางตาก็เกิดแต่ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็เกิดได้เราเรียนอย่างนี้เรียกว่ายถาธรรมะปริยัติเรียนรู้ธรรมะที่เกิดขึ้นพร้อมกันดับไปพร้อมกันมีขันธ์ห้าเป็นต้นสามนามะโรกะปริเฉทปริยัติเรียนวิธีแยกรูปกับนามพิจารณารูปนามเช่นตาเห็นรูปข้างหนึ่งรูปนามเกิดแล้วหูกับตาเป็นรูปเห็นเป็นนามหูได้ยินเสียงข้างหนึ่งรูปนามเกิดแล้วเสียงกับหูเป็นรูปได้ยินเป็นนามจมูกกับกลิ่นเกิดขึ้นข้างหนึ่งรูปนามเกิดแล้วกลิ่นกับจมูกเป็นรูปรู้กลิ่นเป็นนามลิ้นกับรสยาทานอาหารเวลาลิ้นกับรสกับทุกกันขันธ์ห้าเกิดแล้วตรงไหนเป็นรูป
ลิ้นกับรสเป็นลูกรู้รสเป็นหนามนั่งตรงนี้กายถูกต้องเป็นด้านอันแข็งอะไรถูกเป็นลูกเลือดถูกเป็นหนามไม่รู้จะรูปจะนามแยกเอาอย่างนี้ให้เห็นคนไม่เป็นคนเห็นคนสักแต่ว่ารูปกับนามอย่างนี้เรียกว่านามะโอปะปริขีทปริยัติเป็นวิธีปฏิบัติสมถะเพราะฉะนั้นทั้งสามข้อนี้ย่อลงมาก็เลยเกิดพระอภิธรรมพระอภิธรรมมีหนังสือ12 เล่มมีคำสั่งสอนอยู่ถึง42,000 พระธรรมขันธ์ย่อให้สั้นเหลือข้อเดียวคือปัญญามีหน้าที่ปราบกิเลสละเอียดคือในใจนี่เรียกว่าปริยัติเราเรียนอย่างนี้ก็ใจฟังก็คือพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมนั่นเองส่วนปฏิบัติมีอยู่3คือปฏิบัติขั้นต้นในการให้ทานบูชาด้วยดอกไม้ถูกเทียนรักษาศีลฟังธรรมเรียนธรรมะไหว้พระสวดมนต์เป็นต้นอันนี้เรียกว่าปฏิบูชาเหมือนกันปฏิบูชาเหมือนกันจะเป็นขั้นต้นปฏิบัติขั้นกลางก็ได้แก่การเจริญสมถะกรรมฐานปฏิบัติขั้นสูงก็ได้แก่เจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่เรียกว่าปฏิบัติปริยัติก็คือการเรียนปฏิบัติก็คือลงมือทำเรียนให้รู้ดูให้จำทำให้จริงทุกสิ่งสำเร็จแน่ทีนี้ส่วนปฏิเวทมันอันเป็นตัวผลศาสนาต้องมีหลัก3 ประการปริยัติปฏิบัติปฏิเวทคนจะเรียนศาสนาให้รู้จริงต้องเรียนทั้ง3 ขั้นถ้ามีแต่ปริยัติอย่างเดียวก็ไม่ไหวเหมือนคนหัวโตหายหรือเหมือนคนไม่ทำลายยาเขาว่าเผาวันเปลี่ยนกันใน2 เข็มโดยทำไก่หัวให้เหนือเป็นยาแก้โรคหืดดีนักเลยเพราะเราได้แต่ทำลายยาไม่เคยไปร้านแต่คนโตหรือร้านที่ไหนซื้อยามันต้นเลยโรคเราก็ไม่หายดังนั้นปฏิบัติจึงต้องลงมือทำเหมือนซื้อยามาต้นรับประทานโรคก็หายนั่นเหมือนปฏิเวทนั้นปฏิเวทมี3คือปฏิเวทขั้นต้นได้เกิดผลของการปฏิบัติขั้นต้นทำให้บุคคลได้รับความรู้ทำให้บุคคลได้รับความสุขกายสบายใจทำให้บุคคลได้รับความมั่นคงสมบูรณ์ทำให้บุคคลได้รับความสมานสามัคคีกันเมื่อต่อสายทำไมขันมีสติโลกสวรรค์เป็นอยู่ตรงนี้นะอันนี้เป็นผลขั้นต้นผลปฏิเวทขั้นกลางคือผลของการปฏิบัติขั้นกลางสามารถข่มนิวรณ์5มีการมาชนะพยาบาทเป็นต้นไว้ได้ด้วยอำนาจของฌานเมื่อต่อสายทำไมขันสามารถจะไปเกิดธรรมโลกก็ได้ปฏิเวทขั้นสูงได้เกิดผลของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานทำลายกิเลสให้สิ้นไปจากขันธ์สันดานตามขั้นแห่งมรรคทั้ง4คือโสดาปัตติมรรคสกิทาคายมรรคอนาคามรรคอรหัตมรรคเมื่อมรรคเกิดแล้วผลก็ต้องเกิดติดต่อกันมาทันทีไม่มีอะไรมาขั้นในระหว่างได้การงานอากูลข้างมีลักษณะเป็นอย่างนี้คือตาติตะมะตาติตะมะมีไว้ทำให้เสียเวลาไปซึ่งควรจะเสร็จภายในชั่วโมงนึงทำสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงจึงจะเสร็จนี้จะเป็นการงานที่อากูลทำไมจึงเสร็จอย่างนั้นก็เพราะทำไม่จริงทำข้างทำเล่นอย่างนี้จะเป็นการงานอากูลได้แทนที่จะทำด้วยเวลาเพียงนิดหน่อยทั้งหมดอะไรก็ได้กินเวลาตั้งนานอย่างนี้จะเป็นงานอากูล2อัตติรูปกรณะทำให้สมควรที่ไม่เหมาะสมแก่ทรัพย์ที่ตนจะถึงได้หรือที่ได้แล้ว2อัตรณะไม่ตั้งใจทำจริงไม่ตั้งใจทำคือทำเล่นทำพอขอไปทีคือทีละกรณะทำย่อหย่อนที่ทำอย่างคนเกียจคร้านสักการะที่วัฏภาคังทุกคิดตลอดหลับทั้งวันอย่างนี้เลยงานต้องอาคุณเนาะวัดปินหิตูกาตุงนะอุทธะตุกลางคืนก็ไม่ลุกขึ้นทำการงานกลางวันก็หลับกลางคืนก็นอนอยู่ก็ถ้าอย่างนี้งานก็ต้องอาคุณเนาะข้อที่7นิจจะการสุรามัตโตเมาสุราเป็นนิจอันนี้ก็การงานอาคุณคนที่เมาแล้วในสุราดูมากทำการทำงานไม่ได้อาคุณงานก็ข้างเคยมีคนหนึ่งแต่ก่อนเป็นตำรวจมีลูกถึง5 คนเมาแล้วการงานเสียหมดนายจะเอาออกจากงานก็สงสารเด็กก็มีตั้ง5 คนไม่รู้จะอดจะอยากแค่ไหนเพราะว่าการงานไม่ได้เรื่องพอเมาแล้วเสียหมดเสียการใช้งานหมดเลยนายแต่ต้องสงสารทั้งเกิดที่หน้าไม่รู้จะทำอะไรเอาไปกับมือกับตัวนะในเดือนนึงเลิกไม่ได้เลิกไม่ได้หนักไปกับเก่าก็เลยจับมาหาประเดชประคุณท่านประคุณที่บรรธรรม
ท่านก็เรียกอาตมาไปไปช่วยหน่อยอาตมาให้นั่งกรรมฐาน29 วันท่านผู้นี้พอเลิกกรรมฐานแล้วเลิกเหล้าเด็ดขาดไม่เคยแตะต้องอีกเลยนี่แหละคนเราถ้าหาบาปเห็นว่าเลิกอย่าเจอเลยถ้ายังหาไม่เห็นว่าเลิกไม่ได้หาจะไปเทศไงเราจะไม่เลิกถ้าหายังไม่เห็นแต่ถ้าเห็นว่าเป็นบาปจะเลิกทั้งถ้ามาเห็นแล้วก็ยังเลิกไม่ยากจะมีวิธีใดเนาะให้เห็นมันต้องเห็นด้วยปัญญาไม่ใช่เห็นด้วยธรรมดานี่แหละงานอาคมกับต้องเหตุ5 ประการนะแต่วิถีอาชีพเสริมโดเป็นนักเลงหญิงเป็นนักเลงเที่ยวกลางคืนเป็นนักเลงเล่นการพนันเป็นต้นนี้จะทำให้งานอาคมข้อที่9อาโสเป็นคนเกียจข้ามนอนอืดนอนตื่นสายนอนอยู่ที่เกียจข้อที่10เลโสอ้างเล็กต่างๆนานาอ้างว่าน้ำนักอ้างว่าร้อนนักอ้างว่าหิวนักกระหายนักยังใช้อยู่เย็นน้อยบ้างก็เรื่องไม่สบายบ้างนิดหน่อยก็มาอ้างแต่คนอยู่ที่เกียจคนไม่เอาถ่านงานจะเอาคนกับเหตุอย่างนี้แหละนี่แหละท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายพระพุทธเจ้าบอกว่าการงานเป็นข้างๆเป็นมงคลกับชีวิตเราทำให้การงานของเราเสียหมดฉะนั้นลักษณะของงานอาการงานข้างๆงานอาโกนก็เป็นอย่างที่กล่าวมานี่แหละแล้วทำอะไรจึงจะไม่อาโกนล่ะการงานไม่อาโกนไม่ข้างๆมีลักษณะอย่างนี้ไม่ทำให้เสียเวลาต้องใจทำให้มันคุ้มกับเวลาที่เสียไปให้ถือว่าเวลามีค่ามากที่สุดทำเหมาะพอควรแต่ทรัพย์ที่ตนจะถึงได้แล้วได้มาแล้วอย่าให้เกินขอบเขตบางคนไม่มีเงินมีทองไปกู้หนี้ยืมสินมาทำก็จนหมดเนื้อหมดตัวเลยต้องคัดซื้อพนักงานไปตรงนี้นี่มันเกินฐานะข้อที่3ทำไม่ย่อหย่อนทำอย่างสุดความสามารถไม่เห็นแก่หมายเกิดร้อนทำจนให้เป็นเหมือนหญ้าคือตากแดดก็ได้ตากฝนก็ได้ฝนมันคือตะมันที่ว่าโยจะสีกันจะอินหันจะติมาทิโยนะมันยติกะรังโสริสกิจจานิโยสุขานวิหายติผู้ใดทำการงานตามหน้าที่ของลูกผู้ชายไม่สำคัญหนาเลยร้อนยิ่งไปแต่ยากผู้นั้นย่อมไม่เสื่อมจากคนสดคือตั้งใจทำจริงๆไม่เห็นจะหลับนอนจนเกินไปเพราะคนนอนมากได้งานน้อยงานอาโกนงานข้างๆที่โบราณเขาว่างานน้อยใช้บ่อยเงินหมดเงินมีหน้าสดเงินหมดหน้าห้องงานก็ได้เนาะใช้บ่อยมันก็หมดเงินมีมันก็หน้าสดหน้าใสเงินหมดไปมันก็หน้าห้องถูกหลักไหมหรือมันจะเป็นลมโคสาเคยเขียนไว้งานน้อยใช้บ่อยเงินหมดเงินมีหน้าสดเงินหมดหน้าห้องที่เกียรติก็เป็นแมลงวันขยันเป็นแมลงทุกข์คนที่เกียรติมันไม่แมลงวันในตามตัวของมันเหมือนแต่ตามเขาดีเขาดูดหัววะของส่วนแมลงทุกข์มันหวานทุกข์ของชาติข้อที่5ไม่หลับทั้งวันเพราะคนมักงานกลางวันไม่ลุกขึ้นทำการงานทั้งกลางคืนและกลางวันไม่สามารถจะครองเรือนได้สมดังคือขนาในว่านักที่วางโศกแต่ที่เลยนะรับจริงอุทานะเทศนานิจังมัตตูในเสริมดูนะสัตตาอาวสิตุงครังเพิ่มนักวัดในกลางวันเป็นปกติกลางคืนก็ขี้เกียจทุกคนทำงานเมาสุราเป็นนิดเป็นนักเลงไม่สามารถครองเรือนได้แต่คนเมื่อหลับมันก็เป็นอย่างนี้คนไม่หลับมันก็ดีขึ้นข้อที่6กลางคืนก็มันลุกขึ้นทำการงานข้อที่7เมื่อเมาเป็นนิดข้อที่8เมื่อแสวงหาอวัยวะมุขคือไม่เป็นนักเลงหญิงนักเลงเที่ยวกลางคืนนักเลงเล่นการพนันเป็นต้นข้อที่9ไม่เกียจคร้านข้อที่10ทำถูกการเวลา11มีความเพียรทางกายทางวาจาและทางใจ12ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเพียร13ไม่อ้างเล็กต่างๆ14มันหามันเก็บรักษาให้เพิ่มเป็นวัฒนายิ่งขึ้นขึ้นใจติดตัวจนตัวฉะนั้นไม่การงานไม่อาเกินข้างๆก็ต้องมีลักษณะอย่างนี้ไม่อาเกินข้างๆก็เป็นมงคลทีเดียวทำให้เศรษฐกิจของตัวครอบครัวประเทศชาติดีขึ้นทำให้เป็นคนร่ำรวยมากขึ้นสมบูรณ์แล้วนึกถึงประเทศญี่ปุ่นถ้าจะทำงานนอกบ้านเสร็จแล้วกลับมาในบ้านทานอาหารเสร็จพ่อแม่ลูกพากันไหลไม่กินกันใช้จัดมาเมืองไทยของ20 บาทคนไทยแต่ซื้อเป็นเพราะเราซื้อจะทำบุญบ้างซื้อไปใช้บ้างมาให้คนขยันอุดฐานตาเป็นประตูทำนั้นคนขยันก็หาเงินได้แต่พุทธเจ้าเทศน์อย่างนั้นเป็นหลักคำจริงเหลือเกิน
ทำให้คนมั่งคั่งสมบูรณ์ร่ำรวย3ทำให้ได้รับความสุขกฎของคฤหัสถ์4ประการ1จะเกิดเพราะความมีทรัพย์1จะเกิดเพราะจ่ายทรัพย์บริโภค1จะเกิดแต่ความไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใคร1และจะเกิดจากการงานที่ปราศจากโทษ1คือเป็นจุดถึงของอันเป็นคนตรีอารชนนี่แหละคือการงานไม่เอาเป็นก็เป็นประโยชน์เป็นมงคลอย่างนี้ข้อที่5เป็นปัจจัยต่อเอาบุญกุศลอื่นๆอีกเช่นต่อเอาทานต่อเอาศีลต่อเอาภาวนาได้โดยไม่ยากเลยเพราะได้เสบียงได้ที่พึ่งอาศัยอันประเสริฐเกิดก่อนกันภายในอบายภูมิ8มีสติเป็นจิตใจในดังหน้าก็ถ้าวาสนาบารมีแก่กล้าสามารถจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานคือจะเป็นอุปนิสัยปัจจัยในภพชาติต่อๆไปในเมื่อยังไม่ถึงผลนิพพาน11เป็นผู้ไม่ประมาท12นักปราชญ์ยกย่องสรรเสริญ13ไม่เห็นห่างจากประโยชน์3 14มีนามว่าเป็นคนดีเพราะมีมงคล10คนประพฤติ9ตัวอย่างประกอบอธิบายในเรื่องในมงคลนี้คือเรื่องตุลกะเศรษฐีในอดีตการพระโพธิสัตว์เป็นเศรษฐีผู้ตุลกะในกรุงพาราณสีเป็นผู้รู้นิดทั้งปวงวันหนึ่งท่านตุลกะเศรษฐีนั้นไปยังพระราชสำนักพบหนูตายตัวหนึ่งในระหว่างถนนกล่าวว่าคุณระบุผู้มีจักษุถือเอาหนูตัวนี้แล้วสามารถเลี้ยงดูภรรยาและประกอบการงานได้บุรุษสนใจคนหนึ่งเป็นคนใช้ของท่านเศรษฐีนั้นเมื่อยินคำนั้นจึงถือเอาหนูตัวนั้นจำหน่ายในตลาดเพื่อประโยชน์แก่แม่ในสัปดาห์กันนิดหนึ่งซื้อน้ำอ้อยถือหม้อน้ำเดินไปให้น้ำอ้อยน้ำเดินแก่ช่างดอกไม้ให้ดอกไม้แก่เขาคนละกันวันต่อมาปฏิบัติโดยทำนองนั้นอีกเขาขายดอกไม้ได้เงิน8 กหาปณะขายฟืนได้เงิน16 กหาปณะโดยทุนทรัพย์เพียงเท่านี้บุรุษคนนั้นก็พยายามติดต่อกับพ่อค้าม้าพ่อค้าเรือระยะ4 เดือนเขาได้เงินประมาณ200,000เขาให้ทรัพย์ส่วนหนึ่งแก่ตุลกะเศรษฐีเพื่อแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีเพราะบอกเรื่องที่เป็นมาทั้งหมดให้แก่เศรษฐีก็เขาก็บอกเรื่องที่เป็นมาทั้งหมดให้แก่เศรษฐีทราบเศรษฐีคิดว่าเด็กคนนี้ช่างเด็กคนนี้เด็กดีคนนี้หาได้ยากบัดนี้ในควรที่เราจะให้เด็กคนนี้ทำการรับใช้เราจึงยกธิดาให้เกิดเขาต่อมาก็ได้รับตำแหน่งเศรษฐีแทนท่านตุลกะเศรษฐีนั้นต่อไปนิทานเรื่องนี้เที่ยงเห็นได้ดังเด่นชัดแล้วว่าคนหมั่นคนขยันทำความเหมาะพอควรทำการงานถูกตามกาลเทศะทำการงานไม่ทั้งไม่อาโกนย่อมเลยครับที่เป็นโลกิยะโดยไม่ยากนะด้วยประการฉะนั้นเรื่องพระจิตตมหาเถระมหาเถระนั้นทำกับพิกาไว้ในใจว่าเราจะอยู่ด้วยอิริยาบถ3ที่ยืนเดินนั่งทำความเพียรจะไม่ยอมนอนเวลาง่วงนอนเอาเสื้อกางชุดน้ำให้เปียกขึ้นวางไว้บนศีรษะแช่น้ำประมาณเพียงคอเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อบูชาความเพียรของพระพุทธเจ้าโดยความเพียรของตนเวลาผ่านไป12 ปีจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์เรื่องนี้ก็เชื่อเห็นได้อย่างเด่นชัดแล้วว่าท่านเป็นผู้ขยันหมั่นเพียรไม่ทำการงานฝ่ายปฏิบัติให้อาเกินเพิ่มบารมีอยู่ไม่ได้ขาดไม่ได้ประมาทเลยแม้แต่น้อยเพราะผลแห่งการทำจริงปฏิบัติจริงท่านจึงได้เป็นพระอรหันต์ไม่โลกุตละทรัพย์เห็นตามชนี้นั่นแหละท่านทั้งหลายคือโบราณท่านว่าเรียนให้รู้ดูให้จำทำให้จริงถ้าอย่างนี้การงานก็ไม่อาเกินในทางทั้งโลกและทางธรรมจะอยู่ในสมณะอย่างไรก็ตามฉะนั้นก็สามารถจะรักษาตัวรอดได้นี่เป็นหลักสำคัญมากนะท่านเรียกว่ามงคลทางจิตไว้ที่สาอันเวลาคาวัฒนาจำเริญแต่ตามาบอกว่ามงคลทางจิตไว้ที่สาจะไปที่ไหนก็ไม่ทุกข์ไม่ยากไม่ลำบากเพราะมีมงคลจิตตัวไปแล้วทั้งที่อยู่ในโลกทั้งที่อยู่ในธรรมอยู่ในสถานะใดก็ตามทั้งที่ตั้งอกตั้งใจทำเนี่ยคนเราเนี่ยจะเรียนหนังสือก็ตั้งใจเรียนจะทำการทำงานก็ตั้งใจทำจริงๆจะทำมาค้าขายก็ทำจริงๆจะทำจัดจดทำหยุดยอมอย่างนั้นก็ไม่ดีเคยเห็นบุคคลที่เคยนั่งทางสมบูรณ์นั่นเลยมาแต่ก่อนก็เจอจนไปเพราะความขยันหาขยันเก็บรักษา
สามารถทั้งหมดตั้งตัวได้มีโยมคนหนึ่งเบ่งแรกหาบน้ำขาวหาบละ2 สตางค์ต่อมามีตึกหมายชั้นส่งลูกไปเรียนต่างประเทศนี่ก็เพราะความขยันหาของพ่อของแม่พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าพระตาวินทตูเท่านั้นคนมันคงขยันหาเงินได้ให้ขยันมันก่อเป็นข้าวต้นจิตของคนทุกกระเบียดมีเกียรติค้านเจ๋อเรียนเพียงจังรู้ทำงานหนึ่งประมาณไหนสมเด็จพระสัตรีถ้าคนขยันก็สามารถเลี้ยงตัวได้แต่ขยันแล้วก็อย่าเที่ยวอย่าเล่นนะว่ารู้จักหาต้องรู้จักประหยัดเพื่อไม่มา100ใช้ซื้อ200มันก็ดูไม่ไหวนะต้องเข้าใจคนที่ไม่ถอยจากสัจธรรมเขาเกียรติค้านเขาจิตไม่คิดท้าไม่สุขัดแบบเป็นสัมปัญญาขาดพิชาขาดทรัพย์ขาดทั้งนิดที่สงสัยสะท้อนสะท้อนที่พระอิทธิทรงขยันมั่นในจิตด้วยจากทางสร้างเป็นลบผลพิษจนเลยสัพยิบพิทาสง่าพร้อมการเรียนเพียรยิ่งเนื้อเกิดชมรู้รู้เลิกเกิดที่การตามเพราะรู้การจิตผิดผลงานโชว์ทรัพย์สมบัตินางทรัพย์เพื่อองค์ในโชคของให้สุขเกินตอนนี้เราจะเห็นว่าเป็นคนของความขยันทั้งนั้นถ้าคนขยันก็จะเป็นอย่างนี้การงานก็ไม่ทางการงานก็ไม่เอาโกนทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ดีเพราะฉะนั้นสมควรที่เราท่านทั้งหลายจะพากันเป็นคนขยันสอนลูกสอนหลานให้เป็นคนขยันให้เป็นคนทำการงานในทางไม่เอาโกนอย่างนี้ก็จะหักนิสัยให้เป็นคนรู้จักประหยัดให้รู้จักอดออมให้รู้จักถนอมทรัพย์สมบัติให้รู้จักสร้างฐานะสร้างตัวเองให้ประมาทมัวเมาให้ล้มละลายลงไปในอบายมุขหามีการพนันโดนเหล้าและสุราเป็นต้นต้องมีศีลมีธรรมะมันก็ดีได้มีคนหนึ่งแต่ก่อนไม่เคยเชื่อพระว่าคนจะบริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยโภคะทรัพย์พระศีลเป็นไปไม่ได้ต้องต่อมาทดลองดู5 ปีเท่านั้นเองรักษาศีล 5เป็นนิดไหวพระสวดมนต์และการงานก็ดีขึ้นโดยลำดับแล้วก็มั่งคงสมบูรณ์ได้แต่ก่อนบ้านก็มีอยู่รถก็มีใช้จากระยะ5 ปีมาถือศีลถือธรรมะปฏิบัติขยันหาเงินทองเข้าโดยสุจริตธรรมบ้านก็มีคนดินก็มีรถก็มีเงินก็เหลือใช้นี่คือผลของความขยันของมนุษย์เราและผลิตจากสร้างคณะสร้างตัวเองไม่ใช่ได้มาแล้วเอาไปเล่นโบกเล่นไถ่เล่นการพนันหมดเหมือนโยมผู้หญิงคนหนึ่งมาเล่าให้อาตมาฟังคนเดียวพ้นสามีดีฉันมีลูกกันแต่ขาดเพียงโยมอยากได้เงินเดือนออกเอาไปให้แม่หมดนี่หายากไม่ใช่อย่างนั้นเพียงไงเอาไปให้แม่โถงหมดอย่างนั้นใช่คือจะให้แม่โถงหมดนะไม่ใช่ให้แม่จริงๆอย่างนี้ก็ไม่ดีนะญาติโยมนะเราก็พากันอยู่ในศีลเป็นในธรรมเราก็จะเป็นคนดีลูกของเราก็จะว่านอนจะง่ายการงานเราก็ไม่ทำทั้งอาโกนมันก็เป็นมงคลชีวิตติดตัวของเราไปทุกคนทุกแห่งเป็นอย่างนี้ก็เพราะธรรมะธรรมจารีสุขังสุติคนประพฤติธรรมก็อยู่เป็นโสธรรมโมหะวีรักติธรรมจารีกับตังนั้นตังยวัตตาโลธรรมะอย่างมาคุ้มครองปกป้องรักษาบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมะนั้นรับใหญ่ในฤดูฝนเห็นไหมการมีธรรมะก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละถึงแม้จะไม่เลิศเผลแต่มันก็ดีอย่างเย็นไปอย่างสบายเยือกก็ดีแล้วนะเกิดมาเป็นมนุษย์เราก็หาความสุขกันเท่านี้ก็พอแล้วมนุษย์สุขของสุขเมืองมนุษย์ก็เกิดเพราะความมีทรัพย์ดังกล่าวมาทุกไปสุขของสุขทุกสุขของเทวดาฌานสุขของสุขของผู้เจริญสมถะวิปัสสนาสุขของสุขของผู้เจริญวิปัสสนามรรคสุขของสุขของผู้เจริญมรรคสีพระสุขของสุขของผู้เจริญสันตินิพพานสุขของสุขในธรรมทางนี้จะเอาสุขอย่างไหนเนาะจึงจะถาวรแต่ในทางโลกมันไม่แน่นอนหรอกมีมันก็เสื่อมได้บางทีมีทองเนื้อเพียงแค่คอทองคำติดอยู่ในคอมันก็เกิดโทษแล้วโจรจะร้ายหินก็อาจจะกระชากเอามาให้กับข้าเจ้าของตังก็ได้เวลาจะว่าของดีอยู่กับมันน้อยของเก่าอยู่กับทองคำมีเพราะว่ากันมานานในสมัยนี้ถูกแล้วนะของดีอยู่กับหมาน้อยของเก่าอยู่กับทองคำหมาน้อยมันเป็นปุ๋ยให้ปลาเด็กอีกกินก็ได้เพราะว่าทองคำนี่เดี๋ยวนี้มันเป็นโทษเลยทั้งให้คนมีโทษเอาของพอไปนอกบ้านเขาเห็นไม่ได้แล้วโจรผู้ร้ายเห็นมันโดนกระชากมาให้กระตุ้นยิงอะไรเนี่ยมันตายเพราะทองคำนั่นแหละของข้าเจ้าคือข้าเจ้าของไม่อยู่กับทองคำโบราณท่านว่ามาเนื้อท่านสาธุชนผู้ใจต่างๆ
พระธรรมเทศนาตอนนี้มงคลชีวิตเป็นกันที่9สมควรแก่การเวลาแล้วขอยุติก็เพียงเท่านี้เทศนาตระเวสมุนาวาจารการเป็นดีสิ่งสุดพุทธิเรื่องแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้พระพุทธเจ้าในตาวินะด้วยในศาสนาขึ้นโดยชีวัฒนตรัยอธิภูมิโดยเกิดว่าจะเป็นสมบัติในวัฏจิตธรรมานิสการะบูชาที่ต่างๆได้เป็นขึ้นมาพอจะมาเรียนกันเป็นภาระปัจจัยแต่ต้องในสายว่าเพียงทุกคนหน้าอยู่ยันเป็นสุขให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยเจริญด้วยเกิดอายุวันนี้ศึกษาธรรมะแต่ที่ท่านธรรมสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมมันเป็นให้ผลทุกข์ถึงแม้จะเป็นเคยบนสายคือมาสร้างบริหารด้วยเป็นทุกข์ท่านเทินยังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง
เทศนาการเขียนการค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่ชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันงานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดี
นักเผยแผ่จึงเปรียบเสมือนหมอที่วินิจฉัยโรคแล้วค่อยๆทดลองยาเมื่อเห็นว่าให้ยาถูกโรคก็คอยดูแลไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนตามขึ้นมาอีกหมอต้องไวต่อการเรียนรู้เรื่องโรคและวิธีรักษาโรคฉันใดพระสงฆ์ซึ่งเป็นเสมือนจิตแพทย์ของสังคมก็ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและวิธีบำบัดโรคที่มากับโลกฉันนั้นถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์มาแล้วฮะสักครู่หนึ่งครับ
เดินทางจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่ ก็ขออนุญาตนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงที่หลายๆท่านกำลังปรับช่วงเวลากันอยู่เดอะเฮียนครับคุณกำลังฟังสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมนี่คือรายการเดอะเฮียนนะฮะออกอากาศเป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับนะก็เป็นรายการธรรมะวาไรตี้ฐานประจำการของพวกเราอยู่ที่วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ฮะนะครับวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้ทำการจัดสดนะกลับไปชื่อรายการเดิมดีไม่ได้โผล่ลงมาหลอน มามั่งไม่มามั่งก็เดินทางจากกรุงเทพมาฮะแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรในเรื่องของการเดินทางเนื่องมาจากว่าก็ไปใช้สิทธิ์นะเนาะนะใช้สิทธิ์ของความเป็นคนไทยเป็นไงบ้างครับนะฮะถูกใจกันไหมในการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะแต่ถูกใจยังไงหรือไม่ถูกใจอย่างไรนี่คือเสียงของความเป็นประชาธิปไตยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีการคือเหมือนกับว่าแบ่งรับแบ่งสู้กันอยู่ว่ายอมรับไหมไม่ยอมรับไหมแต่ว่าก็ให้รู้ไว้ว่าหน้าที่ของเราจบแล้วนะฮะคือหน้าที่ของเราเนี่ยเรารับรู้แล้วว่าเราต้องทำหน้าที่อะไรแบบไหนแต่ในขณะเดียวกันส่วนอื่นๆก็จะเป็นในส่วนของหน้าที่ของหน่วยงานนะฮะ จะหากเรามองว่ามีการทุจริตหรือว่ามีการอะไรก็ตามนะฮะไม่เป็นธรรมนะฮะมันเป็นสิ่งที่ต้องเป็นไปนะฮะด้วยมันมีตัวบทกฎหมายเป็นตัวกำหนดอยู่แล้วนะดังนั้นเราก็รู้ท่านก็รู้เขาก็รู้เพราะฉะนั้นตัวจิตทั้งหมดเนี่ยมันรับรู้หมดนะว่าใครทำผิดหรือใครทำถูกนะฮะหรือใครกลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลอย่าเอาตัวจิตไปแบกตรงนั้นนะฮะท่านจะเห็นนะฮะว่าหลายๆท่านที่รู้สึกว่าไม่พอใจเราก็ไม่พอใจสมมุตินะเราไม่พอใจในสิ่งที่มันเฮ้ยมันจะต้องเป็นแล้วท่านจะทำอะไรได้บ้างนะฮะเหมือนกับงบประมาณไม่ถึงหมู่บ้านเราแล้วเราจะทำไงเอาไปร้องเรียนแล้วก็ร้องกี่ครั้งแล้วมันก็เหมือนไทยยื่นโนติสให้เขมรนะฮะอะไรหลายๆเรื่องแต่ก็เหมือนกับลอยลมนั่นนะฮะนั่นคือสิ่งที่มันเกิดตามเหตุปัจจัยของมันที่ต้องเกิดดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็ให้เชื่อมั่นว่าตัวจิตของแต่ละคนมันจะบันทึกเรื่องราวเอาไว้แล้วท่านจะไปเครียดนะฮะเราจะไปสูญเสียพลังในเรื่องของพลังลบณตรงนั้นได้อย่างไรท่านต้องเข้าใจอย่างครับว่าอย่างผมเนี่ยผมคน Gen X เนาะนะ Gen ก็คือ Generation นะครับส่วนน้องๆปัจจุบันก็จะเป็นเจนต่างๆนะสลับสับเปลี่ยนกันไปซึ่งถ้าเป็นเจนปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยฮะคนเจนปัจจุบันเนี่ยเขาเติบโตมากับเรียกว่าทุกอย่างมันพัฒนามาหมดแล้วยกตัวอย่างเช่นสมัยเราเนี่ยสมัยผมยังมีบางส่วนเป็นทีวีขาวดำผมยังฟังวิทยุยังเปิดเทปคาสเซ็ตนะครับแล้วก็มาเป็น CD นะฮะเป็น MD นะฮะMD ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนฟังเพราะว่ามันจะเป็นสำหรับคือผมมาอยู่เบื้องหลังวงการเพลงเพราะฉะนั้นมันก็เวลาจะไปคอนเสิร์ตที่นู่นที่นี่เนี่ยอย่างศิลปินจะขึ้นเงี้ยมันจะมีเทปคาสเซ็ตเลยเขาเรียก MD ก็เอาไปใส่แล้วก็เล่นนะฮะก็เป็น เหมือนกับเป็นคลอดนตรีเหมือนกับแบ็คพิงค์ที่เล่นนะฮะนะครับแล้วก็ถ้ามีเสียงขึ้นมาด้วยก็เป็นประเภท -1 มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมโตมากับแบบนั้นนะฮะแต่เด็กสมัยนี้เขาไม่ต้องแล้วเขาไม่ต้องไปอะไรมากมายแค่เข้า YouTube แล้วก็คลิกปึ้งนะฮะอยากคุยกันเข้าไป Messenger นะอยากโพสต์เรื่องราว Facebook หรือถ้าจะหาข่าวก็จาก Facebook อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือ
มันมาเบ็ดเสร็จพร้อมแล้วสมัยก่อนถ้าจะดูข่าวต่างประเทศเราต้องดูอย่างน้อยเนี่ยเขาจะบอกอย่างวันนี้วันพฤหัสนะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาณประเทศฝรั่งเศสฟองซัวมิสเตอรองอะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันเป็นข่าวที่ย้อนหลังไปแล้วแต่ปัจจุบันไม่ใช่คลิกปุ๊บมาเลยคลิกปุ๊บมาเลยดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันเป็นการอัปเดตนะฮะเด็กปัจจุบันจึงได้รับรู้ข่าวสารที่เร็วมากแล้วก็อัปเดตทันปัจจุบันนะฮะในขณะเดียวกันเด็กปัจจุบันไร้ความอดทนฮะเพราะเขาทุกอย่างมันมาแบบปัจจุบันทันด่วนแต่ของเราไม่ชีวิตเรารอได้แล้วรอมานักต่อนักถูกไหมฮะถ้าจะคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจะส่งเงินให้ทางบ้านถูกไหมต้องโทรเลขเอาเงินไปเข้าธนาคารเป็นเช็คของขวัญนะแล้วก็ส่งกลับมาโอ้โหหลายเรื่องราวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องฮะเด็กจะไม่รู้แล้วฮะว่าเมื่อก่อนเฮ้ยไปรษณีย์เขามีหน้าที่อะไรวะ ไม่นอกจากส่งของเมื่อก่อนเราต้องการความรวดเร็วในการโทรเลขใช่ไหมฮะเราก็ต้องไปที่ไปรษณีย์คิดเป็นตัวอักษรนะเท่าไหร่นะฮะก็50ถ้า50คำใช่ไหม50คำนี่ผมจำไม่ได้กี่บาทเคยส่งอยู่ 3-4 ครั้งโทรเลขนะฮะก็ประมาณนั้นนั่นคือการรอของเราสามารถรอได้นะเขียนจดหมายส่งกันเงี้ยโอ้โหกว่าจะถึง 3-4 วัน เด็กสมัยนี้ตุ๊ดจบแล้วเมื่อก่อนบอกรักด้วยซองโบตันไปหาดูโฆษณาเก่าๆเขาเขียนนะฮะนัดพบกันเนี่ยมันจะมีซองโบตันไอโบตันที่ใช้อมไม่ใช่เหมือนสมัยนี้นะฮะแล้วเขาก็เอาซองมาฉี่แล้วเขียนข้างในพับส่งให้โรแมนติกโคตรนะฮะอันนั้นน่ะคือสมัยแบบเราแต่เด็กรุ่นนี้ไม่ Messenger ปุ๊บแอปหาคู่มาแล้วนะทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่เห็นเป็นข่าวเขาโทรมากับแบบนั้นนะฮะดังนั้นในเรื่องของการตัดสินใจหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยผมจึงเข้าใจนะว่าเด็กปัจจุบันชอบคือเฮ้ยอันนี้ใช่โดนใจเราเลือกเลยแต่เขาลืมมองปัจจัยที่เป็นที่มันเป็นต้นกำเนิดของปัจจัยอย่างบางอันเอาง่ายๆคือจริงๆก็ไม่อยากเฉลยนะไม่เฉลยว่าเป็นพรรคไหนนะอย่างกรณีล่าสุดก่อนเลือกตั้งบังเอิญว่าเราได้มีโอกาสไปกินอาหารที่โรงแรมแห่งหนึ่งกับผู้ใหญ่นะแล้วมันก็เป็นการประจวบเหมาะว่ามันมีการปราศัยเกิดขึ้นในขณะที่เราอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเราก็ได้ยินผมไม่รู้หรอกไม่ได้เปิดมาดูแต่รู้ว่ามีการพูดคุยว่าอารมณ์ประหนึ่งว่าโอ้ยเชียงใหม่กล่อมง่ายใช้คำนี้นะฮะบอกเชียงใหม่กล่อมง่ายเราก็แล้วเขาก็คุยคือมันมีสามเสียงที่แย่งคุยก็เลยไม่รู้แต่รู้ประโยคนี้เกิดขึ้นแล้วก็โอเคเก็ตนะแต่เราไม่ได้ลงเชียงใหม่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องขับรถกลับไปที่กรุงเทพนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลอาจจะถูกใจหลายๆคนแต่ว่าถ้ารู้ความจริงว่าเบื้องหลังมันประมาณไหนอะไรยังไงเนี่ยผมถึงได้บอกว่าอย่าเอาใจไปวางตรงนั้นมากนะทุกอย่างมันคือมายานโยบายคือภาพฝันปัจจุบันเนี่ยคือความจริงนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการของเขานะจะดีกว่าอย่างวันนี้ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปฮะ เนาะผมก็รีบขับรถขึ้นมาเลยหลังจากที่เสร็จธุระนะฮะก็ขอขอบคุณคุณแพมนะฮะที่คุณแพมส่งปัจจัยมาให้ช่วยอันเนี้ยช่วยซื้ออาหารญี่ปุ่นให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ พอผมกลับไปเยี่ยมคุณแม่ก็ปรากฏว่าบังเอิญก็คือแม่ชอบปลาดิบผมก็เลยแวะซื้อปลาดิบให้นะแต่อาการคุณแม่โดยรวมก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีคุณแม่ผมนะฮะคุณแม่ไม่คุยเลยได้แต่มองแล้วก็เหลือกตานะครับคือจริงๆ
เขาลุกขึ้นมาแล้วเขาสามารถเดินได้นะแต่เขาไม่เดินเลยฮะไม่พยายามลุกแล้วก็เดินเนี่ยประมาณ2 ปีแล้วทั้งที่เดินได้แต่เขาไม่แล้วก็จะนอนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปถึงปุ๊บผมก็คอยแย่แล้วก็คุยคือบางครั้งมันแล้วแต่อารมณ์อ่ะแต่ครั้งนี้พอไปผมดูลักษณะของคุณแม่แล้วนะฮะก็คือดูออร่าเขาด้วยดูอะไรหลายอย่างก็เลยบอกว่าคุณแม่อย่าทำอย่างนี้เลยนะฮะมันไม่ดีกับสุขภาพนะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาได้ยินป่ะนะฮะแต่พี่สาวผมบอกว่าต้องพูดดังๆแล้วก็เหมือนกับตาเขาอะเหมือนจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะคือเหมือนคุณเคยรู้จักโรคตาบอดตาใสไหมโรคตาบอดตาใสเหมือนกับตาแบบกระพริบลืมแล้วก็เหมือนกับเขาไม่เห็นเพราะผมเอามือไปอังอะนะฮะไปอังรอบตาก็ไม่มีการตอบสนองหรือว่าการกระพริบตาตามจังหวะของมือที่มันควรจะเป็นก็เลยบอกว่าคุณแม่มาหาแล้วนะแล้วก็ถ้ามีอะไรก็บอกนั่นน่ะหรือว่าจะมาเชียงใหม่เขาก็ไม่หือไม่อือเขาก็นอนตะแคงหลับอย่างนั้นนะฮะส่วนปลาดิบที่เอามาให้มานะฮะก็เลยเอาแช่ตู้ไว้ก่อนแล้วก็ฝากพี่สาวว่าเนี่ยอันเนี้ย นะฮะก็บอกแล้วกันนะฮะว่าแฟนพันธุ์แท้คุณแม่ FC คุณแม่เขาฝากมานะครับแล้วก็พยายามเต็มที่แหละฮะแต่ว่าครั้งนี้ดูว่าเขาโรยไปเยอะแล้วก็ไม่ยอมพูดคุยผมก็ใจไม่ดีนะแต่บังเอิญว่ามันมีภารกิจที่จะต้องทำที่เชียงใหม่นั่นก็คือ ตอนนี้กำลังขึ้นกุฏิของพระนะฮะคือจริงๆมันต้องทำ2 กุฏิแต่ว่าผมค่อยๆทำก็ตอนนี้ขึ้นไปแล้ว1 กุฏิส่วนศาลากรรมฐานนั้นเหลือแค่บันได2 ขั้นสุดท้ายกับตะขอนะฮะตะขอแล้วก็ไฟแค่นั้นเองจบแล้วนะฮะก็โมทนาสาธุนะฮะกับทุกท่านที่ร่วมบุญมาแล้วก็มีผู้ที่มาปฏิบัติธรรมตอนนี้หลายๆท่านก็เริ่มมาใช้พื้นที่ในเรื่องของการนั่งสมาธิก็ดีใจนะแต่มันยังไม่เสร็จก็เลยแต่ผมจะไม่ไปกวนเวลาเขามานั่งสมาธิพอเขาลุกปุ๊บเนี่ยถึงได้บอกให้น้องที่เขาทำงานค่อยทำนะตรงนั้นก็เลยบอกว่าเวลาคนนั่งสมาธิอย่ากวนเขาเด็ดขาดนะรอจนกว่าเขาเสร็จปุ๊บเราค่อยทำนะที่เหลือค่อยว่ากันก็เป็นอะไรที่ได้ค่อยๆทำนะฮะไปเรื่อยๆนะของวัดฝายหินก็แต่ในขณะเดียวกันใจมันก็ร้อนรุ่มเนาะก็เป็นห่วงคุณแม่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าฮะก็ต้องลงไปนะครับเพราะว่าวันที่21-22เนี่ยผมมีงานแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะอยู่คุณแม่ยาวหน่อยจนกระทั่งวันที่26อันนี้ต้องไปชลบุรีเพราะว่าต้องไปเข้าคอร์สเขาเรียกเข้าคอร์สเตรียมตัวตายมันเป็นคอร์สที่ผมมองว่าผมอยากเข้าอยากรู้ว่าวิทยากรที่ท่านวางรูปแบบในเรื่องของการบรรยายเนี่ยท่านวางแบบไหนซึ่งท่านเป็นพระนะฮะแล้วก็ท่านบรรยายมาทั่วโลกผมก็เลยขอเข้าคอร์สนี้หน่อยปกติไม่เคยเข้านะฮะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วไงแต่ว่าอันเนี้ยเราแค่อยากจะศึกษาว่าท่านสอนอะไรบ้างนะฮะก็เลยขอเข้าตอนที่ต้นบุญธรรมสถานชลบุรีฮะรับจำนวนจำกัดนะฮะถ้าท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปที่Facebook ของต้นบุญธรรมสถานนะฮะแล้วก็หรือว่าเข้าไปที่ดร.กมลพรแล้วก็อินบ็อกซ์ขอสมัครเข้าไปนะฮะ3 วัน 2 คืนฮะ3 วัน 2 คืนแล้วผมพยายามจะกลับเชียงใหม่ถ้าไม่มีอะไรนะฮะจะกลับเชียงใหม่เพื่อให้ทันมาค้าบูชาเพราะต้องทำมโหสีกรรมแต่ถ้ามันไม่ทันจริงผมก็ฝากหลวงพี่โอปอไปแล้วส่วนผมจะทำออนไลน์ก็คือจะทำให้เฉพาะกัลยาณมิตรที่เข้ามาเพราะมันต้องทำหน้าที่ต่อแล้วตรงนั้นนะฮะอันนี้ก็เลยต้องเรียนให้ทราบนะฮะทั้งหมดทั้งมวล
เดี๋ยววันนี้ก็เหมือนเดิมเราก็มาพูดคุยธรรมะกันแล้วก็บังเอิญในหัวข้อเนี่ยในวันนี้ฮะเป็นเรื่องของจิ้งจกตัวหนึ่งกับครอบครัวหนึ่งนะฮะซึ่งกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถามว่ามันต้องได้รับไหมนะฮะแล้วก็ได้รับเนี่ยเพราะว่าบุคคลที่ทำนั้นเขามีเจตนาหรือไม่เจตนาอันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแค่จิ้งจกตัวเดียวนะฮะอันนี้ก็ทิ้งเอาไว้ให้ก่อนนะฮะส่วนในส่วนของภาคธรรมะหรือขออภัยในส่วนของภาคการก่อสร้างก็ยังคงดำเนินการไปเรื่อยๆปัจจัยยังเหลืออยู่ฮะเพราะฉะนั้นไม่มีการขอเพิ่มเติมจนกว่ามันจะหมด นะฮะ แต่ถ้าสัปดาห์หน้าไม่แน่เพราะว่ามันต้องขึ้นกุฏิแต่มันขึ้นโครงแล้วเพราะว่าผมบอกแล้วว่าปัจจัยที่เหลือจะขอไปซื้อเหล็กนะฮะแล้วก็หินปูนทรายเพื่อที่จะทำการก่อสร้างกุฏิด้วยแล้วก็ทำทางขึ้นทุกอย่างทำตามประสงค์แต่ปัจจัยมันเหลือเนี่ยมันก็ต้องทำให้จบก่อนนิดนึงนะฮะผมจะรอให้เหลือสักประมาณ200-300 แล้วก็ว่ากันต่อตอนนี้ไม่มีอยู่นะฮะไม่กวนนะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญบนวัดฝายหินนะครับนะฮะแล้วก็เหตุล่าสุดนี้ตอนนี้มีการพัฒนาเกิดขึ้นในหมู่บ้านก็ดีใจฮะที่ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการพัฒนาหมู่บ้านให้มันดูเนาะ ใช้ได้อีกหน่อยก็คงจะเจริญขึ้นแต่วัดฝายหินหรือว่าบ้านฝายหินเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ต้องเขาเรียกว่าจงใจมานะฮะเหมือนจังหวัดน่านอ่ะเหมือนจงใจไปเพราะมันไปไหนต่อไม่ได้นะครับบ้านฝายหินจึงเป็นหมู่บ้านที่เรียกว่าไกลปืนเที่ยงแต่ในขณะเดียวกันก็ดีใจที่ตอนนั้นพระองค์พาท่านมาเปิดเป็นพระองค์แรกเลยในเรื่องของการวิ่งออกกำลังกายนะฮะก็ตั้งแต่บ้านฝายหินไปจนถึงผาลาดจากผาลาดต่อไปยังดอยสุเทพโอ้โหพระองค์พานี่สุดยอดมากท่านทรงมีพระพรานามัยที่เข้มแข็งแกร่งมากคือเราอะแค่ตัวเราลองแค่เดินขึ้นไปจากนี่แล้วสุดทางก่อนจะถึงผาลาดนะฮะแล้วก็ลงมาผมยังหอบเลยแต่พระองค์ท่านเนี่ยวิ่งอยู่5 รอบขึ้นลงเท่ากับ10 เที่ยวอ่ะโอ้โหสุดอ่ะ นะฮะเก่งมากครับเก่งมากพอตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมาเส้นทางนี้จึงค่อยๆได้รับความนิยมแล้วก็เป็นเส้นทางเดินเทรลอันดับ1ของจังหวัดเชียงใหม่นะก่อนที่กรมป่าไม้จะมาตั้งด่านเก็บตังค์เพราะเห็นคนเยอะนะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ คือเหมือนเห็นว่าคนออกกำลังไม่เสียแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินขึ้นไปเสียผมอะเอาจริงนะมันเป็นเรื่องที่สำหรับผมอายนะคือเรื่องของท่านจะคิดว่าทุกอย่างอะต้องเก็บเงินทุกอนูผมว่ามันไม่ใช่ประเทศไทยการที่เขามาแล้วก็เขามาโปรโมทให้เนี่ยนะฮะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแต่ท่านเก็บ50 บาทเงี้ยต่างชาติ100เงี้ย นะสมมุตินะผมไม่เคยเดินขึ้นไปเลยตั้งแต่บอกว่าเก็บเงินนะฮะนอกจากถ้าท่อน้ำระเบิดพระคุณเจ้าถ้าจะขึ้นไปผมก็จะสนับสนุนเรื่องปัจจัยกลับไปซื้อของนะฮะ คือบางทีผมจะทนไม่ได้นะฮะความอดทนต่ำฮะ อันเนื่องมาจากด้วยความที่เราไม่ชอบความไม่เป็นธรรมสำหรับผมบอกมันไม่แฟร์กับพี่น้องชาวเชียงใหม่คนไทยนะฮะที่ต้องเดินขึ้นไปเพื่อที่จะขึ้นไปบนวัดผาลาดโดยใช้เส้นทางธรรมชาติเป็นเส้นทางเก่าสมัยโบราณที่ชาวบ้านเขาก็ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันแต่ตรงนี้กรมอุทยานซึ่งมาทีหลังเนี่ยนะฮะมาตั้งด่านเพื่อเก็บตรงนี้โดยเฉพาะผมว่าไม่แฟร์กับเขานะฮะคือขอให้มันมีผืนป่าที่แบบเดินขึ้นไปศึกษาฟรีๆบ้างไม่ได้เลยหรือแค่นั้นเลยฮะแล้วผมก็ไม่มั่นใจว่าปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลมันหายไปไหนแค่นั้นอันนี้แค่ตั้งเล่นๆแต่ก็คงจะต้องปล่อยไปนะฮะเพราะมันหลายที่ที่มีคำถามมากมายว่าเฮ้ยเก็บกันเนี่ย
นะแล้วยังไงต่ออย่างกรณีของสารวินเนี่ยใครที่ไม่ใช่ชาวบ้านนะแล้วขับไปปุ๊บต้องเสียเงินนะ500ไม่ให้ขอไป100 บาทต่อคนต่อคันนะฮะซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราบอกกำลังคิดว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยผ่านไปชาวบ้านฟรีแล้วท่านรู้ได้ไงว่าไอเนี่ยไม่ใช่ชาวบ้านหรือไอเนี่ยชาวบ้านนะคือบางทีผมว่ามันระบบมันไม่ค่อยเวิร์กนะเอาตามนั้นจริงๆนะนั่นนะฮะมันต้องมีพื้นที่ผมถึงได้บอกว่ามีบ้างไหมแต่ละหน่วยงานที่แบบขอไม่ทุจริตมั่งมีบ้างไหมอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเขาทุจริตนะหมายถึงว่ากรณีแบบเนี้ยนะฮะที่มันเกิดข้อสงสัยอะไรก็ตามที่เป็นข้อสงสัยแต่ต้องบอกอย่างนะฮะเราประชาชนเนี่ยถ้าเกิดข้อสงสัยพวกเขาจับเลยนะฮะและที่สำคัญประชาชนเนี่ยนะฮะไม่สามารถออกเสียงได้นะท่านจำไว้อย่างมีเรื่องกับใครก็ได้แต่อย่ามีเรื่องกับหน่วยงานราชการเพราะท่านจะเดือดร้อนตลอดเวลา อันนี้เป็นคติซึ่งแต่ละคนเนี่ยบอกกันมาแต่ละรุ่นคำนี้ก็มีผู้ใหญ่อีกหลายท่านน่ะก็บอกผมมาเช่นกันมึงจะไปมีเรื่องกับใครก็ได้แต่บอกไว้เลยอย่าไปมีเรื่องกับราชการ นะแค่นั้นเลยฮะอ๋อโอเคนะเพราะฉะนั้นเวลาอะไรเราก็ให้ความร่วมมือตลอดนะไม่แค่อยากสะกิดจิตสำนึกเพราะว่าคำว่าข้าราชการน่ะนะข้าราชการถ้าท่านสะกดถูกต้องให้ท่านไปดูความหมายคำนี้ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะฮะท่านได้ให้คำจำกัดคำนี้ว่าอย่างไรนั่นนะฮะแล้วครั้งหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสไปสอนที่มหาวิทยาลัยเกิดไปสอนนักศึกษาปริญญาโทนะฮะก็เดินสำรวจตรงคณะนิติศาสตร์ณตรงนั้นของม.เกิกนะฮะตรงบางเขนณตรงนั้นเนี่ยมันมีห้องจำลองซึ่งเป็นห้องพิพากษาข้างหน้านะเขียนไปเลยว่าข้าราชการคือโอ้โหพอผมเห็นนะมันขนลุกเขียนตรงนั้นเลยนะฮะแล้วพอผมเปิดห้องเข้าไปเหมือนเป็นศาลจำลองเป็นห้องพิพากษาจำลองขนาดเล็กซึ่งเหมือนกับว่าเป็นการสมมุติให้ว่าความกันระหว่างน้องๆที่เรียนคณะนิตินั่นนะฮะก็ได้รับรู้ว่าอ๋อเขามีอย่างนี้เวิร์กเนี่ย นะส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีนะนอกจากผมได้บอกยังว่าองค์หลวงปู่คำบ่อที่อดีตเจ้าวาดวัดป่าบ้านตาลหลังจากที่ได้สลายสังขารของท่านแล้วเนี่ยกระดูกท่านเป็นพระธาตุเกือบทุกส่วนเลยนะฮะเกือบทุกส่วนเยอะมากก็เลยได้ดีใจมากที่ได้มีโอกาสได้อุปถากหลวงปู่นะอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ได้พาคณะนะฮะได้ไปกราบหลวงปู่ท่านนะฮะ แล้วก็ที่ผ่านมาอย่างล่าสุดเนี่ยขึ้นมาเนี่ยและที่ผมถ่ายรูปเป็นของวัดใหญ่ชัยมงคลอันนั้นวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่าเหตุที่ไปวัดใหญ่ชัยมงคลเพราะว่าท่านรู้จักบทสวดพาหุงเนาะบทสวดพาหุงเนี่ยนะฮะเป็นบทสวดที่พระมหาเถรคันช่องได้ให้สมเด็จพระนเรศเนี่ยนะหรือว่าสมเด็จพระนเรศวรจริงต้องอ่านว่าสมเด็จพระนเรศเนาะนะสมเด็จพระนเรศเนี่ยท่านได้ท่องนะท่านได้ท่องก่อนออกรบทุกๆครั้งนะฮะแล้วก็แคล้วคลาดทุกๆครั้งนะคือจริงบทพาหุงเนี่ยเป็นบทที่เรียกว่าบอกทั้งหมดทั้งมวลน่ะจะทำอะไรจะคบใครนะฮะ นะมันจะอยู่ในบทนั้นแล้วบทเนี้ยนะฮะซึ่งเป็นบทแท้จริงถูกเก็บไว้ที่นี่ถูกเก็บไว้ที่เจดีย์ของวัดใหญ่ชัยมงคลก็ปรากฏว่าครั้งหนึ่งฮะท่านรู้จักหลวงพ่อจรัญเนาะหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรี
นะฮะก็ปรากฏว่าวันหนึ่งหลวงพ่อจรัญนั้นนิมิตนะฮะนิมิตว่ามีปลาขาวนะฮะท่านมาบอกว่าให้หลวงพ่อจรัญนั้นไปที่เจดีย์ใหญ่ของวัดใหญ่ชัยมงคลณตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเหมือนอุโมงค์นะฮะอยู่ตรงกลางเจดีย์เลยนะฮะให้ท่านเปิดด้านหน้านะฮะพอเปิดด้านหน้าแล้วมันก็จะมีอุโมงค์ที่อยู่ด้านล่างให้ท่านดูดีๆว่าข้างในเนี่ยมันจะมีบทพาหุงอยู่หลังจากที่หลวงพ่อจรัญนั้นท่านฟื้นท่านตื่นขึ้นมานะฮะก็รีบไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะจากสิงห์บุรีไปอยุธยาทันทีพอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็ไปที่ณเจดีย์องค์ใหญ่เลยองค์นั้นแล้วหลังจากนั้นท่านก็เข้าไปภายในเจดีย์นะฮะแล้วก็ดูตรงกระเบื้องฮะท่านก็ดูว่าไอ้ตรงกระเบื้องตัวอิฐเนี่ยมันซุดตรงนี้เป็นรูเลยเป็นรูใหญ่ท่านก็เอาอิฐออกบางส่วนเป็นหลุมพอที่ตัวจะลงไปได้ก็ไต่เชือกลงไปนะฮะพร้อมกับใต้ก็คือคบนะฮะเพราะตอนนั้น ด้วยความเร่งรีบไม่มีใช้ไฟฉายนะฮะก็ไปพร้อมใต้ก็ไปเจอห่อผ้านะฮะพร้อมกับเป็นคัมภีร์นะฮะที่อยู่ในห่อนะพอคลี่ออกมานั้นเป็นบทสวดพาหุงฮะเหมือนกับที่ปลาขาวนั้นมาบอกในฝันเป๊ะท่านจึงเอาขึ้นมานะฮะนั่นคือที่มาที่ไปของบทพาหุงผมก็เลยเดินทางไปอยากไปดูจุดที่ว่าหลวงพ่อจรัญนั้นไปเจอบทพาหุงนะฮะพอได้เข้าไปโอ้โหต่างชาติมันก็เยอะนะฮะ ต่อให้ต่างชาติเยอะแค่ไหนถ้าเรามีจิตที่เข้าไปสัมผัสณจุดตรงนั้นได้นะเราก็จะรับรู้นะถึงพลังของความขลังนะถึงพลังที่เป็นเรียกว่าพลังแห่งความเป็นมงคลนะที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาที่ไปนะก็ได้ไปกราบนะตรงนั้นก็ดีใจฮะดีใจนะแล้วก็ได้ไปถ่ายรูปพระนอนจักรีไม่ใช่พระนอนจักรีพระนอนองค์ที่ใหญ่มากๆข้างหน้าวัดนะก็เป็นที่มาที่ไปว่าเนี่ยก่อนจะขึ้นมาที่เชียงใหม่แวะตรงไหนบ้างนะครับผมเป็นคนชอบแวะ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวลงไปก็ต้องแวะอีกฮะผมนี่จะแวะวัดท่าซุงทุกครั้งจะไปบอกหลวงพ่อเสมอนะฮะก็หลวงพ่อครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวขอหลวงพ่อก็ผมจะนั่งสมาธิในวิหารแก้วก่อนทุกครั้ง15 นาทีตลอดแล้วก็ค่อยถอนสมาธิแล้วก็ไปเนี่ยก็จะทำงี้ตลอดฮะดังนั้นเวลาท่านใดที่ไปวัดท่าสูงก็ลองไปอธิษฐานต่อหน้าพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานณสังขารของท่านเนาะเอาละฮะเอาจริงวันนี้ผมก็ไม่ได้บอกใครนะ ไม่ได้บอกใน Facebook ด้วยว่าจะไลฟ์สดนิดนึง นะฮะเพราะต้องมาตอบคำถามมันมีเรื่องราวอะไรมากมายที่ดูแล้วหลายๆคือเราเข้าใจเด็กรุ่นใหม่แต่พอเห็นภาพข่าวอะไรต่างๆคือผมเป็นคนที่ไม่เสพข่าวการเมืองเด็ดขาดแต่ว่าเวลาในขณะที่ขับรถเราก็เปิดช่อง YouTube ไปเรื่อยๆก็ฟังเขมรบ้างฟังเรื่องของความไม่ชอบมาพากลบ้างนะของการเลือกตั้งในอะไรล่ะที่ชลบุรีที่มาที่ปทุมบ้างอะไรนะข้อสงสัยไฟดับแต่พัดลมติดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นปรากฏเห็นว่าด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองสรุปเขาแจ้งมาว่าตรงนี้เป็นของเขตนนทบุรีค่ะเงียบ ผมก็ไม่เห็นใครออกมาขอโทษเนี่ยนี่คือมันเป็นเรื่องของกรรมที่มันสำเร็จนะฮะกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมมันมาพร้อมเลยมันมาพร้อมกับความคิดอันชั่ววูบมันมาพร้อมกับคำว่าโทสะเพราะถ้ามันไม่เกิดโทสะกรรมจะไม่เกิดทันทีนะฮะอันเนี้ยมันคือการที่พอมันมาพร้อมกันเรียบร้อยทุกอย่างเนี่ย
สุดท้ายบางคนนอนแทบไม่หลับนะฮะแล้วก็จะขอเป็นวีรบุรุษวีรสตรีไม่เป็นไรฉันยอมโดนจับเพื่อจะพิสูจน์ว่าไอ้นู่นไอ้นี่คือไม่มีใครต้องการรู้ตรงนั้นหรอกนะเพราะเดี๋ยวเขาจะจัดการกันเองเรื่องราวทั้งหมดนี่แหละฮะไม่ได้วกการเมืองนะแต่ว่าจะบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมของตัวจิตที่ค่อนข้างจะใจร้อนนะฮะใจร้อนแล้วก็ขาดความไตร่ตรองนะดังนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าเวลาทำอะไรน้องต้องคามดาวใจเย็นๆไว้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ อีกหนึ่งเรื่องราวก็คือเมื่อวานเนี่ยโพสต์เรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บก็จะบอกว่าคนรอบตัวผมเอาจริงนะเกือบ10 คนแล้วอะที่เป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นมะเร็งอะไรก็แล้วแต่ที่ล้มหายตายจากไปก็มีแล้วซึ่งลูกพี่ลูกน้องผมซึ่งเป็นน้องสาวผมก็เป็นมะเร็งนะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วก็มันลามไปทั่วเลยนะฮะระยะ3ระยะ4เนี่ยแต่เขาสู้เขาให้คีโมหลายรอบแล้วนะผมก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยสู้ๆนะแต่ถ้าไม่ไหวอะไรก็บอกแต่น้องเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจบุญบางทีตัวเองไม่ไหวอ่ะแต่ถอดสังขารไปเพื่อเปิดโรงทานขอทำทานโอ้โหผมนับถือใจน้องสาวผมมากนะฮะอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ผมถึงได้บอกว่าเวลาของเราเนี่ยมันเริ่มถอยลงแล้วนะฮะการสร้างความดีเนี่ยมันเริ่มเหลือน้อยลงเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีอดีตใช้คำว่าอดีต อดีตที่ปรึกษากันรัฐมนตรีช่วยนะฮะเมื่อก่อนเนี้ยท่านเชื่อไหมมีอำนาจมีทั้งบารมีมีทั้งเงินทองมันมีเงินเป็นร้อยล้านนะแต่ผมมันไม่เคยเอ่ยชื่อเพื่อนคนนี้ให้ใครฟังนะฮะจนกระทั่งเมื่อ2 วันที่แล้วโทรมาหาผมในขณะที่อยู่ที่บ้านเลี้ยวบอกเลี้ยวเพื่อนกันไงนะตอนแรกผมก็งงเฮ้ยผมจะเมมไว้ว่าไอ้ช่วย ก็หมายถึงว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยนะไอ้ช่วยโอเคผมก็คุยกันบอกว่า ก็ถามเขาแหละว่าเขาเป็นอะไรทำไมเสียงแผ่วจังเขาบอกเขาเป็นมะเร็งนะฮะ ก็เป็นมะเร็งตับนะฮะแล้วก็ตอนนี้ลามไปมาเป็นที่เม็ดเลือดนะแล้วกำลังจะขึ้นสมองระยะ4คือแต่ละอันเนี่ยมีระยะ4 2แล้วก็เป็นมีระยะ2 1ก็คือสมองเนี่ยระยะ2เขาก็บอกว่าก่อนที่เขาจะจำไม่ได้เลยก็ตามเนี่ย นะฮะอยากจะช่วยวานหน่อยนะฮะเขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยเหลือเวลาไม่มากในชีวิตซึ่งผมก็รับฟังเพราะถ้าด่าไปเนี่ยเขาก็จะมีแต่เสียกำลังใจคือการด่าของผมหมายถึงว่าช่วงที่มีชีวิตอยู่บุญไม่เคยทำด่าแต่พระสงฆ์นะฮะด่าหมดนะตัวเองดีคนเดียวนะฮะคือเอาตัวเองเป็นศูนย์รวมจักรวาลใครว่าอะไรไม่เคยฟังนะฮะจนกระทั่งวันเนี้ยมัจจุราชอยู่ข้างหน้ามันก็บอกว่าเฮ้ยเลี้ยว ถ้ากูตายอยากให้มึงเอากระดูกกูไปโปรยหน่อยนะทำไมจะเอาไปให้ไปโปรยที่ไหนโปรยบนเขากูชอบอากาศเย็นๆที่เย็นก็เลยย้อนไปมึงมีเงินเป็น100 ล้านทำไมต้องมาใช้เขาบอกว่าเห็นใน Facebook ผมไปแต่ละที่เขาก็บอกว่าเอาจริงถ้าเขากลับมามีชีวิตใหม่ได้เหมือนเดิมเนี่ยเขาอยากมากับผมไปทุกที่ไปช่วยเหลือนะฮะคนที่เขาลำบากนะฮะซึ่งมันก็เคยรู้ว่าผมตายมาแล้วรอบหนึ่งไงนะฮะมันก็เหมือนกับใช้เราได้คนเดียว ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยชีวิตเนี่ยจำไว้ตอนที่มึงมีอำนาจบารมีตอนนี้ไม่มีลูกน้องหายหัวหมดนะฮะไหนเพื่อน
เพื่อนที่บอกว่าโอ้ยคนนี้ไหว้วานได้หายหมดไงเพราะโรคภัยตังค์เนี่ยมีเป็น100 ล้านไหนอยู่ไหนนะฮะคือตังค์เขามีนะฮะแต่ณตอนนี้เขาบอกว่าระหว่างเงินกับเสียงสวดมนต์มันกำลังฟังเสียงสวดมนต์อยู่ทุกวันนั่นหมายถึงว่าเขาต้องการยาใจฮะมากกว่าเงินเพราะเงินเนี่ยสมมุตินะให้เซ็นเช็ค100 ล้านให้หมอเลยหมอกำจัดมะเร็งไม่ได้เพราะมันเกิดจากข้างในนั่นนะฮะแล้วณวันนี้เพื่อนผมมาเรียกร้องบุญมาเรียกร้องความดีซึ่งมันไม่เคยทำเลยท่านจำไว้นะฮะการเมืองอ่ะมันเป็นเรื่องมายามันเป็นเรื่องโกหกมีน้อยคนที่รักษาสัจจะนะฮะแล้วก็สามารถทำได้ตามเหตุปัจจัยขุนพันธ์ยังบอกเลยขุนพันธ์เป็นได้แค่ปีเดียวลาออกเลยฮะแล้วก็สั่งทุกคนเลยนะฮะที่เป็นลูกศิษย์ว่าอย่าได้เป็นนักการเมืองเพราะมึงจะเสียศีลนะฮะโดยเฉพาะศีลข้อ4ข้อมุสานั่นนะฮะนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะท่านไปรับปากใครสมมุตินะท่านไปรับปากเรามีพรรคเรามีนโยบายตรงนี้แต่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยแกไม่ได้คือพรรคอันดับ1แกต้องไปผสมกับทุกๆพรรคนโยบายแกนะฮะสมมุติเราได้อยู่อันดับ5อย่างเงี้ยนโยบายมึงตกไปเลยนะเขาก็เอาอันแรกก่อนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ที่วาดหวังนโยบายผมถึงได้บอกว่าอยู่จนปัจจุบันเนี่ยไม่เคยมีใครได้ทำครบนะฮะแล้วก็มีแบบหลอกชาวบ้านแค่นั้นแหละนะฮะก็คือทำแล้วไงก็ทำให้แล้วนะไม่รักษากันเองนะกฎหมายแก้กันไปอะไรประมาณนี้ณตรงนี้นี่เองผมก็เลยบอกเพื่อนไปว่าแล้วยังไงแล้วจะยังไงมันก็เลยบอกอ๋อกูสั่งลูกไว้แล้วถ้าตายเมื่อไหร่นะฮะเอากระดูกเนี่ยให้อาเลียวไปท้ายที่สุดก็ไม่หนีไม่พ้นผมนะผมนี่เหมือนกับอะไรแบบหลายๆอย่างอ่ะอารมณ์ว่าลูกตัวเองจะไปเที่ยวกูฝากลูกหน่อยนะเอามา ดูแลให้นะอะไรล่ะเลี้ยวพอดีเราจะต้องไปสัมมนาที่นั่นที่นี่ช่วยเอาข้าวไปให้หมาที่บ้านเราหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยคือได้เพื่อนกันกูช่วยก็ได้อารมณ์นั้นนะฮะผมว่าเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะก็คือช่วยกันคือถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาก็ไม่เรียกเราแต่ผมจะมีกฎของผมอยู่คุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินห้ามยืม เด็ดขาด นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าหลายๆคนก็เป็นอย่างเงี้ยนะเป็นแบบผมอ่ะมันพอเวลาเราช่วยเขาอ่ะมันมีความสุขแต่ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมตัวเราอย่าลืมคนรอบข้างของเราแค่นั้นแหละต้องแบ่งเวลาให้ถูกแต่ผมจะเป็นคนที่แบ่งเส้นอย่างชัดเจนนั่นนะฮะอันไหนที่ทำได้อันไหนที่ทำไม่ได้อันไหนที่แบบเยอะเกินไปอย่างเดือดร้อนที่กรุงเทพผมอยู่เชียงใหม่ผมก็ช่วยไม่ได้แต่อันเนี้ยเพื่อนผมคนเนี้ยมันกำลังจะตายพอมันกำลังจะตายเนี่ยเรารู้แล้วระยะเวลามันเนี่ยมีไม่เยอะโอเครับปากให้ได้เพราะเรามีเวลาเตรียมตัวเคลียร์ทุกอย่างเพื่อที่จะไปเอากระดูกเขามาโปรยก็ผมว่าไม่น่าจะเกินเดือนนี้ถ้าดูสภาพนะฮะอารมณ์นั้น หลังจากเช็คแล้วไม่น่าจะเกินเดือนนี้ แต่ขออย่าให้ช่วงที่ผมต้องเข้าอบรมเนี่ยลุงเลี้ยวมารับกระดูกพ่อหน่อยครับมันคงจะไม่ใช่กันเนี่ยไม่เหมือนจะสับเปลือกไปทุกทีแล้วนี่กำลังคิดอยู่คุณไปดูอันหนึ่งรายการผมไม่ได้โปรโมทให้เขานะรายการหนึ่งชื่อซุปเปอร์มัมเป็นช่วงของเทปของพี่จิ๊กนวรัตน์ยุคตนันท์โอ้โหเมื่อวานนี้ขับรถไม่ได้ขับรถเกือบจะชนฟุตบาทผมขำคือขับรถขึ้นมาเชียงใหม่ขำฟังบอกเทปนี้เจ๋ง เจ๋งมากแล้วผมชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องของที่พี่เจี๊ยบนวรัตน์เนี่ยหรือพี่จิ๊กเนี่ยครับแก
แกอุทิศตนเพื่อในการแต่งหน้าศพนะฮะเพื่อจะให้สวยเป็นครั้งสุดท้ายผมชอบตรงนี้แกอุทิศตนซึ่งผมไม่อยากทำมากนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปบอกใครว่าเฮ้ยพี่ขอแต่งหน้าศพหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยนั่นนะฮะแล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยเครื่องสำอางอะไรใช้ยังไงแต่อยากที่จะช่วยเขาเป็นครั้งสุดท้ายอะไรแบบนั้นนะมันนานแล้วนะถ้าปัจจุบันก็อยากทำคือผมไม่เป็นคนที่ไม่กลัวนะเรื่องราวในคนตายเพราะว่าพอเราพิจารณาในเรื่องของอสุภกรรมฐานเนี่ยซึ่งถ้าใครฝึกกรรมฐานกับผมจะฝึกตรงนี้ให้หนักเพราะว่าจิตมันชอบจะหลอกคนเราเสมอว่าอุ้ยนี่คือคนตายกลัวเกลียดนะหมาตายมันก็ต้องจับได้นะฮะพูดถึงตรงนี้ขออภัยผมขอแสดงความเสียใจนะฮะกับคุณครูท่านผอ.นะที่สงขลานะที่ท่านอุทิศตนนะเพื่อนักเรียนนะครับก็ไม่ได้อ่านข่าวนะฮะแต่พอสรุปได้คร่าวๆว่าท่านอุทิศตัวนั่นหมายถึงว่าคนร้ายจับนักเรียนหญิงเป็นตัวประกันแต่ท่านขอแลกตัวเองนะเป็นตัวประกันแทนแล้วสุดท้ายก็ถูกยิงเนาะนะแล้วก็ท่านเสียชีวิตนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะฮะท่านทำหน้าที่ได้ดีมากและสมเกียรติกับความเป็นครูนะสมเกียรติกับความเป็นผู้อำนวยการนะฮะซึ่งต้องบอกว่านี่คือจิตใจของผู้เสียสละอย่างแท้จริงฮะเพราะว่าอะไรก็เพราะว่ายอมตายแทนลูกศิษย์นะฮะดีกว่านะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยทั้งหมดนี่คือความรับผิดชอบขั้นสูงสุดก็เหมือนกับที่เหล่าทหารปกป้องแผ่นดินไทยนะฮะธงชาติเนี่ยหักนะฮะแต่อันนี้เหตุเกิดที่สมรภูมิเขาค้อนานมากแล้วมันเป็นเรื่องเล่าที่ต่อกันมาที่มาที่ไปหนึ่งในนั้นคือเดี๋ยวนะจำลองชื่อจ่าจำลองปาราชาตินะฮะขออนุญาตเอ่ยนามนิดนึงนะซึ่งผมไม่เคยเจอกับท่านนานมากแล้วเป็น10 ปีท่านเป็นลูกน้องเก่าคุณพ่อแล้วก็ลูกน้องเก่าคุณพ่อผมแล้วแกเล่าเรื่องสงครามที่เขาค้อที่ฐานปฏิบัติการแห่งหนึ่งให้ฟังนะฮะคือตอนนั้นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยนะฮะก็พยายามจะรุกรานประเทศไทยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์คือใครก็คือเหล่าน้องๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่หลงผิดในลัทธิของคอมมิวนิสต์ณตอนนั้นแล้วก็ถูกล้างสมองนะฮะเพราะคอมมิวนิสต์จะไม่มีระบบของศาสนาระบบกษัตริย์ไม่มีนะฮะระบบต่างๆไม่มีนะเชิดชูในเรื่องของลัทธินะมาร์กซิสต์นะมันจะมีพวกต่างๆนะของเขามาถูกไหมนะแล้วก็เอาไอ้เรื่องล้างสมองนั่นแหละฮะคือเขาเรียกว่าไทยกับไทยห้ามหันกันเองในสมัยก่อนแล้วปรากฏว่ามันมีอยู่ฐานหนึ่งซึ่งถูกผอ.คอเนี่ยไม่แน่ใจว่าโดนปืนคอหรือว่าโดนระเบิดทำให้เสาธงเนี่ยหักลงธงไทยเนี่ยพอหักลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าก็มีไอ้น้องคนหนึ่งซึ่งเป็นพลทหารเนี่ยรีบไปคว้าแล้วเอาธงไทยนะฮะขึ้นมานะฮะปักขึ้นแล้วผอ.คอเนี่ยกระหน่ำยิงท่านเชื่อไหมว่าอันนี้เขาเล่าให้ฟังบอกท่านเชื่อไหมว่าน้องพลทหารคนนั้นเนี่ยกอดเสาธงตายธงห้ามลงพื้นเด็ดขาดกูตายไม่ว่านั่นคือความเสียสละนะฮะคือตัวตายไม่ว่าธงเนี่ยเปรียบเสมือนแผ่นดินไทยนะฮะเพราะฉะนั้นธงห้ามแตะพื้นนั่นคืออีกหนึ่งวีรกรรมนะฮะโอ้ยเล่าแล้วขนลุกนะครับโอ้โหเรื่องนี้นานมากนะครับก็ไม่นึกว่ามันต้องมาเล่า ถือว่าฟังเป็นนิยายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวพอดีขับรถขึ้นมาเป็นช่วงของนครสวรรค์แล้วก็ได้เห็นเหตุการณ์การรถพยาบาลรถตู้ของคณะแพทย์โรงพยาบาลอุทัยธานี
ได้ชนกับรถ6 ล้อซึ่ง6 ล้อคันนี้บรรทุกไม้ผมก็งงมากว่าเฮ้ยเมื่อวานเนี้ยมันเป็นวันอะไร2 วันเนี่ยเมื่อวานวันพุธเนาะอังคารกับพุธเนี่ยหรือจันทร์อังคารพุธเนี่ยมันเป็นวันอะไรที่เหมือนกับว่าเทศบาลหรือการทางนะฮะตั้งแต่อยุธยามาเลยนะฮะตั้งแต่อยุธยามาเรื่อยมาไม่ว่าจะเป็นอยุธยาชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนครสวรรค์ถัดจากนครกำแพงเพชรยังมีแล้วก็มาลำปางนะฮะลำพูนก็มีบางจุดเชียงใหม่ยังไม่มีคือเหมือนเขาพร้อมใจกัน1ทาสีเส้นจราจรจากเลนกว้างเหลือเลนเดียว2ตัดไม้ข้างทางเฮ้ยผมก็งงมากเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วคราวนี้อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะฮะหน่วยงานของเทศบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านอาจจะไม่เทศบาลของท่านอาจจะไม่ใช่อย่างนี้แต่ผมจะขอบอกเป็นอุทาหรณ์เขาสันนิษฐานว่าที่รถชนเนี่ยนะฮะที่รถชนสันนิษฐานว่าปกติรถ6 ล้อที่ขนเนี่ยเขาจะมีกลวยถูกไหมสีส้มวางเรียงแต่คราวนี้เขาสันนิษฐานว่าเสร็จแล้วนะรถเนี่ยเขาเก็บกลวยก่อนที่รถจะออกและตีซ้ายเพื่อที่จะเข้าข้างทางอีกข้างหนึ่งอันนี้เขาชนเลนขวานะเลนเกาะกลางถนนนะนั่นน่ะเลนซึ่งมีต้นไม้และมีแบรีเออร์ยาวๆตลอดทางเขาชนตรงนั้นผมผ่านไปพอดีแล้วก็เห็นเนี่ยแล้วก็เห็นด้วยคารถเลยนะฮะ ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการทำงานที่ช่วยมากอันนี้ก็ต้องขอตำหนิถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะคือกรณีของเทศบาลท่านต้องออกรถไปก่อนไอ้กลวยเนี่ยเก็บทีหลังได้พอท่านเก็บกลวยเสร็จปุ๊บเนี่ยรถมันวิ่งมาด้วยความเร็วเพราะเป็นสายเอเชียแล้วเป็นทางตรงรถตู้เขาก็ฉีกออกมาแล้วก็อัดเต็มที่แล้วพอผ่านโค้งมานิดนึงเจอรถของท่านยังไงก็เบรกไม่ทันนะซัดตูมเลยเพราะกรณีอย่างเงี้ยผมคนหนึ่งที่โค้งรัชดาเคยชนแล้วก็คว่ำตรงนั้นไอ้โค้ง100 ศพอะแต่บังเอิญเราไปพลิกตรงฝั่งจันทร์เกษมนานแล้วฮะผมถึงได้รู้ว่ายังไงก็หลบไม่ทันของผมนี่เป็นรถปอเต็กตึงจอดแบบไม่ให้สัญญาณพอหักโค้งรัชดาเสร็จต้องหักหลบเลยและอีก10 ล้อค่อยดันชะลอดูซะด้วยมันไปไหนไม่ได้เลยฮะยังไงผมนึกในใจเลยก็เลยบอกเพื่อนฮะเตรียมตัวเพราะมันเป็นงั้นจริงความเร็ว90นะจำได้เพราะผมจะขับรถแบบนี้ตลอดนะโอ้ถ้า120ตายแล้วนั่นน่ะคือเรื่องของเรื่องนะเพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่าเฮ้ยท่านออกรถก่อนที่จะเก็บกลวยไม่ใช่เก็บกลวยก่อนแล้วออกรถเพราะความเร็วของรถเนี่ยข้างหลังนะเขาไม่รู้นั่นนะโอ้แต่เมื่อวานนี้สุดๆเอาจริงโอ้ตีเส้นถนนกันเงี้ยนิดนึงก็เดี๋ยวขออนุญาตทักทายก่อนเนาะนะฮะสุขสันต์วันเกิดนะฮะหลายๆท่านนะเอาน้องอ๊อฟพี่เลียวได้แล้วได้กุ้งกับหมึกเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะทำการพูดดังก็ไม่ได้เดี๋ยวสงฆ์ฉันไม่ได้ พรุ่งนี้จะทอดถวายนะฮะ นะครับก็อันนี้เป็นการบอกกุ๊บกิ๊บสวัสดีพี่เลี้ยวสวัสดีค่ะมานานยังคะก็ตอน 1:00 นนะฮะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับนะฮะคุณเทพพิทักษ์เนาะคุณผู้ฟังที่ฟังทางบ้านฮะเดอะเฮียนตอนนี้ผมจัดช่วง 1 ทุ่มเป็นการอัดเทปเพราะที่ท่านฟังอยู่ก็คือ5 ทุ่มกว่าถูกไหมเดี๋ยวจะมาทักอะไรตอนนี้ไม่ใช่อันนี้ผมอัดเป็นเทปไว้โอ้ถ้าให้ตอนนี้คือ
ด้วยกำลังกายตอนเนี้ยมันไม่สามารถจะยืนยาวนะช่วง5 ทุ่มได้เพราะยังมีภารกิจที่ต้องทำพอสมควรคุณพี่จันจรัสสวัสดีเจ้าหนานมารับฟังชมและเจ้าสาธุครับวันนี้ปลื้มมากๆที่คณะสงฆ์เดินจาริกเพื่อสันติภาพสำเร็จตามความเพียรและเจ้าประกาศพลังของพระพุทธศาสนาที่เดินทางถึง DC เนาะนะฮะนะครับก็ขอโมทนาสาธุเดี๋ยวของวัดฝายหินจะมี1 รูปไม่รู้จะเดินไหวไหมเนี่ยวันพรุ่งนี้ผมว่าจะพาไปฝังเข็มในหลวงพี่อู๊ดเพราะท่านมีภารกิจว่าสิ้นเดือนนี้จะต้องเดินทางไปจาริกประกาศเหมือนกันที่ไต้หวันเดินรอบเกาะเลย1 เดือนนะฮะแล้วพอดีท่านเสียวที่เท้าเสียวที่ข้อเข่านะฮะก็เลยเดี๋ยวจะพาไปฝังเข็มก่อนเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาในFacebook ของพระอาจารย์นะแล้วก็ช่อง YouTube ของวัดฝายหินนั้นเทปนะฮะอันนี้เทป เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะฮะคุณสจีสวัสดีค่ะคุณเลียวสวัสดีฮะครับผมคุณณภัทรผมหนังยางยิงตกมา อะไรผมหนังยางยิงตกมาเยอะนะคืออะไรเอ่ยคุณณัฐสิทธิ์สวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีฮะนะครับป้าแก้วสวัสดีค่ะคุณเลียวสวัสดีครับผมป้าแก้วก็ชวนผมไปที่เมืองการพอดีว่ายังไม่มีโอกาสได้เดินทางไปตรงนั้นก็เลยบอกป้าแก้วขออนุญาตขอโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะไปแน่ๆโอ้ป้าแก้วถ่ายรูปมาสวยมากเพราะผมเคยไปพักที่บ้านป้าแก้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่ก็อาจจะแต่น่าจะประมาณเดี๋ยวมีนาเดินประมาณปลายมีนาเนี่ยผมจะมีเข้าไปประชุมที่กรุงเทพแล้วจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายใต้ยาวเลยอันนี้น่าจะยาวถ้ามีโอกาสก็จะพยายามจะไลฟ์สดเดี๋ยวก็คงจะคุยกับพระอาจารย์ถ้ามันในที่พักได้ก็โอเคแต่ถ้ามันไม่สะดวกจริงๆสัญญาณไม่มีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครั้งนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องเห็นเขาบอกว่าเขาอยากไปเกาะพังงานกันผมก็เดี๋ยวต้องไปติดต่อกันนะที่เกาะพังงานนะครับก็ไปกราบไหว้ครูแล้วก็จะพาเขาไปในจุดที่หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะก็จะพาไปนะตรงนั้นพาไปส่งไปสวดกันนะฮะคุณเบนสวัสดีครับสวัสดีฮะครับผมโอ้ดีใจมากคือหลายๆท่านนะเข้ามากันโดยไม่ได้นัดหมาย นะผมก็ไม่ได้นัดหมายซะด้วยนะฮะนิดนึงอุ้ยมันจะล้มทำไมมันจะล้มนั่นน่ะสิเดี๋ยวก่อนขออนุญาตเดี๋ยวดูก่อนอึดนะฮะคุณพ่อกำมลสวัสดีค่ะคุณเลียวสวัสดีฮะคุณสุกัญญาสวัสดีค่ะสวัสดีฮะป้าแก้วครั้งหน้าแวะเมืองนิพพานเล่าขวัญบ้างนะคะคุ้นมากเลยฮะเมืองนิพพานเดี๋ยวผมต้องไปดูไปเซิร์ชก่อนคุณจินตชาสวัสดีค่ะคุณเลียวสาธุกับทุกบุญกุศลที่เกิดขึ้นนะคะโมทนาบุญครับนะฮะพี่ติ๊กสวัสดีค่ะคุณเลียวสวัสดีครับพี่นะฮะก็ไม่ผมถ้าขับรถแล้วไม่อยากให้มันเสียเปล่า แวะไว้ที่นี่ไปดูซะหน่อยนะฮะ ครับผมพี่จันจรัสบอกว่าหนานว่าในป่าช้ามีผีไหมเห็นพระสงฆ์ธุดงค์ไปนอนในป่าช้าแบบมืดไม่มีไฟฟ้าด้วยคนที่เขาเอาไปเผาจะอยู่ในป่าช้าหรือไรไม่มีฮะในป่าช้าไม่มีคนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอันนี้ขอไว้ก่อนเนอะน้องออยเสือขาวคิดถึงเสมอครับไอ้บ่าวเหมือนกันนะฮะน้องเอ้ย มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันนะฮะในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ก่อนนะฮะคุณผู้ฟังที่ฟัง 104.5 ด้วยในสัปดาห์หน้าก็ขอเชิญนะฮะเทศกาลมวลไม้ดอกแม่นะฮะที่สวนบวกหาดครับจังหวัดเชียงใหม่
นะรถติดกันอีกแล้วมหกรรมนี้อย่าลืมไปให้ได้นะเพราะว่าเห็นว่าทั้งดอกไม้ทั้งร้านรวมไปถึงระบบไฟอลังการนะฮะก็ขอเชิญเอาให้เลิศพอๆกับราชบุรีนะ นะฮะผมชอบเก็บข้อมูลนะฮะน้องฝนสวัสดีค่ะสวัสดีฮะนะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมขอตอบพี่จันจรัสก่อนนานว่าในป่าช้านั้นมีผีไหมหลวงปู่ม่านบอกว่าคนตายคือผีแต่ว่าดวงจิตก็คือพลังงานนะฮะเพราะฉะนั้นในป่าช้ามีผีไหมถ้าเป็นการฝังศพแบบศพไร้ญาติหรือว่าศพต่างๆอย่างที่อยุธยาผมผ่านโอ้โหเพียบเลย หน้าวัดพนัญเชิงเยื้องมานิดนึงอยู่ระหว่างวัดพนัญเชิงกับวัดใหญ่ชัยมงคลตรงนั้นสุสานผมมองไปโอ้โหใช้คำว่าสุสานสาธารณะแค่นี้ก็รู้แล้วสุสานศพไร้ญาติเยอะถ้าอันนี้มีร่างนะฮะพระสงฆ์ทุดงไปนอนในป่าช้าแบบมืดๆที่ไม่มีไฟด้วยก็มันเป็นเหตุณตรงนั้นนะถ้าบางรูปที่ท่านอยากจะฝึกในเรื่องของจิตนะฮะแล้วก็ปลีกความวิเวกท่านจะเลือกป่าช้าเพราะป่าช้าเนี่ยแน่นอนที่สุดครับมันไม่มีใครเข้าไปหรอกไม่มีใครเข้าไปเพราะด้วยความกลัวความที่พูดว่าปากต่อปากในเรื่องของผีในเรื่องของวิญญาณในเรื่องความดุร้ายซึ่งมีจริงไม่มีจริงต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองแต่พระสงฆ์ท่านเนี่ยท่านต้องการฝึกนะตรงนี้ท่านก็จะเลือกป่าช้าเพราะเป็นที่ที่สะดวกที่สุดนะฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลาที่ใช้ประกอบพิธีเนี่ยมันจะมีไฟฟ้าให้ท่านได้เสียบเพราะหลายครั้งที่หลวงพี่อู๊ดท่านก็นอนที่ป่าช้านะฮะแล้วก็คนที่เขาเอาไปเผาจะอยู่ในป่าช้าหรือไรนะคนที่เขาเอาไปเผาเขาก็ต้องเผาเมนนะฮะ นะฮะแต่ภาพรวมผมก็จะเข้าใจนะว่าในป่าช้านั้นยังมีวิญญาณอยู่ไหมบางทีตอบไม่ได้ครับแต่สำหรับผมนะผมจะบอกว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมันคือกฎไตรลักษณ์ฮะมันมีเกิดขึ้นมันมีตั้งอยู่มันมีดับไปมันมีอดีตมันมีปัจจุบันและมันมีอนาคตดังนั้นทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีจุดเริ่มต้นเมื่อมันมีจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีในเรื่องของปัจจุบันที่เรามองเห็นและในอนาคตมันจะมีจุดสิ้นสุดของมันนั่นก็คือเรื่องของเวลาผมกำลังพูดถึงในเรื่องของกำลังบุญนะสำหรับคนที่เรียกว่าพ้นวาระของความเป็นมนุษย์ไปแล้วร่างกายใช้ไม่ได้แล้วนะฮะณตรงเนี้ยมันจะมีแค่ดวงจิตเท่านั้นที่รับสภาพแต่ดวงจิตเนี้ยไม่ใช่พลังงานที่ท่านเห็นว่าล่องลอยไปเหมือนผีญี่ปุ่นเลยเป็นลูกไฟไม่ใช่ฮะกฎธรรมชาติคือจิตต้องสร้างรูปอัตโนมัติขึ้นมานะฮะจะเป็นรูปแบบไหนก็คือเป็นโครงสร้างจะเบาบางแค่ไหนก็ตามตัวเหตุปัจจัยของบุญนั้นหรือจะเป็นตัวเขาเลยทันทีในรูปแบบที่เขาเลือกเองตามกำลังบุญเช่นกันแต่ไม่ใช่ว่าเหตุในเรื่องของการเกิดปทุสลายขึ้นมาแล้วฉันจะรูปหล่อเหมือนเดิมไม่ใช่ตายแบบไหนอยู่แบบนั้นนั่นนะฮะตายแบบไหนเกิดแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นกรณีตรงนี้กรณีของวิญญาณมันก็มีแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็มีเป็นวาระของเขาไปทุกดวงวิญญาณเกิดหมดแต่เกิดเป็นอะไรไม่รู้ผมถึงได้บอกว่าบางกรณีฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์แม้จะอยู่ในอเวจีวันหนึ่งก็ต้องขึ้นมาแล้วก็ต้องมาเกิดแต่เกิดในที่นี้รับประกันความเป็นมนุษย์ไม่มีเพราะบุพการีเปรียบเสมือนพระอรหันต์นะฮะการที่ถึงขนาดทำลายพ่อแม่ฆ่าได้เนี่ยความเป็นมนุษย์ไม่มีฮะเพราะดวงจิตตัวนี้มันเหมือนกับว่าในอดีตชาติคนนี้อาจจะเป็นเดรัจฉานมาก่อนแต่เนื่องมาจากว่ามันเป็นหมาของพระรูปนี้วัดนี้โอเคมันยังเป็นหมาที่ประกอบคุณงามความดีนะเวลาพระทำวัดมันก็ไปนั่งฟังนะฮะเพราะฉะนั้นลองให้มันเกิดเป็นมนุษย์พอเกิดเป็นมนุษย์พอตายลงเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์ถือว่า
เขาให้โอกาสแล้วแต่ปรากฏว่าด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีสัญชาตญาณดิบของความเป็นเดรัจฉานเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจึงไม่เห็นพ่อแม่อยู่ในสายตาจ้วงแทงนะฮะฆ่าได้โดยที่ตัวเองไม่รู้สึกผิดอันนี้คือความที่ดวงจิตเนี่ยของความเป็นเดรัจฉานกลุ่มท่านจึงหมดโอกาสเรียกว่าหมดสิทธิ์แล้วกับความเป็นมนุษย์ในครั้งนี้เพราะเดรัจฉานมันทำร้ายทั้งหมดทั้งมวลท่านสังเกตไหมนะฮะดูอย่างสุนัขเนี่ยเห็นไหมพี่กันน้องกันมันก็ไม่เว้นนะฮะบางทีไอตัวเมียมาจากไหนมันก็ไม่เว้นเวลาตัวผู้มันนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นความเป็นเดรัจฉานนะฮะดังนั้นกรณีตรงนี้การฆ่าพ่อฆ่าแม่จึงเป็นคนที่มีจิตใจอันเป็นเดรัจฉานมันอยู่ตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทุกอย่างฮะมันมีระยะของมันจะมาบอกว่าวิญญาณนี้รอเฝ้าที่จะต้องหาคู่มาเป็นระยะพันปีมันเป็นนิยายนะฮะแต่อันนึงซึ่งเป็นปริศนาแล้วก็คิดว่าน่าสนใจคือผมเมื่อก่อนเนี้ยที่ผมเคยเล่าเรื่องของฟาโรห์จำได้ไหมนะฮะผมอ่านตัวตูนนะฮะตอนนั้นรู้สึกถ้าจำไม่ผิดผู้ที่เขียนเรื่องนี้หนึ่งในนั้นจะมีท่านอาจารย์สุเทพนนครท่านเขียนตรงนั้นก็ได้อ่านเรื่องราวของฟาโรห์ตุตันคาเมนนะฮะที่เขาไปค้นพบในตอนแรกเลยตัวตูนเขียนนะฮะแล้วก็เขาพูดถึงเรื่องราวของบุคคลที่ค้นพบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือก่อนเข้าห้องเนี่ยมันจะมีเขียนคำสาปนะฮะมันมีเขียนคำสาปอยู่แต่ช่วงนั้นเหมือนกับไม่ได้อ่านหรือว่ายังไม่ทันได้แปลนะฮะก็พังไอ้ตัวผนังนี้เข้าไปก็ไปเจอพระศพของตูตันคาเมนซึ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ปัจจุบันนี้ถูกไหมที่อเมริกาถ้าจำไม่ผิดนะฮะและปรากฏว่าเขาอ่านมาทีหลังว่าใครที่ก้าวล่วงนะพระศพนะของตูตันคาเมนเนี่ยต้องมีอันเป็นไปนะปรากฏว่าผู้ที่เข้าไปก้าวล่วงในพระศพของกษัตริย์ตูตันคาเมนของอียิปต์เนี่ยตายทุกคนตามคำที่สลักไว้เลยฮะแต่ตายแบบไหนตอบไม่ได้แต่รู้ว่าหนึ่งในนั้นมีถูกรถชนแล้วก็ถูกฆาตกรรมส่วนที่เหลือไม่รู้แต่ตายหมดนั่นนะฮะนั่นคือที่มาที่ไปทุกคนก็โอ้โหคำสาปนี่คือคำสาปนะดังนั้นพระศพของตูตันคาเมนจึงถูกแค่เปิดหน้าแต่ไม่เคยพิสูจน์ในเรื่องของผิวเพราะไม่มีใครกล้านี่คือเรื่องราวคร่าวๆนะฟังเป็นนิยาย โอ้สมัยก่อนนี้สนุกฮะมันมีทั้งตุยตูนมีทั้งปาฏิหาริย์มีทั้งโลกทิพย์มีเยอะหนังสือพระนะผมเป็นอะไรที่ชอบมากรอออกว่าซื้อสมัยนี้ไม่ต้อง เด็กคลิกที่เดียวมันมาแล้วเป็นอีบุ๊กดาวรุ่งสวัสดีจ้าโมทนาสาธุนะครับโอ้ป้าแก้วส่งหัวใจให้เลิฟครับเลิฟเนาะก็เดี๋ยวยังมีเรื่องราวพอสมควรนะฮะแน่นอนที่สุดในเรื่องของบุพกรรมผมเล่าเลยนิดนึงแล้วกันเนาะหรือว่าเราสวดมนต์กันบางคนบอกไม่ทำไมต้องสวดมนต์เนี่ยผมต้องมาเฉลยทุกครั้งเรื่องราวของเพื่อนผมไงที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยที่ผมไม่ช่วย นะฮะเขาเป็นมะเร็งเขารวยมากนะคุณโอ้มีเงินคือผมเห็นมันโพสต์ทีนึงไปกินที่นั่นโอ้กินร่ำรวยคือมันเที่ยวจนผมอิจฉาแต่เขาไม่ได้ทุจริตนะไม่รู้แต่ว่าเขามีธุรกิจของเขาแต่เขามีลูกน้องด้วยนะมันยังเคยบอกเลยว่ามีเรื่องอะไรก็บอกเดี๋ยวพี่จัดให้ ผมไม่ต้องนะผมเป็นคนที่ไม่อะไรกับเรื่องนี้เลยนะแม้แต่แบบเพื่อนเรามันก็ยิ่งใหญ่ก็เยอะนะฮะแต่ไม่รู้จะกวนเขาเพื่ออะไรนะฮะ มันจะกลายเป็นบุญคุณไงผมไม่ชอบเป็นอะไรเงี้ย
ที่แบบเฮ้ยเป็นบุญคุณในทางที่ผิดไม่เอานะคือกรณีตรงนี้ที่ผมบอกรวยแค่ไหนก็ตามนะแต่ท้ายที่สุดแล้วพอเป็นโรคร้ายเป็นมะเร็งขึ้นมาเนี่ยฮะผมถึงได้บอกมึงเบิกเลย100 ล้านหมอครับช่วยหน่อยผมยอมเสียเลย100 ล้านฮะต่อให้มึงเสียทั้งหมดทั้งชีวิตเนี่ยที่มีอยู่สมบัติเนี่ยนะ400-500 ล้านเนี่ยมะเร็งก็ไม่หายเพราะมันมีเหตุปัจจัยที่ต้องเป็นแล้วมันระยะ4แล้วฮะอย่างที่ผมบอกต่อให้คุณมีเงินเท่าไหร่แล้วกรรมไปตอนคุณตายเนี่ยท้ายที่สุดเขาก็แกะมือตายแล้วมึงใช้ไม่ได้หรอกเอาเงินที่มือมากูเอาไปใช้ดีกว่านั่นแหละฮะนี่คือสัจธรรมว่ารวยแค่ไหนท่านไม่สามารถจะรักษาชีวิตได้แล้วอะไรล่ะที่ท่านจะรักษาชีวิตแล้วก็ติดตัวท่านไปได้มันมีเรื่องของบุญของบาปเรื่องของความดีกับความชั่วแค่นั้นเลยฮะเพราะทั้งหมดมันบันทึกอยู่ในใจอยู่ในดวงจิตของท่านดังนั้นในกรณีตรงนี้ถึงได้บอกว่าต่อให้ท่านรวยแค่ไหนแต่ท่านไม่รู้จักการทำความดีท่านไม่รู้จักบุญหรือท่านไม่รู้จักคำว่ากุศลเนี่ยมันลำบากฮะเพื่อนผมถึงได้บอกทิ้งท้ายตอนนี้เรื่องเงินเนี่ยไม่ได้อะไรเลยชีวิตฟังแต่บทสวดมนต์ก็ใช่ไงเพราะบทสวดมนต์มันเป็นบทที่เคลียร์จิตเพื่อให้ละในเรื่องของการเจ็บปวดคุณให้คีโมมันแรงนะมันเจ็บปวดนะฮะน้องๆจริงๆพี่เลียวก็อยากจะเตือนนะฮะท่านอย่ารอให้มันเป็นก่อนแต่ท่านจงปกป้องตัวเองก่อนอะไรที่มันป้องกันมะเร็งได้ท่านกินเถอะเชื่อเถอะตราบใดที่ท่านยังติดหมูกระทะเตรียมตัวตราบใดที่ท่านยังติดไส้กรอกนะฮะอาหารต่างๆที่เราเรียกว่าจังก์ฟู้ดแต่ว่าผมมองว่านั่นคืออาหารเร่งด่วนถ้าท่านยังติดมันมากเกินไปเตรียมตัวเพราะพวกนี้คืออาหารแปรรูปท่านรู้ไหมว่าอย่างไส้กรอกเนี่ยนะถ้าไม่ใช่ราคาสูงๆนะถ้าไม่ใช่แบบนั้นนะเขาจะเอาเนื้อหมูกับเนื้อไก่ที่มันใกล้หมดอายุบางอันเขียวๆนิดๆไปทำการฟอกใหม่ท่านเคยไปโรงงานหรือยังเบสแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยทำการเคลือบทั้งหมดนะอัดใหม่ปรุงนิดนึงแล้วออกมาเป็นเข้าเครื่องออกมาเป็นไส้กรอกแล้วก็แพ็คตึ้งมีวันหมดอายุท่านลองถือไว้ลองให้มันหมดอายุแล้วผ่านไปสักประมาณ2 อาทิตย์แล้วท่านลองดูใหม่ท่านจะเห็นทันทีว่าสีของไส้กรอกเป็นอีกแบบเลยนะฮะกลิ่นจะเป็นอีกแบบเลยเพราะมันหมดอายุของมันแล้วนั่นแหละให้ระมัดระวังพวกเนี้ยตัวดีหมูกระทะผมอ่านบทความหนึ่งบอกว่าจริงๆหมูกระทะเนี่ยมันไม่ก่อมะเร็งไอ้ที่ก่อมะเร็งคือตัวน้ำมันที่มันหยดลงถ่านแล้วตัวควันจากถ่านเนี่ยที่มันอัดขึ้นมาอีกทีไอ้ตัวเนี้ยตัวที่ทำให้เป็นมะเร็งสารก่อมะเร็งอาจจะจำผิดไปบ้างขออภัยนะฮะแต่ที่อ่านเจอประมาณนี้โดยสรุปให้คร่าวๆนะดังนั้นเราจะรอเป็นเหรอคือกินกินได้แต่ไม่ใช่กินโอ้โหเป็นชีวิตจิตใจนะฮะนานๆทีนึงหมอยังกินเลยหมอที่บอกระวังเป็นมะเร็งนะคะนี่นั่นก็ยังเห็นนั่งกินกันอยู่เลยตัวดีเลยหมอแต่หมอนานๆกินได้แต่ว่าไม่ใช่อาหารที่จะต้องเปิดทุกวันไม่ใช่นะฮะนั่นแหละเพราะคุณเป็นมะเร็งเนี่ยยาพุ่งเป้า120,000 ถึง 140,000นะต่อเข็มนะฮะมะเร็งบางชนิดยังไม่เคยคือหมอเองก็ยังปวดหัวยังรักษาไม่หายอย่างน้องผมนะฮะลูกพี่ไม่ใช่เป็นแฟนของเพื่อนผมแต่เป็นรุ่นน้องเป็นมะเร็งที่ลำไส้เล็กถ้าลำไส้ใหญ่ยังพอทนแต่นี่เป็นลำไส้เล็กท่านครับมะเร็งที่ลำไส้เล็กเนี่ยน้อยคนจะเป็นนะฮะแล้วถ้าเป็นปุ๊บเนี่ยสวดมนต์เลยเพราะมันไปไวมากน้องผมคนนี้28 วันไปเลยฮะนั่นแหละครับนั่นคือการทำงานของมะเร็งอย่าปล่อยตัวเองผมก็แหมรู้งี้
นึกกูขายอาหารเสริมดีไหม คือท่านมีอะไรเนี่ยคิดว่าเป็นสมุนไพรหรือว่าเป็นพืชผักอะไรที่มันป้องกันได้มันสร้างภูมิต้านทานท่านกินเถอะนะฮะท่านกินเถอะแล้วก็ถ้าเป็นประกันชีวิตก็ทำเถอะทำประกันสุขภาพให้มันมีมะเร็งด้วยนะแต่มันมีอันหนึ่งอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะทำประกันแล้วเขาบอกว่าประกันโรคมะเร็งด้วยครอบคลุมถึงโรคมะเร็งแต่ท่านเชื่อไหมพอเป็นจริงๆปุ๊บเขาส่งให้แค่เขาจะมีวงเงินประกันของคุณได้แค่นี้นะครับ100,000 บาท100,000ท่านคิดว่ามะเร็งเนี่ย3 วันหายอ่ะมันต้องมาเรื่อยๆถูกไหมอันนี้รู้สึกว่าเขาจะให้แค่4 หรือ 5 เดือนประมาณนี้แล้วเขาตัดเลยนะเขาตัดเขาจะมีวงเงินเขาเต็มวงเงินปุ๊บไม่จ่ายแล้วอ้าวแล้วไงลูกยังไม่หายจะทำประกันไปแล้วนี่คือเล่ประกันแล้วถ้าเขายื่นโนติสว่าเขาขอถอนนะตรงนี้ท่านหมดสิทธิ์ที่จะไปอะไรแล้วนะที่อื่นก็ไม่ได้นะกลายเป็นผู้ป่วยอนาถาทันทีเนี่ยแต่ถามว่ามีประกันดีไหมมีก็ดีผมก็ทำประกันเอาไว้ไม่อายเลยฮะเพียงแต่ตัวเองไม่ได้ขาย พูดเล่นแต่มีฮะต้องทำเพราะว่ามันมีบทเรียนมาแล้วตอนที่ผมตายท่านใช่ไหมตอนที่ผมตายตอนนั้นเนี่ยฟุกมากไอ้น้องที่อยู่ธรรมสถานเจ้าเอ็มบอกพี่ทำประกันเถอะเชื่อผมเราก็ว่ะอยากช่วยน้องพื้นมันไม่ได้ยอดเอามาพี่ช่วยเว้ยเสร็จปุ๊บผมเสีย3 เดือนนะแค่3 เดือนเท่านั้นนะฮะเข้าเดือนที่4เดือนหน้าผมตายกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันไงฟึบไปเลยจำได้ว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมัน100,000 กว่าเข้าทันทีนั่นคือตายแล้วนะตายแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วค่ารักษาต่อประมาณแสนกว่าไม่รู้100,000 หรือ 140,000นะตอนนั้นเนี่ยคนที่ออกเงินไม่ใช่ผมแต่เป็นพี่สาวผมก็สงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมก็ฉันทำประกันชีวิตไปแล้วมันประกันเขาบอกครั้งแรกต้องออกเองโอ้โหครั้งแรกออกเองก็เลยพี่สาวผมเสียไป 90,000แล้วก็ที่เหลือเป็นปัจจัยของผมนั่นแหละก็รวมกันณตอนนั้นและพอครั้งที่2ผมเป็นเนี่ยผมเป็นจริงๆเนี่ย3 ครั้งหรือ2 ครั้งวะน่าจะ2 ครั้งคือไอ้ที่ตายอย่าง1 ครั้งแล้วก็ที่เข้ารับรักษาปัจจุบันทันด่วน1 ครั้งตอนนั้นจำได้ว่าจะบินมากรุงเทพอุ๊ยตึ๊ดขออภัยครับไอ้ยาเอาแล้วพูดเรื่องนี้เอาแล้วขออภัยฮะนะฮะเนาะไม่ขออนุญาตนิดนึงครับแป๊บนึงนะครับพูดเรื่องตายทีไรมันจะมีเหตุอย่างนี้ตลอดซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวนะฮะหาก่อนหาอะไรยังไงได้บ้างนิดนึงนะฮะคืออย่างนี้ไอตัวที่เป็นขออนุญาตนะฮะเอาใหม่ผมขอตั้งนี้ใหม่เห็นใช่ไหมเห็นหัวไม้เนาะไม่เป็นไรเข้ามานิดนึงมันล้มเฉยเลยแล้วทุกครั้งเวลาพูดเรื่องความตายแล้วเล่าให้ฟังอะไรเนี่ยมันจะมีเหตุไม่ตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งไฟดับมั่งนะฮะ ให้ดูตื่นเต้นเล่นๆคนที่เห็นไลฟ์สดจะเห็นคุณผู้ฟังทางบ้านหมดสิทธิ์นะฮะ ถ้าอยากไปเห็นตรงนี้ก็ไปดูตรงพุทธิสิทธิ์ไม่มีเซตนะไม่มีเซตคืออย่างนี้ก็ คืออีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่ผมต้องสเตนแล้วก็สวนหัวใจก็คือบอลลูนผมบอลลูน1 เส้นสเตน2นะฮะแล้วมันเป็นเรื่องของกรรม
จำได้เลยนะฮะตอนที่ทำเวลาผมอยู่โรงพยาบาลผมอยู่คนเดียวนะไม่ได้บอกใครเลยฮะตอนที่ป่วยตอนที่ตายแล้วน็อกเนี่ยก็มีผัดมาเยี่ยมพระอาจารย์ท่านพระครูสมุท่านก็ไปเยี่ยมหลวงพี่ภัสกรเนี่ยท่านติดเทศแต่ท่านมาตอนแรกตอนที่ผมฟื้นท่านมาช่วยนะและหลังจากนั้นก็ไม่เจอกันอีกเลยนะแต่ท่านก็โทรถามอยู่เรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะมีน้องๆทีมงานโพนะพี่ๆเขาก็ไปเยี่ยมอันนั้นนะโอเคแต่ครั้งที่2ไม่มีเพราะผมไม่ได้บอกใครเพราะน้องเจ้าสารกับเจ้าต๋องนำผมส่งโรงพยาบาล นะฮะแล้วเขาเป็นทีมงานผมไม่ต้องมาเยี่ยมหรอกทำงานของตัวเองเดี๋ยวออกเอง อันนั้นไม่เสียเงินคือผมไปเข้าโรงพยาบาลรัฐตอนแรกผมเข้าโรงพยาบาลเอกชนก่อนแล้วให้เขารีเฟอร์มาส่งที่สวนดอกเพราะผมมองระยะยาวว่าถ้าผมผูกกับสวนดอกอะซึ่งมันจะมีประกันสังคมมันก็จะสะดวกหน่อยก็เลยรีเฟอร์มาปรากฏว่าผมมาเสียเงินตอนที่ออกจากสวนดอกเนี่ยหลังจากที่ตัดประกันแล้วเขาบอกเขาไม่เคยทำเคสแบบนี้ผมเสียไป2.50 บาทอันนี้เรื่องจริงนะผมเสียให้กับโรงพยาบาล2.50 บาทส่วนที่เหลือตัดจากประกันที่ต้องจ่ายเองนะฮะแล้วแต่ก่อนรีเฟอร์ไปอยู่โรงพยาบาลนะไปตรวจทั้งหมดทั้งมวลตรวจเลือดนี่นู่นนั่นเสีย10,000เนี่ยมันประมาณนี้นะฮะแล้วพอถึงตรงนั้นมันเป็นเรื่องของกรรมนะฮะผมจำได้ว่าตอนที่สเตนกับบายพาสนะฮะสเตน2บายพาส1นะฮะบายพาส2สเตน1ผมเป็นคนที่กลัวเข็มมากแล้วเขาเอาผมมาเข้าห้องอยู่ ICU นะแล้วเอาเข้าห้องผ่าตัดมันก็จะมีจอทีวีอยู่ข้างบนประมาณว่าคนไข้มึงดูเลยว่าหมอกำลังจะทำอะไรมึงบ้างคือเห็นเลยว่าเฮ้ยข้างในเราอะไรยังไงแล้วหมอเขาก็คือผมไม่กล้าดูผมก็หลับตาทำเป็นหลับตาแล้วพอหมอเขาบอกพร้อมไหมคนไข้ผมก็พยักนะฮะพร้อมครับไม่ดูเลยนะผมไม่ดูผมกลัวจากนั้นเสร็จปุ๊บหมอก็เริ่มทำการฉีดยาชาแล้วก็เริ่ม